ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งเนาะที่อเมริกาแต่ว่าที่เมืองไทยก็คงหัวค่ำนะครับเท่าที่ลองสังเกตดูจริงๆถ้าสมมุติว่าเราเปิดให้ใครคอมเมนต์ได้เนี่ยอาจจะมีคอมเมนต์มาเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนโชคดีเห็นตอนต้นพอดีแล้วก็รีบคอมเมนต์ตั้งแต่แรกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ครบนะครับถ้าเป็นช่วงท้ายนี่ก็ต้องแล้วแต่แล้วแหละว่าเราอ่านทันหรือไม่ทันนะครับหรือถ้ามันเห็นเป็นคำถามที่น่าสนใจก็ตอบตามนั้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งก่อนว่ามีคนไหนที่สงสัยอะไรเข้ามาแล้วก็ถามมาหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็กินชาเขียวเหมือนเมื่อวานนี้อืมฝนตกรถติดที่อเมริกาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะที่ไทยนี่ฝนตกรถติดก็เรื่อยๆครับปกติมันก็รถติดเป็นบางเวลานะครับไลฟ์กลางฝนถ้าไลฟ์กลางฝนเนี่ยบางทีสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับยังไงก็แล้วแต่เท่าที่ดูเนี่ยเวลาที่ไลฟ์แล้วก็สัญญาณติดขัดเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ไลฟ์คู่กับคนอื่นเสียมากกว่านะครับ มันเหมือนจะมีคนบอกว่าเฮ้ยมันหมุนอยู่นั่นแหละแต่ว่าต่อให้บอกว่ามันหมุนอยู่นี่คือทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้เลยคือสัญญาณติดขัดมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วก็เราไม่สามารถมีกดปุ่มแล้วเฮ้ยมันแก้ไขได้ก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆต่อไปจนกระทั่งเดี๋ยวหายหมุนมันก็ถอยกลับไปคุยเหมือนเดิมได้นะครับร้อนในบ่อยนี่จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะแล้ววันก่อนก็เพิ่งจะมีคนมาถามเองนะครับ คือโดยคร่าวๆเนี่ยนอกเหนือจากที่คุณบอกว่าทานน้ำอะมันต้องพักผ่อนให้พอแปรงสีฟันมันจะต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดคุณใช้จนกว่ามันสกปรกไปแล้วนะหรือว่าขนแปรงมันเละเทะไปหมดแล้วอันนั้นต้องเปลี่ยนแน่นอนสุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสุดเลยถ้าใครที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าพวกนี้ก็จะมีโอกาสเป็นได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราแปรงฟันไม่ดีมีปัญหาโรคเหงือกกลิ่นปากพวกเนี้ยร้อนในมันก็จะมาง่าย การที่เราไปกดโดนบริเวณไหนบริเวณหนึ่งในปากบ่อยๆก็จะทำให้เป็นร้อนในได้นะครับนอกจากนั้นก็มีโรคอื่นๆที่มันทำให้เป็นได้อีกนะครับถ้าเกิดอยากจะฟังรายละเอียดก็ลองย้อนไปหาคลิปที่ผมพูดเรื่องร้อนในนะครับลองหาคลิปนั้นดูนะครับไลฟ์ที่ติดพอดูย้อนหลังมาครบจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลหรือตกใจอะไรนะถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันค้างไปนะครับเพราะว่ายังไงมันก็มาครบอยู่ดีนะครับ ทารกคลอดก่อนกำหนด 28 วีกเป็น respiratory distress syndrome แล้วก็ patent ductus arteriosus มีโอกาสรอดไหมมีนะครับนี่เป็นโรคที่เราเจอกันประจำอะนะครับในเด็กๆนะถ้าเราคลอดก่อนกำหนดเนี่ย PDA มันยังเปิดอยู่เราก็ต้องไม่ให้ยาที่ให้ PDA มันปิดนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร PDA มันปิดได้ด้วยยานะมันไม่ต้องไปผ่าตัดหรืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ RDS มันก็เลี้ยงรอด RDS นี่เจอบ่อยในเด็กนะเราก็จะมีการให้ Surfactant นะเป็นสารที่ป้องกันหรือลดแรงตึงผิวในปอดนะครับเพราะว่าในเด็กเนี่ยถ้าคลอดก่อนกำหนดเนี่ยมันจะไม่มีสาร Surfactant ในปอดมันจะเกิดปอดบริเวณต่างๆมันจะแฟบไปหมดทำให้หายใจไม่ได้นะครับวิธีแก้ไขก็คือให้สาร Surfactant แต่ว่าไอ้ Surfactant มันแพงเป็นแสนเลยนะครับแต่ก็ต้องไม่ให้ไม่ได้นะต้องให้ไม่งั้นเด็กมันก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับก็ต้องให้นะครับ 28 สัปดาห์นี่ไม่ได้ถือว่าเด็กมากเกินไปมันเลี้ยงรอดอยู่แล้วล่ะผมยังเคยเจอเลยแบบ20สัปดาห์เลยสมัยตอนที่เรียนอยู่20สัปดาห์18สัปดาห์อย่างเงี้ยโอ้โฮยากมากเลยนะแต่ว่าก็รอดมาแล้วนะครับเด็กหนัก500กรัมอย่างเงี้ยตัวเท่ามืออย่างเงี้ยนะครับก็เลี้ยงรอดมาแล้วนะครับทำไมคนสูงอายุบางคนถึงนอนเร็วตื่นเร็วแล้วสักพักก็ง่วงอีกทีเพราะว่าการนอนหลับของเขามันอาจจะผิดปกติไม่เคยไปตรวจก็ต้องไปตรวจดูนะครับ โรคต่างๆเนี่ยมันจะมาตามอายุนี่แหละเป็นปกติเลยโดยเฉพาะคนไหนที่ไม่ออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดง่ายสูบบุหรี่ดื่มเหล้าใช้ชีวิตที่มันไม่ค่อยมีความสมดุลทางสุขภาพอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาแก่ตัวไปก็จะมีอาการเจ็บป่วยต่างๆนานาที่แต่ก่อนมันไม่มีแล้วก็มักจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับคำตอบง่ายๆเลยก็คือที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตยังไงมันมาส่งผลณตอนแก่นี่แหละตอนที่คุณอายุน้อยเนี่ย พวกนั้นไม่ค่อยส่งผลอะไรเท่าไรหรอก มันเหมือนกับแบบมันมาแก้แค้นคุณตอนที่คุณอ่อนแอที่สุดนี่แหละนะครับดังนั้นในกรณีแบบเนี้ยถ้าสงสัยก็ต้องพาไปตรวจเรื่องของการนอนหลับว่าแกมีการนอนหลับที่มันผิดปกติไปไหมถ้าไม่มีแล้วก็ตรวจหาโรคประจำตัวอะไรไม่มีนะครับโรคทางด้านจิตใจไม่มีซึมเศร้าไม่มีภาวะไทรอยด์ต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ต้องเริ่มให้คนสูงอายุคนเนี้ยออกกำลังกายเออถ้าไม่ออกกำลังกายหรือมีข้ออ้างต่างๆนานาเช่นออกแล้วเหนื่อยโอ๊ยปวดเข่าเจ็บสะโพกโอ๊ยปวดหลังปวดคอออกไม่ได้พวกนี้ก็บอกเลยครับว่าไม่มีทางหายแล้วมันจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปากแห้งมากจนเมื่อสัมผัสแล้วไม่รู้สึกเหมือนมีอาการชาไม่มีครับ ปกติก็จะมีความรู้สึกอยู่ดีนะถ้าเกิดว่าชามากๆเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าเขาชาจริงหรือเปล่าคุณเอาพริกไปหยอดไว้ตรงลิ้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะรู้ว่าชาหรือไม่ชานะครับถ้าเกิดว่าเจอพริกแล้วมันชาไม่รู้สึกเลยว่าพริกมันเผ็ดอะไรเนี่ยนะอันนั้นก็แปลว่าลิ้นเขาชาจริงๆนะครับแต่ถ้าเอาพริกแบบเผ็ดๆเลงๆไปบนลิ้นเนี่ยโอ้โฮเผ็ดเผ็ดมากนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ลิ้นชานะครับแค่รู้สึกไปเองความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในสมองคนนะ คนเราจะรู้สึกอะไรมันต้องมีที่สมองถ้าสมองเราไม่ทำงานไม่มีทางรู้สึกอะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆครั้งมันเป็นเพราะว่าความรู้สึกที่สมองแต่ถ้าเรื่องปากแห้งมากๆเนี่ยเจอเพราะว่าบางคนมันจะมีโรค Sjögren ไม่ผลิตน้ำลายนะครับมันก็ทำให้ปากแห้งคอแห้งได้ตาก็แห้งได้เหมือนกันซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่อง Sjögren syndrome ไปแล้วปากแห้งคอแห้งนะครับลองย้อนไปฟังดูนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง IBS เป็นแล้วมีโอกาสหายไหมบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายครับส่วนใหญ่มักจะเป็นติดตัวไปตลอดชีวิตนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะคุมอาการได้นะครับถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่ม FODMAP ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วว่ามันคืออะไรนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเรื่อง IBS ที่ผมทำไปแล้วนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังใหม่ด้วยนะครับลำปางฝนไม่ตกอืมแต่มันหนาวหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ทำไมการออกกำลังกายถึงเพิ่ม HDL ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยไปนั่งดูกลไกว่าทำไมเหมือนกันแต่ผมรู้แค่ว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมันดีอะเราจะไปหาเหตุผลเพื่อไม่ทำมันหรือเราหาเหตุผลเพื่ออะไรสักอย่างอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหาไปทำไมนะเพราะว่าข้อแรกเรารู้ว่าการออกกำลังกายมันทำให้ Mitochondria มันเพิ่มขึ้นแต่ถามว่ามันเพิ่มขึ้นได้ยังไงเนี่ยอันเนี้ยคือแบบโคตรงงแล้วจะบอกให้ เพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้ออกกำลังกายคิดง่ายๆนะมันต้องการพลังงานเพิ่มขึ้น Mitochondria มันก็ต้องมีปริมาณเพิ่มขึ้นขนาดก็ต้องใหญ่ขึ้นแล้วอะไรไปกระตุ้นให้มันขนาดใหญ่ขึ้นหรือมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นน่ะเออสารตัวไหนไปกระตุ้นให้มันใหญ่ขึ้นแล้วมันมักจะไม่ใช่สารตัวเดียวด้วยนะไม่ใช่ pathway 1 pathway แต่มันเป็นหลายๆ pathway ร่วมกันนะครับแล้วก็มียีนอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องทีนี้ถ้าให้ต้องไปนั่งไล่ให้หมดทุกตัวแล้วเพื่อที่จะหาเหตุผลว่าออกกำลังกายทำให้ Mitochondria ขึ้น เพิ่มขึ้นเพราะว่า pathway ทั้งหมดพวกนี้เพื่อที่จะมาสนับสนุนว่าเฮ้ยคุณออกกำลังกายเถอะถ้าแบบนี้นะผมไม่พูดกับคุณแล้วเสียเวลาทำไมเราต้องไปนั่งหาเหตุผลแต่ละอัน2อันเพื่อบอกว่ามันออกกำลังกายแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วอยากจะไปรู้ความจริงว่ามันขนาดนั้นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าลองไปอ่านพวกรีวิวอาร์ติเคิลดูนะครับมันต้องมี mechanism อะไรบางอย่างนี่แหละซึ่งผมไม่เคยคุ้ยลงไปหาสักทีว่ามันคืออะไรนะครับ Extern อยู่เว Neuroscience คนเดียวกับอาจารย์ไม่มี intern ไม่มี resident ทำยังไงดีอาจารย์น่ากลัวถ้าอาจารย์น่ากลัวเราต้องทำตัวให้น่ากลัวกว่าครับคืออาจารย์เขาต้องเชื่อเราอยู่แล้วใช่ไหมเพราะถ้าเราถ้าเราไม่ทำงานอะอาจารย์เขาก็ตายแน่นอนถูกไหมเพราะว่าคือมันไม่มีคนมารับด่านหน้าแล้วอาจารย์จะเอาลงมารับด่านหน้าคนเดียวทุกเคสเนี่ยคือก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีอาจารย์เขาก็อายุเยอะกว่าเราเขาเหนื่อยแล้วนะครับ แต่บางทีพวกนี้เนี่ยเขาก็น่ากลัวไปอย่างนั้นแหละถ้าเราไปคุยกับเขาดีๆไปถามในสิ่งที่ควรถามไม่ใช่มาถามเจาะแจ๊ะคุยไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไอ้เด็กคนนี้มันน่าจะสอนได้เนาะมันอยากรู้จริงๆนะครับดังนั้นเวลาที่เราดูเคสพวกเนี้ยบางทีเราต้องดูให้ละเอียดหรือถามไปเลยตรงๆอาจารย์ต้องการให้รายงานแบบไหนวิธีในการรายงานของอาจารย์ตรงไหนที่สำคัญผมจะได้เอาไปปรับปรุงเพราะไม่งั้นเนี่ย บางทีเรามีเคสไปรายงานอาจารย์แล้วโดนด่าอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ท้อใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอเราโดนด่ามันต้องทำยังไงให้ไม่โดนด่าสิมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีเหตุผลที่อาจารย์เขาด่าเราถ้าจะบอกว่าเหตุผลคือให้คุณพรีเซนต์ให้ดีขึ้นอันเนี้ยไม่ใช่เหตุผลแล้วเหตุผลจริงๆคือคุณต้องพรีเซนต์อะไรบ้างในนั้นที่มันเป็นสิ่งสำคัญเออ เหมือนอย่างสมัยก่อนอะผมเคยมีเคสที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเป็นอันนี้เป็น subdural มาทำไมต้องผ่าเลยอีกเคสหนึ่งทำไมไม่ต้องผ่าทำไมเคสนี้ต่างกับเคสนั้นยังไงเราดูไม่รู้เรื่องอย่างงี้ใช่ไหมเออหรือบางเคสเราชงไปมันน่าจะต้องผ่าทำไมอาจารย์ไม่ผ่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปถามเขานะครับส่วนใหญ่พี่ก็จะดูแบบเอ๊ะศึกษา Science อะไรที่อย่างที่มันต้องผ่าแน่ๆอะไรเงี้ย
เริ่มมี neuro deficit อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่หาสาเหตุอื่นไม่ได้นอกจากสาเหตุนี้นะครับแล้วก็บอกการตรวจร่างกายอาจารย์ไปถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างงี้ๆอาจารย์ก็เอาไปผ่าอยู่ดีนะครับดังนั้นมันอยู่ที่เราในการรายงานด้วยเราก็ต้องไปถามที่อาจารย์ด้วยว่าเขาต้องการให้เรารู้อะไรตรงไหนนะครับคนที่น่ากลัวบางทีจริงๆข้างในไม่ได้น่ากลัวอะไรนะมันก็เหมือนพวกเรานี่แหละเพราะสมัยก่อนคือเขาก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเขาเคยเป็นนิสิตแพทย์มาก่อนเขาเคยโดนด่ามาก่อนครับ นะบอกได้เลยอาจารย์ทุกคนที่เป็นอาจารย์แพทย์น่ะโดนด่ามาก่อนทั้งนั้นแหละนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่ทีนี้พอตัวเองเป็นอาจารย์เสียเองเนี่ยปัญหาอยู่ที่การสื่อสารครับไม่รู้จะพูดกับเด็กยังไงแล้วมันอยู่เวรมันเหนื่อยมันก็เลยบ่นออกมาทางสีหน้าหน้าตาดูน่ากลัวทะมึงทึงนะครับแต่คนพวกเนี้ยจริงๆขี้เหงานะขี้เหงาไม่ค่อยมีคนมากล้ามาคุยด้วยแค่คุณเข้าไปคุยด้วยบ่อยๆเอาขนมไปให้อาจารย์กินอย่างเงี้ยอาจารย์ครับเนี่ยซื้อมาฝากอะไรเงี้ยเดี๋ยวแกก็คุยด้วยนะลองดูนะผมยังไม่เคยเห็นคนไหนที่ทำแล้วมัน แล้วจริงๆคนเราเนี่ยแพ้การเยินยอแพ้ของกินคุณเอาของกินไปให้แล้วก็เยินยออาจารย์โอ้อะไรอย่างเงี้ยดีใจที่ได้อยู่เวรกับอาจารย์นะครับเคสวันก่อนเนี่ยคือบางทีเราก็แบบมั่วขึ้นมาเฮ้ยเคสวันนั้นที่อาจารย์ดูกับเราแล้วมันดีขึ้นอะไรงุนงี้นะเราก็คุยกับเขาไปนะครับสายยางแหย่จมูกทะลุทางปากตามหลักโยคะโบราณมีอันตรายไหม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าโยคะโบราณเขาทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรนะแหย่จมูกแล้วทะลุออกไปทางปากคือโดยทั่วไปมันไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเกิดว่าสายยางนั้นมันไม่ได้ไปทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับแล้วสายยางนั้นก็ต้องสะอาดเพราะถ้ามันไม่สะอาดก็จะมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นถ้าถามผมเนี่ยถ้าสายยางสะอาดทำแล้วมันไม่บาดเจ็บตรงไหนสักที่หนึ่งก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสายยางไม่สะอาดหรือไม่มั่นใจว่ามันสะอาดหรือเปล่าแล้วก็แหย่แล้วเกิดการบาดเจ็บข้างในก็อันตรายได้ครับแต่ถ้าเป็นผมไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันต่อให้มันหลักโยคะโบราณโยคะพิสดารโยคะดึกดำบรรพ์ผมก็ไม่ทำอยู่ดีนะครับต่อให้ผมไปเรียนแล้วอาจารย์บอกให้ทำผมก็บอกงั้นเดี๋ยวผมทำจมูกอาจารย์แล้วกันนะ หรือจะจากจมูกไปปากแล้วมันสบายใช่ไหมงั้นจากปากไปจมูกบ้างดีกว่าย้อนทางกลับมันน่าจะยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่สมควรทำไม่รู้จะทำไปแล้วมันช่วยอะไรนะครับไม่ดื่มน้ำหลัง6โมงเย็นเพราะไม่อยากปัสสาวะกลางคืนไม่ได้มีผลเสียอะไรหรอกครับถ้าเราดื่มน้ำต่อวันเพียงพอนะครับอยากให้รับกับหมอโอ๊ตมีการออกกำลังกายอืมหมอโอ๊ตจังไม่รู้จักหมอโอ๊ตนะครับแต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นหมอโอ๊ตเป็นหมอศัลยกรรมกระดูกนะครับ เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเคยเป็นแชมป์แบดจังหวัดมั้งระยองอะไรครับตอนนั้นน่ะนะครับตอนนี้ก็นั่นแหละแต่รู้สึกว่าจะไม่ทำยูทูบนะตอนนี้ไม่รู้หมอโอ๊ตคนนี้คือใครนะครับแต่ก็ไม่มีการแบบเฮ้ยมาไลฟ์แล้วออกกำลังกายกันในไลฟ์นี่คงจะเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องการพื้นที่แล้วก็ต้องมีบริเวณอะไรเงี้ยนะครับนอนวันละ5-7ชั่วโมงทำไมถึงสมองล้าต้องไปตรวจการนอนหลับดูครับ เพราะว่าคนที่นอนเพียงพอแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไม่ควรจะล้าถ้ามันจะล้าการนอนหลับของเราอาจจะมีการหยุดหายใจตอนกลางคืนดังนั้นควรต้องไปตรวจต่อให้เด็กก็ควรจะไปตรวจเพราะว่าโรคการหยุดหายใจในขณะหลับเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่แรกคลอดนะเออเป็นได้ตั้งแต่แรกคลอดยันคุณอายุ90 100 200ปียังไงก็เป็นได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กแล้วมันจะเป็นไม่ได้ดังนั้นก็ต้องไปตรวจนะครับอายุเพิ่ง20นี่ยิ่งต้องไปตรวจใหญ่เลยเป็นเพราะยาความดันไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับยาความดันยากระเพาะที่กิน อืมมันต้องบอกว่ายาตัวนั้นชื่ออะไร ถ้าเกิดยาความดันที่กินอยู่คือ Beta Blocker เนี่ยมันอาจจะทำให้มีการเพลียล้าได้นะครับแต่ยาตัวอื่นไม่มีผลนะครับอาจจะมีข้อยกเว้นถ้าเป็นยาขับปัสสาวะแล้วเรามีภาวะโพแทสเซียมต่ำโซเดียมต่ำก็จะมีอาการแบบนั้นได้นั้นก็ต้องรู้ว่ายาที่กินอยู่ชื่อว่าอะไรนะครับยากระเพาะนี่ไม่เกี่ยวแต่โดยทั่วไปเด็กอายุ20เนี่ยมันไม่ควรจะต้องกินยาความดันโลหิตสูงนะถ้าต้องกินเนี่ยต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมต้องกินมันมักจะต้องหาเหตุผลก่อนถ้าหาเหตุผลไม่ครบทุกอย่างเนี่ยยังไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไม่มีโรคอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับไปฟิตเนสทุกวันตอนเย็นตอนนี้รู้สึกง่วงนอน เพลียขี้เกียจเช็กยังไงคือมันก็มันก็รู้ตัวอยู่แล้วนี่ครับว่าขี้เกียจใช่ไหมมันก็ไม่ต้องเช็กอะไรมากนะผมมองว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเราไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วเราออกกำลังกายไปสักพักแล้วมันรู้สึกดีขึ้นเนี่ยมันก็มักจะดีแต่ส่วนมากบอกเลยนะครับว่ามันเกิดจากความขี้เกียจมากกว่านะครับ
ถ้าง่วงนอนเนี่ยต้องไปดูว่าเอ๊ะเรามีประวัติเรานอนพอหรือยังเรานอนนานเพียงพอไหมตื่นมาตอนเช้าเราไม่เพลียหรือเปล่าถ้าตื่นมาตอนเช้าเราเพลียระหว่างวันเราเพลียกลางคืนเราก็ไม่ค่อยนอนนอนไม่เป็นเวลาอันเนี้ยน่าจะเป็นเพราะเราง่วงนอนแต่ถ้าเรานอนครบเวลาทุกอย่างแล้ว7ชั่วโมง9ชั่วโมงก็แล้วตื่นมาตอนเช้าก็สดใสทั้งวันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับทำทุกอย่างได้สมาธิดีอันเนี้ยคือเราขี้เกียจแล้วเราไม่ได้อยากไปยิมนะครับฉีด Qdenga 1เข็มไปแล้ว Qdenga เนี่ยตัวใหม่นะครับฉีดตัวเดิมนะครับ ไม่ต้องไปฉีดตัวใหม่นะครับตัวเดิมเลยเวตเทรนนิงควรพักเซตละกี่นาทีสำหรับผมนะผมจนกว่าจะหายเมื่อยนะครับแล้วไปยกต่อเหตุผลที่ผมทำแบบนั้นเพราะว่าถ้าเรายกหนักมากๆแล้วเราไปยกตอนที่ร่างกายเรายังฟื้นไม่เต็มที่เนี่ยมันมีโอกาสบาดเจ็บสูงแล้วถ้าบาดเจ็บทีหนึ่งก็ต้องไม่ต้องเล่นไปอีกนานเลยอะกว่าจะได้เล่นอีกทีบางทีอาจจะหลายเดือนนะครับในท่านั้นนะครับดังนั้นต้องอย่าฝืนจนเกินเหตุถ้าฝืนก็ต้องมีคนเซฟเสมอนะครับ กินน้ำเกินวันละ2ลิตรมะละกอทุกวันออกกำลังกายก็ดีนะครับทำไมท้องผูกอยู่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณกินมะละกอแล้วคุณก็ลองเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นดูสิผักชนิดอื่นที่มันมีไฟเบอร์นะครับถ้าน้ำกินวันละ2ลิตรคุณลองกินเป็น3ลิตรดูไหม อืมแล้วที่สำคัญคือต้องถ่ายให้มันเป็นเวลาคนไหนท้องผูกเนี่ยต้องบังคับตัวเองให้ถ่ายเวลาเดิมอย่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับไม่งั้นร่างกายมันรวนมันงงมันก็จะไม่ถ่ายเช่นถ้าเกิดคุณตั้งใจจะว่าเฮ้ยเราถ่ายตอนเช้าเราอยากถ่ายตอนเช้าใช่ไหมคุณก็ไปนั่งเลยกี่โมงก็เลือกแล้วแต่ความสะดวกนะครับเช่น7โมงเช้าจะต้องถ่ายคุณก็นั่ง7โมงเช้าทุกวันนะครับถ่ายไม่ถ่ายไม่รู้แต่นั่ง7โมงเช้าคุณจะทำกิจวัตรประจำวันดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วก็ไปนั่งตอน7โมงเช้าก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่ถ่ายกินยาถ่ายครับกินจนมันถ่ายกินไปเรื่อยๆจนมันถ่ายตอน7โมงเช้าทุกวันกินอย่างเงี้ยกินยาถ่ายคืนก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอน7โมงเช้ามานั่งกินแล้วก็นั่งกินแล้วก็นั่งอย่างเงี้ยเหมือนการฝึกตัวเองฝึกคนเนี่ยเหมือนกับฝึกหมาเลยนะครับเวลาเราจะฝึกให้มันนอนฝึกให้มันนั่งฝึกให้ทำอะไรคือต้องทำซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆจนมันจำได้ร่างกายเราก็เหมือนกันฝึกซ้ำๆเดี๋ยวมันก็ถ่ายได้เองนะครับอืม แต่คนที่ไม่ค่อยถ่ายเนี่ยผมเคยสังเกตมาแล้วส่วนตัวนะที่บอกว่าถ่ายไม่ออกทำอย่างงั้นแล้วเราไม่ถ่ายทำอย่างงี้แล้วไม่ถ่ายเนี่ยตรวจหาอะไรแล้วไม่เจอเนี่ยพอไปถามจริงๆเนี่ยบางทีถ่ายมั่วๆนะวันนี้บ่ายโมงถ่ายวันนี้เที่ยงคืนวันนี้ตอนเช้าถ่ายคือมันมั่วแบบนี้ร่างกายมันจำไม่ได้ครับแล้วก็จะมาบอกว่าไม่อยากใช้ยาถ่ายเลยเดี๋ยวใช้แล้วมันติดเดี๋ยวใช้แล้วมันมีปัญหาเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือคุณยังไม่ฝึกร่างกายตัวเองเลยแล้วหวังว่าจะไม่ถ่ายจะถ่ายด้วยการแบบไม่ต้องใช้ยาถ่ายในคนที่มีปัญหามาก่อนมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเราต้องมาฝึกร่างกายตัวเองนี่แหละเหงื่อออกเยอะมากถ้าสามีเป็นคนญี่ปุ่นควรระวังเรื่องอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรที่ต้องตรวจเป็นพิเศษนะครับเมืองไทยมันก็ร้อนนะครับเราก็กินน้ำกินเกลือให้เพียงพอเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่เราต้องระวัง กล้ามเนื้อสะโพกอักเสบไม่ได้ไปยิม3วันออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ครับเราก็ออกกำลังกายหลังกับแขนก็ได้มันไม่ต้องใช้สะโพกนี่ครับถูกไหมครับมีไข้แล้วปวดท้องเพราะเส้นประสาทเชื่อมกันระหว่างสมองหรือท้องไม่เกี่ยวข้องกันครับมันอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างในท้องที่ทำให้คุณมีไข้ก็ได้เช่นอาหารเป็นพิษนะครับฤทธิ์สีดวง ภายนอกหัวเดียวควรผ่าออกหรือเปล่าฟังคลิปเรื่อง Lixidoon ที่ผมเคยพูดไปครับมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงถ้ามันรุนแรงมากก็ต้องผ่าถ้ามันไม่ค่อยรุนแรงเราจะใช้การใช้ยาถ่ายหรือกิน Davlon อะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับถ้าน้ำหนักถ้าน้ำหนักเยอะอันนี้ต้องลดเลยนะครับเพราะถ้าน้ำหนักเยอะแล้วไม่ลดนี่ก็ไม่มีทางหายนะมันจะยิ่งเป็นถ้าคนไหนท้องผูกมันก็ยิ่งเป็นต้องแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ ตรวจเชื้อก่อโรคทางเดินอาหารในคนหมู่มากเช่นในโรงงานทำ rectal swab เทียบกับ stool sample test อย่างใดอย่างหนึ่งจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่าstool sample test จะได้ผลมากกว่าอยู่แล้วมันปริมาณอุจจาระมันเยอะกว่านะครับทานโยเกิร์ตไม่ได้ทำให้ผอมเหมือนที่ชอบเห็นเขาโฆษณาใช่หรือเปล่าที่โฆษณาเนี่ยคุณต้องดูว่าเอาใครมาโฆษณาใช่ไหม คือเวลาที่เราไปเห็นดาราเอาอะไรมาโฆษณาสักอย่างคุณต้องรู้ว่าเขาลงทุนกับหน้าตากับรูปร่างเขาไปเยอะมากนะหน้าก็ทำหน้าใช่ไหมฉีด Botox ใช้ครีมดีๆใช่ไหมครับมีเวลาให้ตัวเองเพราะว่าเขา
คนไหนที่มีเงินมันก็มีเวลาให้ตัวเองออกกำลังกายได้ทุกวันบางทีเราดูดาราคนนี้ทำไมมันออกกำลังกายได้ทุกวันเนี่ยไปยิมทุกเช้าเลยอยู่มาถึง10โมงเช้าอย่างเงี้ยคุณทำได้หรือเปล่าคุณมีเวลาหรือเปล่าถ้าไม่มีมันทำแบบเขาไม่ได้ถูกไหมครับหรือถ้าแค่กินโยเกิร์ตแล้วแบบโอ้โฮหุ่นดีขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ยกเว้นให้คุณแต่คุณกินโยเกิร์ตแค่นั้นน่ะแก้วเดียวต่อวันจบอะไรเงี้ยดังนั้นโยเกิร์ตอย่างเดียวไม่ทำให้คุณหุ่นดีมันต้องประกอบไปด้วยหลายๆอย่างทั้งการออกกำลังกายการดูแลอาหารประเภทอื่นที่คุณกินเข้าไป กินน้ำการพักผ่อนโรคประจำตัวคือทุกอย่างเลยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นเขาผอมเพราะกินโยเกิร์ตเนื่องจากเขาโฆษณาโยเกิร์ตแล้วเราไปกินโยเกิร์ตแล้วเราก็จะผอมอย่างเขาไม่ถูกนะครับมุมปากเป็นแผลแต่เป็นหายเป็นโรคติดต่อหรือเปล่ามักจะไม่ใช่นะครับคุณลองไปดูว่าคุณขาดวิตามิน B อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับพวก B2 ปากนกกระจอกอะเด็กๆที่เคยเรียนอะใช่ไหมครับลองไปดูว่าคุณมีปัญหาอย่างนั้นหรือเปล่าเรียกว่า angular stomatitis angular แปลว่ามุม stoma แปลว่าปาก itis แปลว่าอักเสบ angular stomatitis มุมปากอักเสบนะครับ มะเร็งลำไส้ในอายุ67ปีผ่าไปแล้วมีอาการชานิ้วตั้งแต่ผ่าตัดผ่านมา1ปีแล้วยังชาอยู่อันนี้ถ้ามันชา1ปีไม่น่าจะหายแล้วแหละบางครั้งทำกับข้าวกับข้าวแล้วจับของร้อนไม่รู้สึกให้กินวิตามิน B วิตามิน B ไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องพวกนี้ไม่หายควรทำอย่างไรต่อกรณีเนี้ยถ้าจะทำอะไรที่ต้องใช้ของร้อนผมว่าคุณใส่ถุงมือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันชามาจนถึงปีหนึ่งแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าโอกาสหายมันแทบจะเป็นศูนย์เลย นะไม่ว่าคุณจะใช้ยาอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ต้องลองไปดูว่ามันมีการกดทับเส้นประสาทตรงนั้นหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องแก้ไขเรื่องพวกนั้นมันถึงจะดีขึ้นแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันมักจะไม่หายโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับการผ่าตัดแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งลำไส้มันต้องเป็นโรคอย่างอื่นนะครับเช่นมีเบาหวานเนี่ยอยู่ในร่างกายหรือเปล่าให้เคมีบำบัดที่มันมีผลต่อระบบประสาทอะไรไหมนะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้ระบบประสาทเสียถาวรได้นะครับก็ต้องไปดูเรื่องพวกนั้นด้วยนะครับ อืมฟังแล้วออกกำลังกายไปด้วยเพลินเลยดีแล้วครับออกกำลังกายเสร็จแล้วกำลังจะซาวนาดีนะครับซาวนาแล้วก็ซาวข้าวด้วยนะครับมันจะได้อร่อยๆหลานที่บ้านเป็น RSV ผู้ใหญ่ในบ้านจะติดได้หรือเปล่าได้ครับติดได้ง่ายๆเลย RSV นี่ติดง่ายมากนะกรอกตาซ้ายไปมาแล้วกระตุก3วิเป็นโรคอะไรไหมไม่ได้เป็นโรคอะไรครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรด้วยยกเว้นว่าถ้ามันเป็นทุกวันแบบติดๆกันเลยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปหาหมอตานะครับจังก์ฟูดอะไรที่ชอบทานมาม่าแฮมเบอร์เกอร์ ขนมทุกชนิดเลยชอบหมดเลยนะครับถ้าอร่อยนะถ้าไม่อร่อยก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับตู่วิตามินดีได้17หมอให้ทานทุกจันทร์พุธศุกร์ต้องทานนานแค่ไหนถึงจะเป็นปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นผมจะให้ทาน50,000ต่ออาทิตย์แต่ถ้าเกิดจะใช้แบบ60,000ต่ออาทิตย์ก็ได้เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะกินไปประมาณสัก2เดือนน่ะแล้วก็ตรวจซ้ำดูว่ามันอยู่ที่เท่าไรแล้วนะครับวันนี้มีอะไรสนุกๆยังไม่มีนะครับ เป็นฝีคันธสูตรทานยาไม่หายผ่านมา2ครั้งแนะนำถ้าผ่า2ครั้งไม่หายให้กลับไปหาหมอศัลยกรรมอีกคนหนึ่งนะครับถ้าให้แน่ใจลองไปหาระดับอาจารย์แพทย์ดูอย่างที่ผมเคยแนะนำไว้หลายครั้งถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคอะไรสักอย่างที่รักษาแล้วมันไม่หายเนี่ยลองไปหาอาจารย์แพทย์ในโรงเรียนแพทย์คุณต้องยอมเสียเวลารอหน่อยนะครับเพราะว่าโรงเรียนแพทย์ไม่ใช่ที่ที่คุณจะเข้าไปปุ๊บแล้วจะเจอได้เลย ยกเว้นคุณยอมจ่ายตังค์ไปดูซิว่าอาจารย์แพทย์คนนั้นเนี่ยเขาไปออกตรวจที่ไหนไปหาเขานะครับไปเอกชนหรือว่าบางที่ที่ก็มีคลินิกนอกเวลาคลินิกพิเศษของโรงพยาบาลก็ยอมจ่ายเงินไปหาเขานะครับเพราะว่าการที่คุณเป็นขนาดนี้เนี่ยแล้วมันไม่หายมันต้องยอมแลกอะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้รับการตรวจรักษาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับดังนั้นก็ต้องหาระดับอาจารย์แพทย์นะครับ ทำไมก่อนๆคนถึงชอบว่ากินกาแฟทำให้โง่เดี๋ยววันนี้มันจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ากินกาแฟแล้วมันโง่นะคือผมก็กินเยอะเหมือนกันกาแฟนะครับเอ๊ะหรือว่านี่เราโง่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับถ้าโง่เนี่ยผมคงจะโง่เหมือนกันนะไม่แน่ถ้าผมไม่กินกาแฟผมอาจจะเป็นสุดยอดอัจฉริยะเลยก็ได้เนาะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่มันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับสมองนะครับมันมีความเกี่ยวข้องตอนเด็กๆเท่านั้นแหละตอนโตก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับ Botox ช่วยลดอาการไมเกรนได้จริงครับเป็นปากนกกระจอกอืมคุณอาจจะเลี้ยงนกกระจอกเยอะไปเลยไปจูบปากมันก็เลยติดมาที่ปากคุณหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
หายใจมีเสียงฟีสสะท้อนออกมาเป็นหนักก่อนนอนและตอนตื่นมีเสมหะเยอะทุกเช้าทานยา Aster นี่ยาอะไรไม่รู้จักเหมือนกันนะครับต้องบอกชื่อจริงมันมานะบอกแล้วว่ายี่ห้อเนี่ยของประเทศไทยข้าพเจ้าไม่รู้จักเลยนะรู้นิดเดียวเองนะครับเสมหะมีรสคล้ายหนองต้องทำอย่างไรต่อต้องไปตรวจเลยครับ ข้อแรกต้องไปตรวจไอ้เสียงแบบนั้นเนี่ยน่าจะมีการตีบของหลอดลมคุณอาจจะเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังหรือคุณอาจจะเป็นโรคหอบหืดสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วโรคหอบหืดเรื้อรังกับโรคลถุงหลอดลมอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันไม่ได้รักษาด้วยยากินครับมันต้องเป็นยาพ่นเข้าไปในปอดเลยดังนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าทานยาแค่คำว่าทานยาก็ไม่ถูกต้องแล้วครับมันต้องเป็นยาพ่นเข้าไปในปอดดังนั้นอันเนี้ยไปหาหมอเสียนะครับ กำลังขับรถฝนตกมากอืมนอนในรถก่อนก็ได้นะครับคิดยังไงกับพระพุทธเจ้ากับศาสนาพุทธคิดว่าดีครับผมก็นับถือศาสนาพุทธนะแต่ผมจะไม่นับถือคนที่เอาศาสนาพุทธไปแปลงเป็นอะไรที่มันแปลกๆอะนะผมจะไม่ค่อยเชื่อในอิทธิพวกอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆหรือว่าอิทธิฤทธิ์พวกอย่างเงี้ยคือไอ้อย่างเงี้ยคือเรียกว่าไม่ใช่พุทธนะครับแต่คนที่แบบทำน้ำมนต์มีผงวิเศษอันนี้เป็นพระอะไรสักอย่างที่เขาเสกมาอย่างดีไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ใช่พุทธนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไรแต่ถามว่าถ้าเขาให้มาเอาไหมเอาสินะถ้าให้มาเอาไหมเอาถ้าพระสวดมนต์ให้แบบทำบุญให้เอาสิใช่ไหมครับถึงแม้จะรู้ว่าไม่ใช่พุทธแท้จริงๆก็ตามนะครับคุณไม่สนใจคุณจะเอาอะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เราเอายิ่งเอาของพวกเนี้ยไปขายไปขยายให้มันเยอะนะครับก็ไม่เห็นด้วยหรือการที่เอาของพวกนี้มาทำเป็นธุรกิจก็คิดว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรนะครับอืม อาหารเสริมของเมกกาคนนิยมกิน Nestle กับ ADK คนไม่นิยมเพราะอะไรผมไม่รู้จักเมกกานะครับดังนั้นก็ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมคนถึงนิยมอันนั้นมากกว่าอีกอันหนึ่งเขาอาจจะโฆษณาอันหนึ่งมากกว่าอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับถูกไหมเพราะว่าของทุกอย่างคนจะซื้อเพราะว่าโฆษณานะครับไม่ได้เพราะว่ามันจำเป็นหรอกครับคุณซื้อเพราะว่าความอยากส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวพอได้มาแล้วคุณก็ไปหาเหตุผลอธิบายว่าทำไมเราถึงซื้อมากินแค่นั้นเองนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าการโฆษณาเนี่ยแหละครับ ถ้าเขาโฆษณาแต่ ADEK แล้วไม่โฆษณา NAT seed สักอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวคนก็เปลี่ยนไปกิน ADEK เองนั่นแหละนะครับปวดเกร็งท้องบ่อยผายลมไม่ค่อยออกแบบมีแรงลมไม่โล่งเลยก็เหมือนกันอันตรายไหมครับ ถ้าเป็นเยอะๆมันก็ทำให้คุณไม่สบายท้องไม่สบายตัวได้ครับดังนั้นก็ต้องไปตรวจก่อนนะครับประเด็นแรกคือคุณต้องถ่ายให้มันสม่ำเสมอก่อนถ้าเกิดว่าถ่ายไม่สม่ำเสมอไอ้อาการแบบเนี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยเพราะว่ามันต้องแก้พื้นฐานให้ได้เสียก่อนนะครับเคี้ยวข้าวละเอียดหรือยังถ้าไม่ละเอียดก็เคี้ยวให้ละเอียดเสียไม่ต้องรีบกินนะครับอาหารที่มันมีลมเยอะๆนะพวกผักบรอกโคลีหรืออะไรอย่างอื่นพวกเนี้ย หรือลองไปดูอาหารกลุ่ม FODMAPs นะครับ FODMAPs ลองไปหาดูนะครับก็ต้องเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ไปก่อนขับถ่ายก็ให้มันปกติเสียก่อนถ้าทำดังนี้แล้วทุกอย่างมันยังเป็นอยู่เนี่ยไปหาหมอได้แล้วครับแต่ถ้ายังไม่ทำแล้วมันยังเป็นอยู่ไปทำเสียก่อนนะครับน้ำมันหอมระเหยช่วยบำบัดร่างกายได้หรือเปล่าอืมันทำให้จิตใจเราสบายเสียมากกว่าอาจจะมีข้อยกเว้นอันหนึ่งคือเรื่องของ Hinoki ซึ่งผมเคยพูดไปนะครับมันเป็นสารอย่างหนึ่งที่มันมาจากต้นไม้ต้นสน Hinoki เนี่ยมันถือว่าเป็นสารที่สามารถช่วยทำให้ร่างกายหลายๆอย่างดีขึ้นได้นะครับลองย้อนไปฟังเรื่องที่ผมพูดนะครับว่าเวลาเราเข้าป่าแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรจากของพวกนี้บ้างรูปภาพข้างหลังที่มีการแบ่งของเป็นเส้นๆรูปภาพแบบอะไร เอ่อรูปภาพแบบที่ใช้พรินเตอร์พรินต์ออกมานะครับแล้วก็เอามาต่อกันมันไม่มีคำเรียกพิเศษนะครับนอนไม่พอแล้วมีอาการมึนหัวมีวิธีหากจำเป็นต้องอยู่ตลอดทั้งวันกินน้ำก็เยอะเลยครับน้ำแข็งนะครับวันก่อนผมไลฟ์เรื่องถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนน้อยต้องทำยังไงลองย้อนไปฟังคลิปนั้นดูนะครับวินิจฉัยโรคเบาหวานดูจากน้ำตาลสะสมหรือน้ำตาลในเลือดหลังอาหารส่วนใหญ่จะต้องดูจากน้ำตาลสะสมมากกว่าถ้าดูน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารก็ต้อง2ครั้งเป็นต้นไปไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็วินิจฉัยด้วยวิธีอื่นได้อีกคือการให้กิน
กลูโคสเข้าไปแล้วก็ไปเจาะเลือดดูในช่วงระยะเวลาต่างๆหลังจากนั้นนะครับซี่โครงอ่อนอักเสบสามารถทำกายภาพได้ไหมมันจำเป็นหรือเปล่าถ้าส่วนใหญ่ไม่ได้จำเป็นอะไรเราปล่อยไว้เฉยๆมันก็หายเองได้นะครับแต่มันจะแค่น่ารำคาญหน่อยเท่านั้นเองนะครับกายภาพมันไม่ได้ทำให้ซี่โครงอ่อนหายอักเสบนะ W ปรับWHO ปรับ Aspartame จาก 2B หรือยังไม่ทราบเหมือนกันครับต้องลองย้อนกลับไปฟังดูสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจเรื่องน้ำตาลเทียมสักนิดเดียวเลยนะไม่เคยสนใจเรื่องน้ำตาลเทียมไม่สนใจเรื่อง drama ไม่สนใจเรื่องคนบอกว่าอาหารอันนั้นดีไม่ดีคนบอกนิ้วบอกว่ามันเปลี่ยนจากไม่ดีเป็นดีคือพวกนี้สำหรับผมนะมันไร้สาระที่จะไปสนใจมันสิ่งที่เป็นสาระที่ต้องสนใจก็คือคุณต้องอย่าไปกินอะไรมันมากจนเกินไปคุณกินให้มันสมดุลแล้วถามว่าอ้าวอะไรคือสมดุล คุณลองดูสิถ้าคุณมีลูกสักคนหนึ่งอายุ5 ขวบเนี่ยคุณจะให้ลูกมันกิน Aspartame เยอะๆทุกวันไหมต่อให้คุณไม่รู้อะว่ามันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาคุณจะให้ลูกคุณกินเยอะหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่อยู่แล้วนะครับเฮ้ยลูกกินโค้กแม่งทุกวันเลยนี่โค้กมี Aspartame กินๆๆๆทุกวันเลยกินมันวันละหลายๆขวดเลยดีไหมก็ไม่ดีถูกเปล่าหรือแบบถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยน้ำมันมะกอกนะมันดีอืน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันดี อย่างงั้นกรอกน้ำมันมะพร้าวให้ลูกเรากินเลยกินมันวันละขวดเลยขวดลิตรกินไปเลยลูกกินไปเลยน้ำมันมะพร้าวของดีกินคงไม่มีพ่อแม่คนไหนเขาทำแบบนั้นถูกไหมดังนั้นในวิธีคิดเรื่องเกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยคิดง่ายๆว่าถ้าเรามีลูกสักคนหนึ่งเราจะให้ลูกเรากินของอย่างงั้นน่ะมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็มาลองดูตัวเองว่าเราจะไปคิดมากอย่างนั้นทำไมนะครับแล้วถ้าคุณคิดได้แบบเนี้ย ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะต้องไปนั่งไล่ติดตามว่าแต่ละองค์กรเขาจะพูดอะไรกันหรือว่าจะมีอาหารอะไรที่ใครมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับบางคนบอกเฮ้ยมีอาหารแสลงมีอาหารอะไรที่กินไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องสนใจขนาดนั้น Mark Oak Smith อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่เขาน่าจะยุ่งอยู่นะอืม ตั้งแต่เด็กแรกเกิดที่หยุดหายใจในขณะหลับดูอาการอะไรถึงสงสัยโรคหยุดหายใจในขณะหลับดูการหายใจครับแค่นั้นเลยหยุดหายใจในขณะหลับถ้าเรามองอยู่เนี่ยเด็กก็จะหยุดหายใจนะครับมะเร็งลามทั่วร่างกายมีทางหายไหมครับบอกได้เลยครับไม่มีนะครับมันอย่างดีก็คือแค่คุมอาการได้แต่มันไม่ทำให้มันหายไปนะครับ58หลังออกกำลังกายไดรฟ์กอล์ฟแล้วประจำมีเหงื่อออกมากจำเป็นต้องดื่มน้ำผสมเกลือแร่หรือเปล่าควรครับ ควรดื่มโดยเฉพาะถ้าอายุ58แล้วเนี่ยเจอความร้อนมากๆแล้วเดี๋ยวมันจะแย่ได้น้ำผสมเกลือแร่เนี่ยไม่ใช่น้ำผสมน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆเวลาที่เราไปซื้อเกลือแร่มากินเนี่ยในเกลือแร่มันมีหลายอย่างที่มันผสมน้ำตาลเข้าไปในนั้นเยอะๆไอ้อย่างเงี้ยกินแล้วมักจะมีปัญหาได้ไปเลือกอันที่มันไม่ค่อยมีน้ำตาลหรือมีน้ำตาลน้อยนะครับดูดีๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูแล้วแบบเฮ้ยเครื่องดื่มนี้มีคนเขากินเวลาที่เสียเกลือแร่เวลาออกกำลังกายลองไปดูดีๆมันจะมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะในหลายยี่ห้อจนกระทั่งเดี๋ยวเนี้ยเขาเริ่มทำยี่ห้อบางอันเนี่ยที่มันมีน้ำตาลน้อยมาให้เรากินนะครับก็ต้องไปดูพวกยี่ห้อพวกนั้นนะครับถ่ายบ่อยเป็นฤทธิ์สีดวงได้ครับเป็นระยะไหนถึงควรไปหาหมอระยะที่3กับ4ครับแต่ระยะที่3กับ4คืออะไรให้ไปฟังคลิปเรื่องของฤทธิ์สีดวงที่เคยทำไปนะครับ เป็น Moderate ไม่รู้จัก Moderate ครับ Moderate นี่คืออะไรครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องอธิบายให้ผมฟังก่อนว่า Moderate คืออะไรผมรู้จักแต่ Madura Food นะถ้าเป็น Madura Food ต้องรักษานะเพราะ Madura Food คือการติดเชื้อราเรื้อรังของขาจนกระทั่งมันพุพองเป็นหนองเป็นตุ่มเป็นรูเยอะแยะไป Madura Food นี่ต้องใช้การผ่าตัดระบายหนองบางทีต้องตัดขาทิ้งแล้วก็ร่วมกับการใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับ แต่ Modulate นี่ไม่เคยได้ยินชื่อโรคนี้มาก่อนนะครับเลยไม่รู้จักนะต้องอธิบายให้ผมฟังว่า Modulate คือโรคอะไรนะครับคุณจินตนานะครับกิน Whey Protein จากนมวัวแล้วสิวขึ้นเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวครับนมวัวนี่ทำให้สิวขึ้นได้แล้วก็ทุกๆอย่างที่มันมาจากนมวัวเนี่ยสิวขึ้นได้นะครับเช่นคุณกินพวกเพสตรีนะครับพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้อยากให้ไลฟ์ภาษาอังกฤษบ้างพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับพูดได้แค่งูๆปลาๆ snake snake fish fish เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ไม่รู้จะพูดกับคนอื่นเพราะอะไรนะเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดียาลดไขมันในเลือดขับไขมันที่ไว้ที่ตับจริงหรือเปล่าจริงครับหลังเหนื่อยจากการทำงานแบบนั่งใต้โต๊ะออฟฟิศแบบนั่งโต๊ะออฟฟิศเส้นประสาทและออกกำลังกายตอนเย็นอย่างเต็มพิกัดมีอันตรายหรือไม่ไม่ได้มีอันตรายอะไรครับแล้วที่บริเวณทาหน้าระยะยาวมีปัญหาอะไรไหมถ้าคุณไม่ไปออกแดดก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าคุณไม่ท้องก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นกันนะครับ เวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลต้องวัดความดันกระบอกน้ำหนักส่วนสูงเพราะว่ามันเอาไปใช้ในการดูว่าคุณมีปัญหาเรื่องของความดันหรือเปล่านะครับปกติเราจะมี Vital Signs ก็คือดูเรื่องของการหายใจการเต้นของหัวใจอุณหภูมิแล้วก็ความดันพวกนี้มันจะเป็นตัวพื้นฐานที่บอกว่าเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่าเวลาที่ไปหาหมอนะครับน้ำหนักส่วนสูงก็จะดูว่าเราอ้วนหรือเปล่าเท่านั้นนะ มะเร็งปอดระยะ1มีโอกาสหายกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเจอตอนระยะที่1จริงๆนะแล้วคุณผ่าตัดได้เอามันออกไปได้หาย100%เต็มเลยนะครับนอนราบขึ้นมาลุกขึ้นมาบ้านหมุนลุกช้าๆครับลุกเร็วมันก็จะหมุนได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วในบางคนที่เป็นง่ายๆนะครับตดมีกลิ่นแรงประจำจะอันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูที่คุณกินอะไรเข้าไปนะครับเพราะว่าบางทีการที่คุณตดแล้วกลิ่นมันแรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาหารการกินที่เรากินเข้าไปนะครับเสื้อที่คุณใส่เมื่อวานแพงมากเอ๊ะเมื่อวานผมใส่เสื้ออะไร ผมใส่เสื้อสีเหลืองเอ่อแพงมากไม่รู้เหมือนกันน่ะซื้อมาน่าจะประมาณ5-6ปีแล้วตัวนั้นหรือนานกว่านั้นน่ะนะครับของโปโลเสื้อสีเหลืองของโปโลแพงหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมนี่นานๆซื้อเสื้อสักทีมันก็เลยถ้าถัวเฉลี่ยแล้วก็ราคาถูกนะครับเป็นคนเดินเร็วจะวัดความดันแต่ละครั้งควรนั่งพักกี่นาทีนั่งพักจนกระทั่งหายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยวัดนะครับคนอ้วนมักจะขับถ่ายออกมามีกลิ่นแรงกว่าคนผอมไม่จริงครับ ต่อให้จริงผมก็ไม่ไปนั่งดมกลิ่นของคนอ้วนที่เขาอึออกมาหรอกครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำงานวิจัยคุณก็เชิญเลยนะครับใช้จมูกคุณให้เป็นประโยชน์นะเราก็แบ่งกลุ่มคนอ้วนกับคนผอมแล้วคุณก็ไม่นั่งดมเฮ้ยเข้าห้องน้ำแล้วไม่ต้องกดนะเดี๋ยวขอเราเข้าไปทำการสำรวจด้วยจมูกนิดหนึ่งเพราะว่าเรากำลังทำการวิจัยเรื่องของกลิ่นอุจจาระสำหรับคนอ้วนกับคนผอมเพื่อเอาไปนำเสนอองค์กรอนามัยโลกนะครับเผื่อว่าเราจะได้ตีพิมพ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของกลิ่นอุจจาระคุณก็ทำเลยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะแต่ว่าขอไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกลิ่นแล้วกันนะครับลิซิดวงเขาออกกำลังกายกันยังไงออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่คุณไม่เบ่งนะครับถ้าเบ่งปุ๊บมันมีปัญหาแน่นอน Statin มิลลิกรัมเท่ากันตัวยาเดียวกันคนละยี่ห้อตัวหนึ่งเข้าปากแล้วขมอีกตัวหนึ่งไม่ขมเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะตัวที่เคลือบมันนะครับอายุเกิน56ปีมีทานแคลเซียมทุกวันได้หรือเปล่าหมอบอกมีงานวิจัยว่ากินนานๆหลายปีจะมีผลต่อหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอันนี้ไม่น่าใช่แล้วหัวใจไม่น่าจะเต้นเร็วขึ้นจากแคลเซียมครับให้กินพวกปลาเล็กปลาน้อยแทนอันเนี้ยผมว่าคุณฟังมาอาจจะคลาดเคลื่อนนะหมอเขาน่าจะพูดว่ากินแคลเซียมมากจนเกินไปเนี่ยมันจะไปจับที่ผนังของหลอดเลือดได้มันไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับอืม ดังนั้นโดยทั่วไปเรากินถ้าจำเป็นเท่านั้นคนที่จำเป็นก็ผู้หญิงที่มีกระดูกพรุนเนี่ยพวกเนี้ยต้องกินนะครับแล้วคำว่ามากเกินไปนี่คือพวกที่กินไปหลายๆเม็ดต่อวันอย่างเงี้ยถือว่ามากเกินไปนะแต่โดยทั่วไปถ้ากินวันละ800ถึง1,000มิลลิกรัมจากเม็ดแคลเซียมเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับยังไงก็แล้วแต่คุณก็ไปกินจากปลาเล็กปลาน้อยก็ได้เหมือนกัน วันนี้ทำไมมีคนถามเรื่องลินสีดวงมาเยอะแยะนะวันนี้มันเป็นวันลินสีดวงหรือไงเนาะนี่อีกแล้วคุณนุกบอกว่าลินสีดวงทวารถ้าได้รับการผ่าตัดแล้วมีโอกาสกลับมาเป็นอีกหรือเปล่าถ้ายาพื้นเมืองรักษาแทนการผ่าตัดสำหรับขั้น4หรือเปล่าขั้น4เนี่ยยาอะไรก็รักษาไม่ได้อะครับมันไม่มีทางหายถ้าคุณไม่ผ่ามันออกนะครับแต่แน่นอนเพราะหลายๆคนไม่อยากจะผ่าตัดก็จะหาเหตุผลต่างๆนานามาว่าเอ๊ะตัวนั้นได้ผลตัวนี้ได้ผลแต่บอกจริงๆครับไม่ได้ผลครับนะไม่ได้ผลไม่ได้ช่วยอะไรเลยบางคนอาจจะมโนไปเองว่าเฮ้ยมันเล็กลงนิดหนึ่ง มันดีขึ้นใช้ตัวนี้มันดีขึ้นเยอะแยะเลยบอกเลยครับว่าดีขึ้นแต่มันไม่หายนะแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดีขึ้นจนกระทั่งแบบสบายใจได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันก็จะเป็นเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเนื่องจากว่าตัวคุณมันมีเหตุผลที่ทำให้มีฤทธิ์สีดวงดังนั้นเหตุผลนั้นถ้ามันยังไม่หายไปเนี่ยมันก็มีปัญหาที่ฤทธิ์สีดวงมันจะ
ขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับโอกาสที่ผ่าแล้วกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยน้อยยกเว้นเอ่อคุณเป็นลินสีดวงบริเวณอื่นเพราะลินสีดวงมันมีด้านในกับด้านนอกแล้วก็ด้านในมันมีได้3บริเวณนะครับถ้าคุณผ่าบริเวณ1ไปแล้วไอ้ที่เหลือล่ะถ้าไม่ได้ผ่ามันก็ออกมาอีกได้นะครับดังนั้นต้องไปแก้ที่สาเหตุที่ทำให้มันมีด้วยคันที่หน้าที่คิ้วปาดคิ้วปาดคิ้วปาดจมูกเป็นแผลคืออาการอะไรไม่สามารถตอบได้ครับมันต้องไปตรวจดูนะครับถ้าคุณไม่แน่ใจคุณไปหาหมอให้เขาตรวจดูว่าตกลงที่คุณเป็นคันนี่เพราะว่าคุณแพ้อะไรสักอย่างหรือเปล่านะแพ้เครื่องสำอางไหมนะหรือว่าคุณมีตัวอะไรมากัดอะไรอย่างเงี้ยจมูกเป็นแผลคุณไปแคะมันแล้วก็เป็นแผลอย่างงี้หรือเปล่านะครับเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันกินกาแฟทำให้หน้าแก่จริงหรือเปล่าก็มีส่วนถ้าคุณกินเยอะๆนะครับ วิธีหลอกเด็กไม่ให้กินกาแฟอืมเหมือนหลอกเด็กอะไม่ให้ไปเล่นมืดๆเดี๋ยวผีจับไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนเด็กๆก็จะมีคนหลอกบอกว่าเนี่ยอย่าออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวซีอุยกินตับนะเคยโดนหลอกเด็กๆเปล่าแต่ผมไม่เคยเชื่อเลยเพราะว่าดูข่าวแล้วซีอุยมันตายไปตั้งนานแล้วมันจะมาจับกินตับได้ไงแหมกะว่าจะมาหลอกข้าพเจ้าไม่สำเร็จหรอกคนพวกนี้นะครับ1มื้อร่างกายดูดซึมโปรตีนได้เท่าไรไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วที่คนเขาบอกว่าทราบกันทั้งหลายแหล่นี้ก็บอกเลยครับว่าไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานเอาหลักฐานมาให้ดูสิว่ามันดูดซึมได้เท่าไรนะแล้วมีการวัดยังไงนะครับถ้าสำหรับผมนะผมว่ามันดูดซึมเข้าไปได้เต็มที่นั่นแหละคุณกินเข้าไปเท่าไรก็ดูดซึมได้เท่านั้นมันอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยเท่านั้นเองนะครับอายุ31รักษาอาการท้องผูกสลับท้องเสียตอนแรกบอกว่าเป็นลำไส้แปรปรวนแต่ตอนนี้ผ่านมา4-5ปีแล้วยังไม่หายอาการเพิ่มเติมคือปวดทะลุหลัง ลำไส้แปรปรวนเนี่ยมันมีคนที่เป็นตลอดชีวิตแล้วไม่หายนะดังนั้นก็ไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าเกิดอันเนี้ยสุดท้ายคุณจะออกมาเป็นลำไส้แปรปรวนนะครับแล้วลำไส้แปรปรวนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของลำไส้ที่จะต้องรักษานะมันมีเรื่องของทางด้านจิตใจเพราะว่าคนที่มีลำไส้แปรปรวนทั้งหลายคนหลายแหล่เนี่ยมันมักจะมีปัญหาทางด้านจิตใจเช่นวิตกกังวลง่ายนะครับคิดมากภาวะซึมเศร้าภาวะทางจิตประสาทเนี่ยเจอเยอะมากเลยแล้วถ้าไม่รักษานะไอ้เนี่ยก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ต้องไปรักษาทางด้านจิตใจร่วมด้วยนะครับอืมแต่แน่นอนว่าถ้ามันปวดเยอะขึ้นก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอทางเดินอาหารดูซิว่ามีโรคอย่างอื่นปนด้วยหรือเปล่านะครับเราต้องหาให้แน่ใจก่อนว่ามันไม่มีโรคอย่างอื่นแล้วถึงค่อยมาฟันธงว่าเป็นจากโรคนี้นะครับถ้าเพื่อน Rosy เลียเราก็แปลว่าน้องรักเรามันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอร่อยก็ได้นะครับมันอาจจะมีกลิ่นหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบเฮ้ยรสชาติดีหมามันก็เลยมาเลียก็ได้นะครับเป็นธรรมดาเวย์ในคนสูงอายุ มีข้อควรระวังอะไรหรือเปล่านะครับรวมถึงสารเสริมเติมแต่งต่างๆถือว่าอันตรายในการกินต่อเป็นระยะยาวไหมครับไม่มีอะไรอันตรายอะไรทั้งนั้นนะครับยกเว้นถ้าเกิดคุณมีโรคไตกับโรคตับนะพวกนี้ต้องระวังเพราะว่าเวลากินโปรตีนเกินแล้วมันจะทำให้มีปัญหาในร่างกายได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีโรคประจำตัวอะไรก็กินไปเถอะครับไม่มีปัญหาอะไรข่าว Social ฮิตทำขนมคลีนที่บอกว่าไร้แป้งแต่ใช้แต่ในขนมใช้ข้าวโอ๊ตมาทำนั่นสิเนาะ Astaire คือ Montelukast Montelukast ไม่ได้ใช้รักษาโรคหอบหืดแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรรักษาเรื่องของการแพ้เท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยของคุณต้องไปตรวจก่อนว่าคุณมีโรคหอบหืดกับโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังหรือเปล่าเพราะพวกนั้นต้องใช้ยาพ่นนะครับยา Astaire ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนอนไม่ครบ8ชั่วโมงบ่อยๆอ่านหนังสือระยะยาวจะเป็นอะไรไหมครับเป็นได้ครับผมเคยเล่าหลายครั้งแล้วว่าถ้านอนไม่พอมันจะเป็นอะไรลองไปไล่ย้อนฟังคลิปพวกนั้นดูแล้วกันนะครับ หมอให้ฉีด Erythropoietin ข้อดีข้อเสียอย่างไรไอออนหมอจะให้ฉีดแทนการกินยาข้อดีข้อเสียอย่างไรขอคำแนะนำถ้าหมอบอกให้ทำตามหมอพูดง่ายเลยตรงๆเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลายคนก็จะกังวลไปเพื่ออะไรหมอเขาอุตส่าห์เรียนรู้ทั้งหมดมาเพื่อที่จะรักษาเรานี่แหละนะครับถ้าเราไปสงสัยในสิ่งที่หมอเขาแนะนำเราถามเขาไปตรงๆเลยทำไมหมอถึงเลือกฉีดมากกว่ากินนะครับแต่คุณต้องรู้อย่างงี้ก่อนเลย ถ้า EGFR17 เนี่ยไตคุณไม่สามารถผลิต Erythropoietin ได้แล้ว ถ้าไม่สามารถผลิตได้เม็ดเลือดแดงคุณก็จะมีปริมาณน้อยลงนะครับเพราะว่าไตมันทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนตัวนี้ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง
ถ้าไตมันเสียก็สร้างไม่ได้คุณก็ต้องฉีดทดแทนเข้าไปนะครับทดแทนมีผลเสียไหมมีแต่ผลดีมันเยอะกว่าผลเสียคือมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีความดันโลหิตสูงได้ดังนั้นก่อนจะใช้ Erythropoietin เราต้องมั่นใจก่อนว่าคุณไม่มีความดันโลหิตสูงถ้ามีคุณก็ต้องรักษาให้มันดีเสียก่อนที่สำคัญคือบางคนใช้ไปแล้วเกิดริ่มเลือดอุดตันในร่างกายได้ก็ต้องมั่นใจว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องริ่มเลือดอุดตันในตอนนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเกิดริ่มเลือดอุดตันได้ฉันขอไม่ฉีดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ตรงๆเลยไม่ได้เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่รักษาเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะโลหิตจางไปเรื่อยๆพอโลหิตจางไปเรื่อยๆเป็นยังไงตายเออหัวใจทำงานไม่ได้สมองก็ทำงานไม่ได้อะไรก็ทำงานไม่ได้ทั้งหมดแล้วถามว่าทำไงดีอะก็ต้องฉีดมีวิธีอื่นไหมมีให้เลือดให้เลือดบ่อยแค่ไหนก็เมื่อไหร่ที่คุณซีดคุณไปให้เลือดให้เลือดมีความเสี่ยงไหมมีให้บ่อยๆเกิดอะไรขึ้นร่างกายสร้างแอนติบอดีต่อไปคุณให้เลือดมันก็ไม่ได้ผลอืมเลือดก็ไม่ได้ของหาง่าย ใช่ไหมบางทีเดี๋ยวนี้เลือดเราขาดแคลนถ้าเราให้เลือดเยอะๆมันก็จะไปมีปัญหาทำให้คนอื่นที่เขาต้องการเลือดไม่มีใช้นะครับดังนั้นของคุณเนี่ยสรุปแล้ว Erythropoietin เนี่ยต้องใช้แน่ๆถ้า eGFR แค่17ไอออนคุณก็ต้องแน่ใจก่อนว่าคุณมีไอออนเพียงพอในคนที่เป็นโรคไตมากบางทีกินเข้าไปมันดูดซึมเข้าไปไม่หมดนะครับแล้วถ้าเราจะสร้างเม็ดเลือดแดงมันก็ต้องมีระดับธาตุเหล็กเพียงพอที่จะเอาไปสร้างเพราะว่าธาตุเหล็กมันคือ building block หรือเป็นวัตถุดิบในการสร้างเม็ดเลือดแดงถ้าเกิดคุณไม่มีหรือมีไม่พอแล้วคุณไปกระตุ้นให้มันสร้างเม็ดเลือดแดงที่ออกมาก็คุณภาพไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวมันก็ตายดังนั้นในกรณีนี้ถ้าคุณมีการขาดธาตุเหล็กเยอะกินเข้าไปมันเสียเวลาแล้วมันไม่ได้ผลก็ฉีดเข้าไปเสียนะครับแล้วก็เสริมด้วยฮอร์โมนที่ใช้ในการสร้างนะครับอันนี้ผมเล่าคร่าวๆแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณยังสงสัยอีกให้กลับไปถามหมอคนนี้เลยนะครับทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมีข้อเสียหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรที่มีแต่ข้อดีแต่เราจะชั่งเสมอว่าข้อดีมันมากกว่าข้อเสียหรือเปล่าถ้าข้อดีมากกว่าข้อเสียเราถึงทำนะครับแผลในกระเพาะอาหารเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ครับได้อย่างอื่นด้วยเช่นมีอะไรไปกระแทกมันนะโอ้วันนี้คำถามเยอะเรากระโดดไปตอนท้ายเลยดีกว่าเนาะเพราะไม่งั้นมันจะเยอะและยาวจนเกินนะครับ NHS บอกไม่ให้เช็ดตัวเด็กตอนมีไข้น่าจะฟังมาผิดแล้วครับเด็กมีไข้ก็ต้องเช็ดตัวสิครับ ผมลองค้นดูดีกว่า NHS does not recommend อืมไหนดูซิว่ามันเขียนอย่างนั้นจริงเปล่าเอ่อ never too cold sponge ถ้าใช้น้ำเย็นเด็กมันจะหนาวแล้วก็ความอุณหภูมิจะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเอาอุณหภูมิสูงอยู่แล้วมันก็ต้องใช้อยู่ดีแปลกดีซึ่งตรงข้ามกับของอเมริกาเลยอเมริกาเช็ดตัวได้แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมีไข้สูงไปโรงพยาบาลก็เช็ดตัวอยู่ดีไม่งั้นเด็กชัก งั้นอันเนี้ยน่าจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นแล้วแหละไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรอ่าไหนลองดูตอนที่เขาเฉลยอย่างอื่นบ้าง Mini Review อันนี้ไม่น่าใช่อืมอันนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปเช็ดตัวแต่ถ้ามันเป็นไข้สูงเนี่ยควรเช็ดไข้สูงนี่ไม่ได้กำหนดอยู่ดีแต่สำหรับผมนะถ้าเด็กไข้สูงอะมันต้องทำให้ลดให้ได้ยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าคุณปล่อยไว้เด็กมันชักนะครับงั้นอันนี้ผมจะไม่เห็นด้วยกับทางNHS นะครับ ไมเกรนขึ้นตาหมอบอกให้หลีกเลี่ยงช็อกโกแลตทำใจยากมากๆเลยกินทุกเช้าต้องท่องไว้ว่าควรงดก็ก็ลองดูแล้วกันถ้าคุณอดทนไมเกรนได้เนี่ยก็กินช็อกโกแลตนะครับแต่ถ้าอดทนไม่ได้ก็อย่าไปกินมันแล้วกันนะครับไม่ฉะนั้นก็ต้องใช้ยาอย่างอื่นที่มันควบคุมไมเกรนได้นะครับ
ถ้าไม่รู้สึกเหนื่อยหรือเพลียเป็นคนทานน้อยไม่จำเป็นต้องตรวจขาดวิตามินอะไรใช่ไหมครับใช่ครับอืมชอบกินอเมริกาโน่ไหมชอบนะครับถ้ามันอร่อยนะครับเด็กถูกไฟดูดเสียชีวิตเนื่องจากไฟดูดแล้วไม่มีใครกล้าช่วยเด็กที่ถูกไฟดูดวิธีแนะนำการถูกไฟดูดที่ถูกต้องอันนี้ผมว่าคุณเพียวน่าจะรู้นะตอนเด็กๆเนี่ยเราก็โดนสอนกันมาใช่ไหมครับว่ามีใครโดนไฟดูดอย่าไปจับแต่ว่าให้ใช้อย่างอื่นไปจับแทนเช่นเอาเข็มขัดไปรัดแล้วก็ดึงออกมาหรือบางคนกระโดดถีบอย่างเงี้ยเคยเห็นในทีวีเคยมีคนแบบวิ่งไปกระโดดถีบอย่างเงี้ยยอมโดนช็อตนิดหนึ่งแต่ว่าเราทำให้เขารอดได้อย่างเงี้ยนะก็มีแบบนั้น แผลในกระเพาะอาหารสาเหตุดื่มจากเกิดจากดื่มสุราเถื่อนแล้วไม่ทานข้าวปัจจุบัน6ปีแล้วยังถ่ายเป็นเลือดควรจะกังวลอะไรไหมครับควรกังวลอย่างมากเลยครับควรจะต้องไปหาหมอวันนี้เลยนะครับไปหาสาเหตุว่าทำไมยังถ่ายเป็นเลือดอยู่นะครับน้ำโซเดียมเยอะแต่ถ้าไม่กินน้ำซุปแปลว่าผมกินโซเดียมไปไม่เยอะใช่ไหมครับไม่ใช่ครับมันก็อยู่ที่เส้นได้เหมือนกันถ้าคุณอยากจะให้โซเดียมมันไม่เยอะนะมันมีวิธีเหมือนกันแหละคุณเอามาม่ามานะครับคุณเอาน้ำอย่างเดียวเลยน้ำเย็นน้ำธรรมดาน้ำอุณหภูมิห้องแช่มาม่าไว้10นาทีแค่นั้นเลยแช่ไว้10นาทีแล้วเทน้ำทิ้งทั้งหมดอันเนี้ยปริมาณโซเดียมลดไปแบบอย่างเยอะเลยแล้วก็ถ้าคุณอยากจะให้เส้นมันร้อนคุณจะไปผัดไปต้มไปใส่น้ำร้อนทีหลังก็ได้นะครับการแช่มาม่าไว้10นาทีเนี่ยเส้นมันไม่อืดไม่ฉีกขาดออกจากกันแต่ต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะหรือไม่ก็น้ำเย็นนะครับลองทำดูผมเคยทำเล่นแล้วยกเวตเยอะๆแล้วมายกน้อยกล้ามเนื้อจะลดลงไหมครับลดลงครับ ไปอุ้มส้มตอนป่วยเผื่อหายใจเอาหัดแมวเข้าไปหรือเปล่าไม่หรอกครับจริงไหมที่ไม่ควรกินไข่เกินวันละ2ฟองจริงๆแค่ฟองเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับถ้า2ฟองก็ต้องเป็นคนที่ใช้กำลังร่างกายเยอะมากๆถึงจะกินได้มากกว่า1ฟองนะถ้าคุณเป็นพวกนักกล้ามคุณจะกินไปเลย30ฟองแล้วแต่ตามสบายเลยแต่ถ้าวันๆคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยทำงานออฟฟิศออกกำลังกายไม่ออกอย่างวันหนึ่งก็ฟองเดียวพอแล้วครับ แนะนำชื่อยาถ่ายรักษาอาการท้องผูกก็มีชื่อของทางอเมริกาแล้วกันชื่อประเทศไทยนี่ผมไม่รู้แล้วนะครับมี Senacort Sena กับ Coles นะครับ Docosave แล้วก็กินพวก Polyethylene Glycol นะครับพวกเนี้ยกินได้หมดเลย Lactulose ก็สามารถกินได้ถ้ากินตัวเดียวไม่ถ่ายก็กินเป็นหลายๆตัวรวมกันก็ได้นะครับอืมแต่ต้องไปหาเอาเองนะว่าไอ้ยาพวกนี้ที่ประเทศไทยมันยี่ห้ออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลังหายหวัดเป็นโควิดต่อได้เลยไหมครับได้ครับเพราะมันเป็นเชื้อคนละอย่างกันก้มแล้วเจ็บหลังเอ็กซเรย์ไม่เจออะไรควรทำยังไงดีควรไปหานักกายภาพว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเอ็กซเรย์ไม่เจออะไรก็ต้องไปหาหมอกระดูกเพราะบางทีอาจจะต้องไปดูว่ากระดูกมันทับโดนเส้นประสาทอะไรสักอย่างหรือเปล่าซึ่งเอ็กซเรย์ก็ไม่มีทางเห็นอะไรอยู่แล้วนะครับโน้ตเปิดไฟทำให้อ้วนไม่เกี่ยวอะไรกันอันนี้ไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนนะครับไม่น่าเกี่ยวนะครับ อายุมากถ่ายหลายครั้งต่อวันผิดปกติไหมถ้าคุณถ่ายมาเป็นอย่างเงี้ยตลอดชีวิตแล้วเนี่ยไม่ถือว่าผิดปกติแต่ถ้าเกิดว่าปกติถ่ายวันละครั้งแล้วมาตอนเนี้ยถ่ายหลายครั้งต่อวันถือว่าผิดปกติต้องไปตรวจนะครับยินดีต้อนรับคุณชันธนาเข้าสู่เมมเบอร์นะครับอืมนี่คุณธนาทิพย์บอก NHS บอกไม่ให้เช็ดตัวที่ไทยบอกให้เช็ดตัวผมเห็นด้วยกับหมอไทยครับในกรณีนี้นะผมไม่เห็นด้วยกับ NHS นะครับที่อังกฤษเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆหลายทีแล้วนะครับตั้งแต่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าในการเลิกบุหรี่อันเนี้ยไม่เห็นด้วยสุดๆเลยส่วนคนที่เขาโปรบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะยกตัวอย่างประเทศอังกฤษจังเลยนะครับซึ่งผมมองว่าไม่ถูกแล้วมันก็ที่สำคัญไม่ใช่การที่เราจะต้องไปเอาการแพทย์จากที่ไหนหรือเทคโนโลยีจากที่ไหนประเทศใดประเทศหนึ่งมาใช้ เราต้องมาดูรวมๆว่าเฮ้ยมันมันจริงแค่ไหนยังไงบ้างนะครับเอาให้มันใช้ให้มันเหมาะกับบริบทของเราแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทที่เชื่อ NHS มากๆแล้วก็ไม่อยากจะเช็ดตัวให้ลูกของคุณเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะผมก็ไม่ได้แบบเฮ้ยคุณต้องเช็ดสิอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับลูกใครลูกของเขานะครับความเชื่อพวกนี้มันมีได้2ข่ายสำหรับผมเช็ดตัวให้เด็กไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้มันมีปัญหาอะไรแต่อย่างใด แต่ที่สำคัญคือมันต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมเด็กถึงมีไข้
มากกว่าแล้วเราไปแก้ไขตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณมัวแต่เช็ดตัวโดยที่ไม่ดูว่าทำไมไข้มันถึงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็จะเถียงกันไปเถียงกันมาว่าเฮ้ยเช็ดแล้วมันดีอย่างงั้นเช็ดแล้วมันไม่ดีอย่างงี้คุณลองเจอเด็กที่เขาเป็นไข้แล้วไปชักสิผมอยากรู้เลยว่าเขาจะทำยังไงกับเด็กที่ชักเพราะว่าการให้ Tylenol ในเด็กที่ชักเนี่ยมันไม่ทำให้เด็กหายชักนะ มันต้องเช็ดตัวให้อุณหภูมิลงมาปกติเด็กถึงจะหายชักมันมีแค่อย่างเดียวนั่นแหละแล้วระหว่างนั้นอาจจะต้องให้ยากันชักไปนะครับเคยกินเครื่องดื่ม Elavon ไหมครับอร่อยไหมเห็นราคาแพงเครื่องดื่มสุขภาพของคนรวยแก้วละเกือบพันบาทอ่าผมไม่เคยไปกินของ Elavon แต่ว่าผมมีไอ้ตัวที่เขาเอาไปทำมันมีขายทั่วไปราคาถูกจะตายเอาไปซื้อมาทำเองกินเองก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะไปกินมันทำไมอะถ้าเราไม่ได้แบบรวยขนาดนั้นเนาะ ควรเปลี่ยนหาอาจารย์หมอคนอื่นไหมหาหมอคนนี้มา2ปีถ้าเกิดว่าคุณกังวลก็หาหมอคนอื่นครับอืมถ้าคุณกังวลคุณต้องหาหมอคนอื่นนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความสงสัยแล้วเราไม่ได้คำตอบมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องหาคำตอบนะครับเพราะว่ามันคือร่างกายของเราเองการที่เราไปมัวรอให้หมอเขาแบบเฮ้ยอย่างงั้นอย่างงี้อาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับต้องไปหาระดับอาจารย์หมอนะครับลองเปลี่ยนคนดูทีนี้พอเปลี่ยนแล้วถามให้เข้าใจด้วยนะ อย่าไปแบบเกรงใจหมอเขาแล้วก็ไม่บอกอะไรอันนี้ไม่ได้บอกเขาไปให้หมดว่าหมอคนนี้เขาทำอย่างงั้นอย่างงี้มาเราตรวจอันนี้มาแล้วที่สำคัญต้องไปดูด้วยว่าเราตรวจอะไรมาแล้วตรวจชื่ออะไรอะไรที่เขาตรวจเราไปแล้วถ้าเขายังบอกมาไม่ครบต้องบอกให้ครบนะครับหรือจำไม่ได้ไปจดมาไปให้เขาพรินต์ออกมานะครับเราจะได้มีข้อมูลครบๆนะครับเพราะถ้ามาหาผมแล้วบอกว่าความดันโลหิตสูงแล้วไม่มีการตรวจอะไรมาเลยบอกว่าหมอก็ตรวจเลือดไปแต่ไม่รู้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกอะไรไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่หมดตั้งแต่แรกนะครับ 31ปีท้องเสียสลับผูกมา5ปีไปหาอันนี้บอกไปแล้วนะครับเราไม่ต้องเขียนข้อความซ้ำมาเนาะเขียนข้อความครั้งเดียวนะครับไข้ตัวเย็นในเด็กน้อยมันไม่เคยมีโรคนี้นะครับดังนั้นไม่สามารถบอกได้นะครับคือไข้ตัวเย็นมันอาจจะมีอะไรสักอย่างคุณลองใช้ภาษาทางการแพทย์ดูหรือไม่ก็อธิบายอาการมาให้ชัดเจนกว่านี้นะครับเพราะว่าโรคไข้ตัวเย็นผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับทานชาเขียวใช่ครับ จะเปิดเทอมวันแรกมีวิธีจัดการเวลาไหมครับมีครับอย่าไปเล่นเกมเยอะแล้วก็ไม่ต้องดู social มากมันจะมีเวลาขึ้นมาอย่างเหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือลองจัดตารางตัวเองทุกอย่างทั้งเรื่องของการนอนการตื่นการออกกำลังกายการใช้ชีวิตลองดูว่าแบบไหนที่เหมาะที่สุดสำหรับเรานะครับเหมือนเวลาที่เราเรียนเรามีตารางสอนน่ะเราก็ลองจัดตารางชีวิตของเราว่าเราจะเอาแบบไหนที่มันเหมาะกับเราเอาที่มันทำได้จริงๆเนาะไม่ต้องไปเครียดมากนะครับ บอกว่าไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตสูงอ้าวแล้วทำไมให้กินยาความดันน่ะอันนี้แปลกใจแล้วนะครับอย่างงี้ยิ่งต้องสมควรไปถามหมอเขาหน่อยนะครับขอบคุณคุณ Kelpert นะครับที่สนับสนุนมานะครับไอ้การสนับสนุนเนี่ยมันไม่ได้เด้งขึ้นมาตลอดเวลานะมันเหมือนกับว่ามันต้องถึงระดับเงินสักที่หนึ่งอะมันถึงจะเด้งขึ้นมารู้สึกจะ100 บาทมั้งมันถึงจะเด้งขึ้นมาแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เด้งขึ้นมาให้ผมเห็นนะครับดังนั้นก็ต้องขออภัยด้วยถ้าผมอ่านชื่อคนไหนก่อนที่จะไปถึงตามลำดับนะเพราะว่ามันเป็นของยูทูบมันจะเด้งขึ้นมาตามพวกเนี้ยนั่นแหละเอ่อการที่เคยยกเวตมากๆแล้วมายกเวตน้อยอันนี้ถามไปแล้วนะครับ Uncle Roger เคยดูครับที่เป็นคนมาเลเซียใช่ไหม Hiya หรือ Fuyo อะไรงี้ใช่ไหมไอ้คนนี้ใช่ไหมผมเคยดูนะครับสนุกดีตลกดีเห็นหมอแล้วมันจะหายป่วยโรยเชื้อโรคกลัวโรคไปหมดเลยก็ดีแล้วครับมีเครื่องดื่มระหว่างไลฟ์มีนะครับเบญจมพันธุ์หรือโรคติดต่อไหมไม่ใช่ครับโรคไขมันในเลือดเกิดจากพันธุกรรมพ่อแม่คุมอาหารออกกำลังกายจะสามารถมีโอกาสเลิกทานยาได้หรือเปล่าหรือต้องกินไปตลอดชีวิตก็แล้วแต่คนนะครับ
ไม่เสมอไปบางคนสามารถที่จะหยุดยาได้แต่บางคนก็หยุดไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องแล้วแต่ว่าคุณสามารถหยุดได้หรือเปล่าบางทีพอเรากินยาลดไขมันแล้วเราออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยสมมุติว่า LDL คอเลสเตอรอลของเราเหลือสักแบบ70อย่างเงี้ยมันต่ำกว่า100เนี่ยถ้ามันต่ำกว่า100ผมจะเริ่มลดยาแต่ถ้ามันยังสูงกว่า100ผมจะช่างมันปล่อยไว้งั้นนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่คุณหยุดกินมันก็สูงขึ้นมาใหม่อยู่ดีแต่ถ้ามันต่ำกว่า100ไปแล้วเนี่ยแปลว่าโอเคขนาดนี้คุมได้ลองลดยาดูซิ ลดยาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตรวจซ้ำว่ามันสูงขึ้นมาอีกหรือเปล่าถ้ามันไม่สูงขึ้นมันอยู่ที่แบบ50เหมือนเดิมดีงั้นเราลดอีกนะครับอยู่ที่50เหมือนเดิมอีกหยุดไปเลยแล้วมันอยู่ที่50อีกไหมถ้าอยู่ที่50ต่ำกว่า100ช่างมันแปลว่าคุณคุมได้แล้วแต่ถ้าเกิด50มันขึ้นมาแบบ100ครั้งต่อไป120ต่อไป140อันนี้แปลว่าคุณต้องกินไปตลอดชีวิตแล้วครับนะลมพิษเรื้อรังแพ้เหงื่อตัวเองต้องไปหาหมอทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาให้เขารักษานะครับกรดไหลย้อนเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมียาที่บรรเทาได้ไหมครับมีครับผมพูดไว้ในคลิปเรื่องของกรดไหลย้อนไปเรียบร้อยแล้วครับลองไปฟังดู เด็กทานกาแฟตั้งแต่อายุน้อยมีอันตรายอะไรบ้าง มีส่งผลต่อการพัฒนาของเด็กไหมครับ ส่งผลต่อสมองครับ กินมาม่าทุกวันสะสมเป็นโทษสะสมเป็นโทษครับ มีก้อนน้ำในไตมีปัญหาอะไรไหมครับ ส่วนใหญ่มักจะไม่มี แต่ถ้าเกิดมันมีการติดเชื้อมีเลือดออกในนั้นก็มีปัญหาได้ครับกินโปรตีนพืชไปนานๆไม่ได้มีผลอะไรนะครับ อาหารเสริมที่ทำให้เทโลเมียร์ยาวไม่ได้ผลอะไรนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ห้ามกินมันไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งครับคนเราเนี่ยชอบเอาคำว่ามะเร็งไปเล่นหลายทีแล้วนะกินอันนั้นเป็นมะเร็งกินนี้เป็นมะเร็งนะครับหรือทำแบบนี้มันถึงจะมะเร็งหายไอ้พวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนทั้งหมดเนี่ยคือไม่ค่อยจะจริงเท่าไรนะส่วนใหญ่แล้วไม่จริงนะครับเล็บเท้ามีรารักษาอย่างไรให้หายขาดต้องไปหาหมอสิครับนะอยู่ๆเราจะมาบอกว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันหายขาดไม่ได้นะครับข้อแรกมันเป็นเชื้อราได้ไงเสียก่อนมันมีความอับชื้นไหมถ้ามีความอับชื้นต่อให้คุณรักษาหายมันก็เป็นอีกนะครับ ต้องแก้ไขอย่าให้มันชื้นเด็ดขาดอาบน้ำเสร็จก็ต้องเช็ดให้แห้งเป่ามันให้แห้งด้วยรองเท้าก็ต้องห้ามอับห้ามไปเหยียบน้ำอะไรที่มันชื้นๆแฉะๆทั้งหมดนะครับอันนี้อันดับแรกเลยนะครับอันดับที่2ก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อราแล้วกินยาฆ่าเชื้อราต้องกินนานด้วยหลายเดือนไม่ใช่กินแค่อาทิตย์หนึ่งไม่ได้นะครับโน่น3เดือนบางอย่างต้อง6เดือนด้วยซ้ำไปนะครับ ยาสเตตินกับความสัมพันธ์กับตับอันนี้ไม่ต้องทำเลยครับยาสเตตินน่ะโอกาสที่มันจะทำให้ตับมันมีปัญหาน้อยมากนะครับแล้วมันก็ไม่สามารถทำนายได้ด้วยว่าใครจะเกิดถ้าคนไหนจะเกิดมันก็จะเกิดนะครับแล้วถ้าเกิดแล้วมันก็ไม่ได้แก้ยากอะไรเราก็หยุดยาตัวนั้นแล้วเปลี่ยนเป็นสเตตินตัวอื่นก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดกินยาสเตตินทุกตัวแล้วมันมีปัญหาเรื่องตับหมดเราก็เปลี่ยนเป็นยาฉีดก็ได้เหมือนกันนะครับหรือยาตัวอื่นเลยก็ได้นะมันมียาอีกตั้งหลายตัวนะครับ งั้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยสนใจตาม social เสียขนาดนั้นนะครับเพราะบางคนจะบอกเฮ้ยกิน Statin แล้วมันเป็นสมองเสื่อมเป็นอ่าเลือดออกในสมองซึ่งไม่จริงนะมีหมอสมองคนหนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ยชอบพูดอย่างงี้แต่พอเขามีงานวิจัยตัวหลังออกมาซึ่งแบบใหญ่กว่าเดิมอีกเจอว่ามันไม่จริงแกไม่เห็นออกมาพูดเรื่องนี้เลยเงียบไปเลยนะครับเป็นไปเรื่องอื่นเสียเฉยๆนะครับบางคนก็บอกว่าทำให้เป็นเบาหวานมันใช่มันทำให้เป็นเบาหวานได้แต่ คนที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยคือมันก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วเขาไม่ดูแลตัวเองทีนี้พอมากินยาตัวนี้ก็จะหาเรื่องยาใหญ่เลยนะครับนี่แหละต้องไปดูกินยาลดไขมันอนาคตจะไม่เป็นไขมันพอกตับครับไม่เป็นไขมันพอกตับมันจะทำให้ไขมันพอกตับดีขึ้นเสียด้วยนะครับดังนั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปได้ยินมาจากไหนผมเข้าใจแล้วมันมี Influencer อยู่บางคนเนี่ย ชอบบอกว่าการกินยาลดไขมัน Statin เนี่ยมันจะทำให้ไขมันไปสะสมในตับซึ่งไม่จริงนะครับเขาจะพูดถึงว่าเฮ้ยก็เนี่ยมันทำให้มีการมีการสร้างตัวLDL receptor ที่ตับเยอะขึ้นเพื่อที่จับเอาไขมันเข้าไปเก็บสะสมในตับคือถ้าคิดแบบบ้านๆเลยนะมันก็คิดได้แหละคือเอาไขมันยัดเข้าไปในตับตับก็มีไขมันเยอะก็เป็นไขมันพอกตับแต่เปล่าเลยที่มันต้องดึงเข้าไปเพราะว่าตับมันขาดไขมัน นะครับถ้าคุณขาดคุณเก็บเข้ามาคุณก็จะมีปริมาณไขมันที่สมดุลไม่ได้ทำให้ตับมันมีไขมันมากกว่าปกตินะครับเพราะยาสเตตินมันไปลดการสร้างคอเลสเตอรอลในตับเลยทีนี้พอตับขาดคอเลสเตอรอลไม่ได้ตับมันต้องใช้คอเลสเตอรอลในการเอาไปสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆใช่ไหมทีนี้พอมันไม่มีวัตถุดิบในการสังเคราะห์ฮอร์โมนอะไรสักอย่างเลยเนี่ยมันก็เฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ยเราต้องขอวัตถุดิบขอมาจากไหนขอมาจากเลือดดึงเข้ามานะครับดึงเข้ามาเพียงพอ
ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมันไม่ได้ดึงเข้ามาทีเดียวเยอะๆจนกระทั่งล้นตับจนกระทั่งตับมันมีไขมันพอกนะครับดังนั้นเวลาเราฟัง Influencer ที่พูดจาแล้วดูเหมือนกับว่ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคือระวังให้ดีนะความเชื่อดั้งเดิมของเราเนี่ยดีอยู่แล้วหมอทุกคนที่เขาเรียนมาอย่างเยอะเพื่อที่จะรู้เรื่องพวกเนี้ยลึกๆนะครับไม่ได้อยู่ๆเรียนจบมาปุ๊บทำได้เลยผมก็เลยรู้สึกเห็นใจหมอพวกนี้หลายๆคนที่แบบหลายๆคนเขาก็ไม่มีเวลาที่จะออกมาพูดเนาะไม่มีเวลาที่การจะมาอธิบายอะไรนะครับแต่ก็ต้องมาคอยทนแก้ไขข้อความที่แบบ Influencer หลายๆคนเขาทำแล้วมันทำให้มีปัญหาเพราะว่าเวลาคนพวกนี้มีปัญหาเนี่ยมันมาหาหมอทั้งนั้นแหละ คนไหนทำแล้วมันไม่มีปัญหาก็ดีไปนะครับแต่คุณจะรู้ไหมหรือเปล่าว่าคนที่มีปัญหานี่คือหมอที่เราต้องมานั่งแก้ไขความผิดพลาดในหลายๆอย่างพวกนี้แหละไข้สมองอักเสพจากนกพิราบหรือเปล่าไม่ใช่ครับหรือไข้เลือดออกจากยุงลายก็ไม่ใช่เช่นกันครับพังผืดปอดมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรบริหารปอดด้วยมีวิธีบริหารปอดอย่างที่ผมเคยเล่าทำคลิปไปครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับว่าออกกำลังกายปอดทำยังไงพังผืดปอดตัวพังผืดจะไม่มีทางหายนะครับ ต้องไปรักษากับคุณหมอต้องรู้ด้วยว่าพังผืดตัวเองเป็นชนิดไหนซึ่งผมเคยทำเรื่องพังผืดปอดไปแล้วก็ลองไปฟังดูว่าของคุณมันเป็นชนิดไหนได้บ้างนะครับดูแลตัวเองยังไงทำตามที่หมอเขาบอกออกกำลังกายทุกวันถ้าออกซิเจนตกเวลาออกกำลังกายให้ใส่ออกซิเจนแล้วออกกำลังกายอย่าไปอยู่เฉยๆนะครับมันจะยิ่งเป็นญาติเป็น ALS อายุ35ไม่มีวิธีรักษาในปัจจุบันครับบอกเลยแฟนอ้วน100 โลเวลาฮะอ่านไม่ออก Well-Stars Well-Stars ยะออกมาเป็นเส้นเล็กๆเหมือนอืดเด็กอ๋อเวลาถ่ายแต่คงพิมพ์ผิดเนาะปกติไหมครับไม่ปกติครับควรต้องไปตรวจนะครับงานที่อเมริกาผมทำเกี่ยวกับอะไรถ้าฟังคลิปผมทุกวันเนี่ยตอนแรกผมจะอธิบายไว้อยู่แล้วผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับลองไปฟังซ้ำก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับเด่นๆคือปลูกถ่ายปอดนะครับมือลอกเกิดจากอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับคุณอาจจะไปจับอะไรที่ทำให้มือมันมีการระคายเคืองแล้วมันก็ลอกก็ได้หรือบางคนติดเชื้อหลังจากหายจากติดเชื้อมือก็ลอกได้นะครับ Parkinson บวกกับเท้าแบนพออาการของโรคมากขึ้นเท้าจะจิกเวลาเดินเจ็บมากควรทำอย่างไรดีควรไปหารองเท้าที่มันใส่แล้วมันสบายขึ้นนะครับลองไปปรึกษานักกายภาพเรื่องเท้าดูนะครับเขาจะมีการเลือกรองเท้าให้เหมาะสมนะครับหรือถ้าเกิดขี้เกียจไปก็ไปหารองเท้าที่นิ่มๆใส่มาดีกว่ารองเท้าผ้าใบนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับหมอให้กินแคลเซียมคาร์บอเนตและวิตามินดีสามารถกินต่อกันได้นานเท่าไรครับตลอดชีวิตครับ อาหารมื้อสุดท้ายควรเป็นกลางวันหรือกลางคืนสำหรับช่วงทำ IF แล้วแต่คุณชอบเลยครับนะมีก้อนเนื้องอกที่ไทรอยด์เห็นไม่ชัดไม่รู้สึกอะไรบังเอิญไปตรวจแล้วเจอหาหมอเจาะแล้วไม่ใช่เนื้อร้ายก็ดีแล้วครับหมอให้ดูอาการต่อไปดีแล้วครับทำตามที่หมอเขาบอกนะครับเวลาเราไม่สบายใจหรืองงกับคำตอบอะไรเนี่ยถามหมอเขาไปเลยนะครับเราอย่าเอากลับมาแล้วก็กังวลที่บ้านนะครับ ชอบเปิดหายใจทางปากเป็นอะไรไหมเป็นได้ครับลองไปฟังคลิปเรื่องว่าหายใจให้ถูกต้องมันต้องทำยังไงผมเคยเล่าไปแล้วนะครับแล้วก็หายใจทางปากมันไม่ดียังไงผมก็เคยเล่าไปแล้วเหมือนกันนะครับขอบคุณพี่แอลแล้วก็คุณอัศริยานะครับที่สนับสนุนมานะครับ Snack Exercise ต้องทำให้ Heart Rate สูงดีไหมครับดีครับสูงมากๆก็ดีลำไส้แปรปรวนรักษายังไงไปฟังคลิปเรื่องลำไส้แปรปรวนที่ผมเคยทำไปแล้วครับเอ่อมันกระโดดไปไหนแล้ว17ปีสูง112จะสูงเพิ่มขึ้นได้อีกถ้าผู้หญิงอะสูงไม่สูงแล้วครับ ถ้าผู้ชายอะสูงได้อีกวิธีไหนดั้งเดิมเลยครับนอนให้พอออกกำลังกายเยอะๆนะครับกินแคลเซียมกินอาหารให้มันเพียงพอมันก็จะสูงขึ้นได้นะครับเลิกบุหรี่มา5 ปีออกกำลังกายทุกวันปอดจะกลับมาดีเหมือนปกติหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณสูบมานานแค่ไหนนะครับถ้าสูบมาแค่แบบปีหนึ่งโอเคมันน่าจะปกติได้แหละแต่ถ้าคุณสูบมา5ปี10ปีเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีทางกลับมาปกติได้นะครับอย่างน้อยมันจะมีอะไรผิดปกติสักอย่างนี้แหละ อดอาหารบิ่มแค่น้ำเปล่า5-7มันมีผลเสียหรือไม่ควรอย่างไรบ้างสำหรับผมไม่เห็นด้วยกับการทำ water fasting นะ
แต่ก็จะมีดาราบางคนทำ water fasting เหมือนกันนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเปิดโลกเพราะว่าเวลาเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างในสิ่งแวดล้อมมันชัดขึ้นหมดทุกอย่างทั้งประสาทรับรสประสาทรับกลิ่นประสาทหูประสาทการสายตาทุกอย่างมันวิงขึ้นมาหมดนะมันเกิดจากการที่เราอดอาหารนานๆจะมีแบบนั้นมันเป็นสัญญาณของร่างกายในการเอาตัวรอดเพราะว่าถ้าเกิดคุณขาดอาหารนานๆอะร่างกายมันไม่ได้แล้วมันต้องหาอะไรกินแล้วแต่สมัยก่อนน่ะเวลาเราจะหาอะไรกินมันต้องแบบมีเราจะไปล่าตัวอะไรกินได้ไหมเห็นต้นไม้อะไรเราต้องเห็นชัดไหมมันก็เลยทำให้ประสาทสัมผัสทุกอย่างของเราไวขึ้นมาแบบเยอะๆเพื่อที่จะหาของพวกนั้นกินนะครับ แล้วบางคนก็ชอบความรู้สึกนั้น บางคนก็รู้สึกว่านั่นคือสุขภาพดี บางคนรู้สึกว่าการที่เราทำแบบนั้นเนี่ยนานๆทีมันก็จะช่วยลดโรคประจำตัวต่างๆได้นะครับแต่สำหรับผมมองว่ามันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีแล้วกันถ้าถามผมก็จะไม่ทำแล้วก็ไม่แนะนำให้ใครทำด้วยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำแล้วก็เชื่อในการทำแบบนั้นแล้วอยากจะทำต่อก็ลองทำดูแล้วกันนะครับระวังเรื่องของการขาดเกลือแร่ให้ดีเพราะว่าถ้าคุณดื่มแต่น้ำเปล่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย คุณมีโอกาสจะขาดเกลือแร่ได้ทุกตัวเลยทั้งโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมซึ่งแต่ละอันก็ทำให้มีอาการผิดปกติแบบแย่เลยก็ได้นะครับก็ต้องระวังตรงนี้ Omeprazole หลายแบรนด์ขายราคาสูงต่างกับที่ขายตามท้องตลาดอย่างไรน่าจะต่างกันที่การควบคุมการผลิตครับถ้าของแพงแน่นอนว่าน่าจะมีการควบคุมผลิตที่ดีกว่าดังนั้นตัวยาก็จะบริสุทธิ์มากกว่าถ้าตัวที่ไม่ค่อยควบคุมอันนี้ก็บอกไม่ได้แล้วนะครับแต่ผมไม่เคยไปตรวจสอบว่ามันมีปริมาณยาแค่ไหนอย่างไรต่างกันแค่ไหนมีอะไรปนเปื้อนหรือเปล่านี่ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าผมมีตังค์ผมก็กินแบรนด์แพงแต่ถ้าผมไม่มีตังค์ผมกินแบรนด์ถูกแค่นี้ง่ายๆเลยแต่ถ้าคุณกังวลคุณกินแบรนด์ถูกนะครับจะหายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับหวังว่าจะหายแล้วกันนะฮะ อเมริกาไม่มีวิธีในการรักษาไวรัสตับอักเสบบีแบบหายขาดครับไวรัสตับอักเสบบียังหายขาดไม่ได้นะครับโอกาสหายขาดมีเหมือนกันแต่น้อยมากๆเลยนะครับแล้วต้องกินยาไปตลอดชีวิตซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วแล้วก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตจากสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อ2-3ปีก่อนถ้าสงสัยคืออะไรผมทำคลิปไว้2คลิปคลิปแรกไวรัสตับอักเสบบีสำหรับบุคคลทั่วไปแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้วอยากจะให้ไปดูไวรัสตับอักเสบบีที่แบบหมอเขาเรียนกันเพราะว่ามันจะลึกแล้วก็จะมีข้อมูลครบมากกว่านะครับ Water Fasting ยังไม่เคยทำคลิปครับแล้วก็ไม่คิดจะทำด้วยนะครับ ออกกำลังกายมีข้อเสียไหมครับมีครับแต่ข้อดีมันเยอะกว่าดังนั้นผมก็ไม่สนใจเรื่องข้อเสียมันนะครับนักฟุตบอลปะทะกันเข่าผู้รักษาประตูกระแทกกับหัวนักเตะปรากฏว่าน็อกสลบไปเลยน่ากลัวมากนั่นสิครับอืมหายส้นเท้าแตกเพราะว่าใส่รองเท้านิ่มๆดีแล้วครับยาต้านซึมเศร้าจะไม่มีฤทธิ์เหมือนกัญชาครับยาต้านซึมเศร้าคุณลองไปถามคุณหมอแมวน้ำดูนะครับเป็นหมอทางด้านจิตเวชน่าจะตอบคุณได้ดีกว่านะครับ อืมปวดท้องแบบระบมไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องไปตรวจนะครับคือถามผมในเนี้ยถ้าผมมีข้อมูลไม่ครบหรือคุณเล่าอาการมาแค่สั้นๆเนี่ยมันเดาไม่ได้นะถ้าผมตอบผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะปวดเมนก็ได้คุณอาจจะอาหารเป็นพิษก็ได้นะครับคุณอาจจะมีนิ่วอยู่ในนั้นก็ได้คุณอาจจะมีแผลในกระเพาะอาหารคุณอาจจะเป็นกรดไหลย้อนคุณอาจจะมีอ่าเรื่องของท่อน้ำดีอักเสบก็ได้นะครับ หรือคุณอาจจะเป็นโรคอย่างอื่นก็ได้หมดทุกอย่างคุณอาจจะมีแก๊สในกระเพาะเยอะเกินไปก็ได้คือสรุปมันก็ได้ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นอะไรอะตอบไม่ได้ไงครับมันต้องไปตรวจดูนะครับแล้วก็ต้องมีประวัติมากกว่านี้นะครับประจำเดือนมาเป็นก้อนเลือดไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งครับหากกินอาหารเย็นมีผลต่อหัวใจจริงไหมไม่เกี่ยวอะไรกันหรอกครับทำไมเลือกมาทำงานที่อเมริกาเพราะว่า work life balance มันดีกว่าประเทศไทยครับคนเป็น stroke มีโอกาสหายเป็นปกติไหมครับบางคนหายแล้วบางคนก็ไม่หายนะครับ กาแฟ Decaf ที่สกัดด้วยสารเคมีอันตรายไม่ควรกินเป็นเรื่องจริงไหมครับไม่จริงครับพวกการที่บอกว่าสกัดนั่นสกัดนี่แล้วมันเป็นอันตรายเนี่ยมักจะไม่จริงนะมักจะไม่จริงเกือบทั้งหมดอะไม่จริงเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่าเหมือนที่เถียงกันเรื่องของน้ำมันหมูกับน้ำมันพืชบอกว่าน้ำมันพืชมีการสกัดด้วยสารเคมีขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันเจือปนแล้วก็เป็นอันตรายกว่าน้ำมันหมูซึ่งอันนี้ไม่จริงเลยนะครับอืม Coracetate กินนานๆมีผลต่อสมองไหมครับมีครับใส่กำไลหินอะไรบ้างก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ
ไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงไปตลอดเวลานะครับอย่างนี้ก็มีหินหลายอันปนกันอยู่นะครับซึ่งหินอะไรบ้างก็จำไม่ได้เหมือนกันลูกกลิ้งเข็มบนหนังศีรษะเพื่อให้ผมขึ้นได้ผลจริงหรือเปล่าเป็นอันตรายไหมอันนี้ต้องลองไปถามคุณหมอผิวหนังดูสำหรับผมมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะครับ65ข้อเข่าเสื่อมคาร์ดีโอแบบไหนให้ปอดหัวใจแข็งแรงขี่จักรยานเนี่ยครับเป็นจักรยานแบบตั้งที่นะครับแล้วก็ตั้งให้มันหนักหน่อยนะครับอืม 3อาทิตย์ที่แล้วเป็นไข้ไอ2วันมีเสมหะเยอะไปหาหมอได้ยาครับเสมหะยาภูมิแพ้ตอนนี้เสมหะเมื่อวานมีเลือดออกมานิดหนึ่งตอนนี้ไม่มีเลือดแล้วเป็นอะไรไหมถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับปล่อยให้มันหายเองก็ได้แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยอันนี้ต้องกลับไปหาหมอเข้าใหม่นะครับมีความเห็นอย่างไรกับกัญชาไหมครับอืส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยกับกัญชานะที่จะเอามาใช้แบบที่คนเขาใช้กันในตอนนี้นะครับคือคุณควรจะให้มันชัดเจนไปเลยตกลงเอากัญชามาใช้เพื่อสันทนาการเพื่อความสุขส่วนตัวหรือเพื่อรักษาโรคนะครับ ถ้าจะบอกว่าเอาของที่ใช้มารักษาโรคมาสูบเล่นกินเล่นกินเข้าไปบอกใครคนไทยปลูกแล้วก็กินเล่นเข้าไปเพื่อที่จะหวังรักษาโรคผมว่านั่นน่ะ BS หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าขี้วัวนะครับไปหาดูแล้วกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเราไม่แนะนำนะ ถ้าจะใช้ในการรักษาก็ต้องบ่งบอกให้ชัดเจนเลยว่าใช้ในการรักษาแล้วใช้ในการรักษาต้องทำภายใต้การควบคุมของแพทย์เนื่องจากว่ามันจะต้องมีการควบคุมปริมาณกัญชาที่อยู่ในสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วกัญชาที่เรากินเข้าไปมันต้องเป็น CBD เสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ THC เยอะนะครับไม่งั้นมีผลต่อจิตประสาทเยอะแล้วต้องรู้ปริมาณที่ชัดเจนไม่มีสิ่งเจือปนไม่ใช่ว่าไปเอาใบอะไรมาต้มเอาเองนะครับเอาดอกเอาใบมาทำเอาเองไอ้อย่างเงี้ยคือไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ที่มีจะมีหนังสือพิมพ์อยู่ค่ายหนึ่งอะโปรกัญชามากเนื่องจากว่าคนในนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่คนน่ะที่แบบโปรกัญชานะทำวิจัยกัญชาขายเรื่องกัญชาหรือออกมาต่อต้านวัคซีนคือกลุ่มเดียวกันหมดคนหน้าเดิมเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าคนพวกนี้มันคือโดนล่อลวงไปด้วยเรื่องหนึ่งแล้วมันก็จะตามไปด้วยเรื่องอื่นนะครับให้โปรกัญชาขายกัญชาจริงๆก็ทำเสียเองด้วยมันถึงต้องขายไงทำวิจัยเสียเองก็เลยต้องเชียร์นะครับอันนี้ บอกตรงนะไม่เห็นด้วยเลยนะครับทำให้คนมีปัญหาเยอะแยะไปหมดนะฮะดังนั้นถ้าถามผมเรื่องกัญชาผมจะบอกเลยว่าสำหรับผมนะมันใช้ในทางการแพทย์ได้แต่ถ้าให้ผมเป็นแพทย์ใช้เองผมก็ไม่ใช้ผมจะไม่เลือกใช้กัญชาเป็นตัวแรกในการรักษาอะไรก็แล้วแต่ทั้งโรคการเจ็บป่วยซึมเศร้านอนไม่หลับหรือว่าทานอาหารไม่ได้ผมจะใช้ตัวอื่นก่อนเพราะว่ามันได้ผลมากกว่ากัญชาเสียอีกคุณจะใช้ตัวที่มันไม่ได้ผลทำไมล่ะใช่ไหมอืม ปอดเป็นพังผืดทำไมเหนื่อย เพราะว่าส่วนที่มันเป็นพังผืดไปแล้วมันไม่สามารถทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซได้อีกต่อไปแล้วครับสมัยก่อนตอนไม่รู้จัก Food Coma หาวตลอดเวลานั่งเรียนคาบเช้าตอนนี้รู้จักแล้วก็ดีนะครับลดการกินคาร์บกาแฟก็ดีแล้วครับ86ปีติดโควิดแต่คุณยายอยู่ทางศูนย์ดูแลอยู่ตอนนี้ไม่มีไข้มีไอนิดหน่อยดูแลอยู่แนะนำด้วยก็ยังไม่มีอะไรครับแนะนำก็คือลองตรวจออกซิเจนของคุณยายบ่อยๆแล้วกันถ้ามันต่ำกว่า95นี่ต้องพาไปรักษาแล้วนะครับแต่ถ้ามันยังโอเคอยู่ก็ไม่มีอะไรให้คุณยายดื่มน้ำเยอะๆแล้วอย่าลืมเดินบ่อยๆเพราะว่าโควิดมันทำให้เกิดริ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วเกิดตอนไหนก็ได้นะเกิดตอนกำลังเป็นโควิดเกิดตอนหายไปแล้ว หรือนานๆหลังจากโควิดผ่านไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยก็เป็นริ่มเลือดในร่างกายได้ดังนั้นถ้ากินน้ำไม่พอเดินไม่ได้ไม่ยอมเดินเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาสักที่หนึ่งแล้วมันหลุดไปอุดตันที่ปอดอันนั้นจบชีวิตเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะต้องระวังตรงนี้นะครับหลังฉีดคีลอยด์ได้ประมาณ6เดือนแล้วผิวแตกทั้งตัวอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันต้องกลับไปหาหมอผิวหนังแล้วนะครับไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับผิวแตกทั้งตัวถ้ามันจะแตกมันก็แตกเฉพาะตรงคีลอยด์นั่นแหละถ้ามันแตกทีเดียวทั้งตัวฉีดตรงคีลอยด์ที่มือแล้วตัวแตกทั้งตัวนี่ไม่น่าจะใช่จากการฉีดแล้วครับน่าจะเป็นเหตุผลอื่นแล้วครับ นอนไม่ปิดไฟนอนไม่อิ่มง่วงเฉื่อยชาเลยมาเผาผลาญน้อยหรือเปล่าก็บางคนก็มีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันนะครับกินน้ำเปล่าวันละ6ลิตรอันตรายหรือเปล่ามันก็ดูเยอะไปหน่อยเนาะผมว่าดูเยอะไปหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณกินอย่างงี้มาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ก็น่าจะถือว่ากินได้แล้วกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ไปดูระดับระดับโซเดียมในร่างกายด้วยนะเพราะว่ามันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่า primary polydipsia เกิดพวกแบบวันๆกินแต่น้ำกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยจนกระทั่งโซเดียมต่ำนะครับ
แล้วเวลาโซเดียมต่ำมากๆเนี่ยพวกนี้จะมีความเพี้ยนอย่างหนึ่งคือสมองเขาจะคิดไม่เหมือนกับคนอื่นเขาจะเพี้ยนเขาจะมีตรรกะแปลกๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็กินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเคยเจอเคสหนึ่งตอนอยู่ไทยเป็นพระนะครับแล้วพระรูปนี้เนี่ยคือมีความเชื่อในการดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็อั้นปัสสาวะด้วยเพราะบอกว่าเราต้องอั้นปัสสาวะเยอะๆเพื่อให้มันให้ปัสสาวะของเรามีพูดง่ายคือไปเชื่ออะไรที่ไม่ใช่พุทธศาสนาแล้วอะเป็นพระแต่ไปเชื่ออะไรแปลกๆคือต้องกินน้ำเยอะๆให้ปวดฉี่เยอะๆแล้วก็ปวดแล้วก็อั้นๆๆๆไว้แล้วถึงปัสสาวะออกมาทีเดียวแล้วเอาปัสสาวะเนี่ยไปให้คนอื่นดื่มกินให้คนอื่นนะให้คนอื่นนะถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วพระรูปนี้คือโซเดียมต่ำมากเลยเหลือ120จากปกติควรจะประมาณ135-145แกเหลือ120ตรรกะเพี้ยนหมดรักษาไม่ได้ด้วยคือจะรักษาก็ไม่ยอมจะให้หยุดกินน้ำแกก็ไม่ยอมหยุดจะให้หยุดอั้นฉี่แกก็ไม่ยอมทำคือทำอะไรก็ไม่ยอมทำอย่างงั้นมาโรงพยาบาลทำไมเราก็เลยบอกพระไปเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าท่านเชื่อในเรื่องนี้เพราะเหตุผลใดนะครับแต่ในทางการแพทย์มันไม่ถูกต้องนะครับท่านเรียนมาทางพระเรียนมาทางพุทธผมก็เคารพที่ท่านคิดแต่ผมเนี่ยเรียนมาทางหมอนะครับเราต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญในสายของตัวเองดังนั้นในเรื่องที่ผมเรียนมาเนี่ยท่านก็ต้องให้เกียรติผมจะรู้มากกว่าท่านแน่นอนอยู่แล้วไม่มีทางที่ท่านจะรู้มากไปกว่าผมส่วนในทางพุทธท่านก็ต้องรู้มากกว่าผมอยู่แล้วผมไม่มีทางรู้เท่าท่านแน่นอนอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้เรียนทางนั้นต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันผมก็บอกไปเลยว่าถ้าถามความเห็นผมคิดว่าควรจะต้องแก้ไขภาวะนี้ด้วยการกระทำแบบนี้ต้องลดปริมาณน้ำลงเพราะว่าขณะนี้มันทำให้สมองของท่านเนี่ยมีปัญหาไปแล้วท่านอาจจะคิดว่าปกติแต่มันไม่ปกตินะแล้วผมก็คุยไปตรงๆอย่างงี้จะรักษาไม่รักษานะสุดท้ายแกก็ไม่ยอมเลิกเพราะบอกว่าถ้าอย่างงั้นเนี่ยให้ท่านอยู่โรงพยาบาลต่อไปเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ท่านแล้วถูกไหมคือเราก็ให้วันๆนะนั่งกินข้าวเรามาคุยเสร็จปุ๊บท่านก็ไม่ยอมรักษา ผมก็เรียกญาติโยมเรียกครอบครัวมาคุยบอกว่าเนี่ยก็ท่านไม่ยอมรักษาจะให้ผมทำยังไงนะครับผมก็บอกถ้าอย่างงั้นเนี่ยผมทำอะไรไม่ได้นะถ้าทำไม่ได้ผมก็ต้องให้ท่านกลับวัดไปนะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันจะรักษาท่านก็ไม่ยอมนะครับพูดยังไงท่านก็ไม่ยอมอยู่ดีเราบอกโอเคถ้างั้นเราก็ไม่รักษาผมก็ปล่อยท่านกลับวัดไปเลยนะครับง่ายๆอย่างงั้นเลยเพราะว่าเราต้องเคารพในการตัดสินใจของใครคนใดคนหนึ่งด้วยถ้าท่านแบบคิดอย่างงั้นก็ทำอะไรไม่ได้อะคุณจะไปจับพระมัดแล้วก็ห้ามกินน้ำมันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ นั้นก็อันเนี้ยเรื่องนี้ก็เลยเป็นการบอกว่าบางทีเราทำให้ดีที่สุดในมุมมองของเราก็เพียงพอแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนอื่นเขาทำตามเรานะครับโดยเฉพาะบางคนบอกว่าเนี่ยคนนี้เขาไม่ยอมไปหาหมอสักทีเลยเขาเป็นโน่นเป็นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับเราทำได้แค่อธิบายให้เขาฟังแต่เราไม่สามารถจับเขาไปหาหมอได้ถ้าเขายังไม่เป็นอันตรายกับตัวเองหรือผู้อื่นนะครับแพ้กาเฟอีนมีวิธีแก้ไหมไม่มีครับเวลาง่วงหรือโตขึ้นฮะหรือโตขึ้นแล้วจะปวดหัวถ้าโตขึ้นแล้วปวดหัว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมโตขึ้นแล้วปวดหัวนะครับถ้าโตขึ้นแล้วปวดหัวต้องไปหาหมอแล้วนะว่าทำไมเกี่ยวอะไรกับการที่มันตัวโตขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าแพ้กาเฟอีนก็อย่าไปกินมันสิครับไปกินอย่างอื่นแทนก็ได้นะกินน้ำแข็งเอาก็ช่วยทำให้เราไม่ค่อยง่วงได้กินโสมก็ได้อะไรเงี้ยนะครับขอบคุณคุณฉันทนานะครับที่สนับสนุนมานะครับเวลาไอขนลุกแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมครับอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมแล้วต้องขนลุกนะเวลาโดนมีดของมีคมบาดเลือดออกไม่มากหน้ามืดเป็นลมแต่เลือดออกจากสาเหตุเกือบไม่เป็นอะไรตกใจครับ คนเรากลัวมากๆก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับถ่ายอาทิตย์ละกี่วันถึงถือว่าปกติน้อยที่สุดคืออาทิตย์ละ1 วันแต่ต้องเป็นการถ่ายที่ปกติออกมาโดยที่คุณไม่มีอาการแน่นท้องท้องอืดหรืออาการอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างอาทิตย์นั้นครับแล้วตอนถ่ายก็ต้องถ่ายง่ายไม่ใช่โอ้โฮต้องเบ่งถ่ายต้องกินยาถ่ายอย่างงั้นถือว่าไม่ปกตินะครับขาหนีบมีรอยดำๆแผลไม่สวยงามใช้อะไรแก้ได้บ้างไม่สามารถตอบได้ครับต้องไปหาหมอผิวหนังเขาตรวจดูว่ารอยดำๆนั้นมันเป็นอะไรต้องแก้อะไรจากอะไรนะครับ เวลาจับเลือดมันจะช่วยลดการเกิดริ่มเลือดจาก Long โควิดได้บ้างไหมครับไม่ได้ครับมีวิจัยว่าสารแทนความหวานมีอันตรายไหมครับมีครับผมเคยพูดไปแล้วด้วยนะครับเคยทำคลิปอธิบายตรงนั้นไปแล้วลองไปหาดูแล้วกันนะครับ Infected atelectasis ปกติผมไม่เคยใช้คำนี้เลยนะแปลกดีที่มีคนใช้คำนี้
Atelectasis ก็คือปอดบริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอากาศนั้นมันก็เลยแฟบไปถ้ามันแฟบไปอยู่ในนั้นส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่เรามีพวกเมือกเสมหะอะไรไปอุดพออุดนานๆมันก็แฟบนะทีนี้พอมันแฟบอุดนานๆในเสมหะตัวนั้นมันก็เกิดการติดเชื้อขึ้นมาแล้วก็กลายไปเป็นปอดอักเสบได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเรียกว่าเนี่ยมันเป็น pneumonia นะครับแล้วก็มักจะเรียกว่า post obstructive pneumonia จากการที่มีอะไรไปอุดแล้วก็เกิด pneumonia ขึ้นมา แต่ยังไม่เคยเรียกว่า infected atelectasis เลยนะฮะอันนี้ก็แปลกดีจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ไหมครับมันจะไปถามผมแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยนะแม่ไม่รู้ครับเออแต่จริงๆเนี่ยผมก็สามารถตอบคุณได้อย่างหนึ่งนะว่าอันนี้ขอตอบเป็นทางวิทยาศาสตร์เลยแล้วกันแล้วคุณไปคิดเอาเองว่ามันจะเป็นยังไงผมขอตอบว่าการเกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยเกิดได้แล้วก็เกิดไม่ได้พร้อมกันเป็น superposition ถ้าไม่เข้าใจเรื่อง superposition ให้ไปอ่านเรื่องแมวของ Schrödinger นะครับงงไงงงก็ไปฟังไปหาอ่านเอาครับมีคนอธิบายไว้เยอะแยะไปหมดนะครับแมวของ Schrödinger นี่คือเป็น thought experiment ความคิดนะครับคิดไว้เฉยๆว่าในกล่องหนึ่งเนี่ยที่เรามองไม่เห็นมีแมวอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันก็มีก๊าซพิษอยู่อันหนึ่งมีโอกาสที่มีของไปกระแทกก๊าซพิษแล้วก๊าซพิษมันจะแตกแล้วแมวมันจะตายแต่มันก็มีโอกาสที่ไอ้กล่องที่เก็บก๊าซพิษเนี่ยมันจะไม่แตกแล้วแมวก็ไม่ตายนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าแมวมันตายไม่ตายก็คือต้องเปิดออกมาถ้าเปิดปุ๊บไม่แมวตายแมวมันก็ไม่ตายแต่ว่าก่อนเปิดนี่สิไม่มีทางรู้ไม่มีทางรู้ไม่มีทางอะไรทั้งสิ้นแล้วมันก็จะมีภาวะหนึ่งเรียกว่า superposition คือมีทั้งแมวตายแล้วแมวไม่ตายอยู่ด้วยกันพร้อมกันนะครับแล้วมันจะกลายไปเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวก็ต่อเมื่อคุณเปิดแต่ทีนี้มันก็มี Multiverse หลายจักรวาลหลายความเป็นจริงความเป็นจริงก็มีหลากหลายประเภท คุณอาจจะมีความเป็นจริงทั้ง2อันใดอันหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณไปสังเกตมันการสังเกตเนี่ยจะทำให้ความจริงมันยุบลงเหลือหนึ่งเดียวซึ่งจะเป็นอันใดอันหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีทั้ง2อันแต่มันอยู่คนละคู่ขนานของโลกก็ได้ดังนั้นสงครามนิวเคลียร์เกิดได้ไหมครับเกิดได้ครับแล้วก็เกิดไม่ได้ครับพร้อมกันด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าของเราจะยุบลงมาแล้วเหลือความจริงอันใดอันหนึ่งอันไหนนะฮะเพียงแต่ว่าคนที่เขามีนิวเคลียร์ในมือเนี่ยไม่อยากใช้นิวเคลียร์หรอกเขาเอาไว้ขู่เฉยๆนั่นแหละ นะฮะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไปเนี่ยตัวเขาเองก็แย่นะครับมันไม่มีอะไรไม่มีใครได้ประโยชน์จากการเอาระเบิดนิวเคลียร์มาใช้มันมีแต่ทุกคนได้ผลเสียหมดเท่านั้นเองนะครับ Scoliosis แบบ mild อันตรายไหมไม่ครับไปทำโยคะไปโหนบาร์แล้วกันนะครับทำไงให้หยุดขี้เกียจแล้วไปอ่านหนังสือทำแบบฝึกหัดไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับผมมันต้องอยู่ที่ใจเลยนะครับ ต้องอยู่ที่ใจต้องต้องลองกล้าๆหน่อยนะครับไปจัดกระดูกดีไหมครับเลือกที่จัดดีๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจัดผิดอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าเคยมีคนที่อ่าเขาจัดไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ไม่รู้ต่างเขาไปหมุนคออย่างเงี้ยเส้นเลือดตรงเนี้ยขาดฟึบอัมพาตเลยนะครับแล้วก็ไม่หายด้วยตลอดชีวิตนะครับอายุที่ผมเห็นในข่าวอายุน่าแบบ20กว่าๆเองมั้งไปจัดกระดูกป๊อกเสร็จเลย เคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะครับก็หวังว่าคุณจะไม่ใช่คนนั้นแล้วกันนะครับเคยตามคลิปเกี่ยวกับ Lifetime Medicine บ้างหรือเปล่ายังไม่เคยทำครับ Lifetime Medicine นี่ไปถามนี่เลยพี่โอ๊กสมิธแกเพิ่งเรียนจบ Lifetime Medicine มาใช่ไหมครับเอ๊ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งก็เรียนรุ่นเดียวกับพี่โอ๊กเดี๋ยวอาจจะเอามาไลฟ์ได้แกเป็นอ่าชื่อจริงชื่อวันวิพุตสรรพสิทธิวงศ์นะครับถ้าจำนามสกุลไม่ผิดนะ ชื่อฟ้าแกก็ทำช่องด้วยช่องยูทูบBlue Channel เดี๋ยวขอลองหาก่อน Blue Channel ใช่หรือเปล่า Blue ไม่ใช่ Blue Zone Blue Zone by เดี๋ยวลองดูก่อนว่าชื่อ Blue Zone อะไรสักอย่างนี่แหละBlue Zone Thailand นี่ชื่อ Blue Zone Thailand แล้วก็เดี๋ยวแชร์ให้ดูหน้าตาเป็นไงนี่เลยคนนี้
เพื่อนผมเลยรุ่นเดียวกันนะครับแกก็ทำคลิปหลายๆอันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกเนี้ยมีหลายอย่างนะครับเป็นหมอดูแลชะลอวัยที่บำรุงราษฎร์นะครับอืมนั่นแหละให้ดูประมาณนี้แอป Robinhood จะยุติให้บริการอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วเราไม่ได้เล่น Robinhood นะครับไม่ได้เป็นคนที่ชอบยิงธนู ตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เต้านมเจอถุงน้ำซีสต์หลายถุงขนาด 0.7 มิลหมอบอกไม่อันตรายตามให้เชื่อตามหมอครับแต่ถ้ากังวลควรไปตรวจ6เดือนครั้งได้หรือเปล่าครับตรวจบ่อยไม่มีปัญหาครับอยากจะทำก็ได้ครับนี่อีกแล้วใช้ตัวย่อข้าพเจ้าไม่รู้จักระหว่าง AS กับ KCN มันย่อมาจากอะไรเออหากพูดถึงความอันตรายตัวไหนอันตรายกว่ากันคือมันย่อมาจากอะไรผมยังไม่รู้เลยจะอธิบายได้ยังไงนะครับดังนั้นใครจะใช้ตัวย่ออะไรเอาตัวจริงมาครับไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณใช้ตัวย่อผมจะใช้ตัวย่อบ้างแล้วดูซิว่าคุณจะรู้เรื่องหรือเปล่านะบอกตัวเต็มๆมาสิแหมหรือคุณตั้งใจแกล้งข้าพเจ้าเนี่ยนะพวกเนี้ยชอบแกล้งนะนิสัยไม่ดีชอบแกล้งเราผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างในโลกนี้นะครับเราก็บอกให้มันง่ายๆให้ผมเข้าใจหน่อยสิใช่ไหมครับ 71ติดโควิดมา7วันแล้วหมอให้ยา Molnupiravir มากินครบแล้วแต่ยังไอเยอะมากเสมหะโดยเฉพาะตอนนอนอันนี้กินยาแก้ไอยาคลายาลมก็ยังไม่หายสามารถทำอะไรได้เพิ่มมั่งไปตรวจก่อนว่าคุณมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับเพราะพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเสมหะเยอะบางทีมันเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียตามมาก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับถ้าตอนนอนลงไปปุ๊บเป็นปั๊บกรดไหลย้อนแง่ๆเลยต้องเป็นอย่างงี้คือไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนว่าต้องแก้ยังไงนะ ถ้านอนปุ๊บเป็นปั๊บกรดไหลย้อนชัวร์100%ไปแก้กรดไหลย้อนก่อนแต่ถ้านอนลงไปผ่านไป15-20นาทีชั่วโมงหนึ่งแล้วถึงจะเริ่มไอไอ้นี่แหละเป็นเพราะของที่อยู่ในห้องนอนหรืออากาศที่มันเย็นจนเกินไปถ้าอากาศเย็นอากาศแห้งพัดลมแอร์หรืออะไรเป่าโดนหน้าเนี่ยเป็นแน่นอนถามว่าทำไมสมัยก่อนไม่เป็นก็เพราะว่าสมัยก่อนคุณยังไม่ติดโควิดไงครับตอนที่คุณติดโควิดแล้วหลอดลมมันก็มีความอักเสบความไวขึ้นดังนั้นอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ไอแล้วครับบางทีพูดมากก็ไอถูกไหม ต้องไปแก้ตรงนั้นน้ำเต้าหู้ทานบ่อยไม่ได้มีผลกับเนื้องอกมดลูกครับเป็นหอบหืดตอนราวๆ14ขวบตอนนี้ผ่านมา8ปีโดยไม่มีอาการอะไรเลยแต่สิ้นปีนี้กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศมีโอกาสที่สภาพแวดล้อมใหม่จะทำให้มีการกำเริบหรือเปล่าทำให้มีการกำเริบได้ครับดังนั้นเผื่อยาไว้หน่อยดีกว่านะยิ่งถ้าเราไปต่างประเทศมันเราไม่ใช่ประเทศเราอะมันหาหมอลำบากเราก็ไม่รู้ว่าหมอหน้าตาเป็นยังไงหาได้ที่ไหนหรือว่ายาตัวนั้นเราจะซื้อได้หรือเปล่าซื้อยาที่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้ของง่ายบางอย่างก็ไม่สามารถหาซื้อได้ต้องให้หมอเป็นคนสั่งเท่านั้นเราจะหาหมอมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายดังนั้นเอายาไปเผื่อครับเพื่อความแน่นอน Maltodextrin กินเพื่อเพิ่มน้ำหนักมีผลกระทบต่อร่างกายไหมครับสามารถผสมกับ Whey Protein มีผลครับผมไม่ค่อยแนะนำให้กิน Maltodextrin มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วยซ้ำไปนะครับเวียนหัวบ้านหมุนทำยังไงถึงหายผมเคยทำคลิปเรื่องของบ้านหมุนไปแล้วนะครับลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับเพราะมันไม่ได้ตอบง่ายๆคุณต้องแก้ก่อนเลยออกกำลังกายหรือยังนอนเพียงพอหรือเปล่าความเครียดไม่มีแล้วแน่ใจนะไม่ใช้ยาเสพติดนะครับสารเสพติดทุกประเภทเลยทั้งบุหรี่กัญชากาแฟเอ่ออะไรอะแอลกอฮอล์พวกนี้ต้องแก้ให้หมดทุกอย่างนะครับอาหารทานเพียงพอหรือยังถ้าทำทุกอย่างได้เพียงพอทุกวันแล้วเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันเนี้ย ต้องกลับไปหาหมอแล้วดูว่ามันเป็นเรื่องของหินปูนในหูมันหลุดออกมาหรือเปล่าถ้ามีหลุดออกมาต้องไปทำกายภาพให้หายแล้วคุณก็ต้องฝึกวิธีการกายภาพของหูด้วยนะครับถ้าจำไม่ได้ไปฟังไลฟ์เรื่องของพวกนั้นดูนะครับกินแมกนีเซียมได้ครบปริมาณต่อวันจะกลับไปชดเชยแร่ธาตุที่เคยดึงมาจากกระดูกได้หรือไม่ไม่ครับมันจะไม่ชดเชยแต่ถ้ามันโดนดึงมาแล้วมันก็จะไม่ดึงออกมาอีกมันก็จะหยุดแค่นั้นนะครับการที่เรากินมากกว่านั้นมันไม่เอายัดเข้าไปในกระดูกหรอกครับ หมอที่เราปวดกรามและหูลามไปท้ายทอยอันนี้ตอบไม่ได้ว่าเป็นจากอะไรนะหมอให้ไปหาหมอฟันมันเป็นที่ฟันเหรอครับบางคนก็เป็นที่ฟันครับบางคนก็เป็นที่ข้อต่อระหว่างตรงกรามบนกับกรามล่างเราเรียกว่า TMJ นะถ้าตรงนี้อักเสบมันก็จะมีอาการปวดได้นะครับพูดมากแล้วชอบเวียนหัวเป็นเพราะว่าไม่ได้หายใจครับหายใจไม่ทันพูดน้อยๆสิครับจริงๆคนเราไม่ควรพูดมากอยู่แล้วนะด้วยเหตุผลต่างๆนานาถูกไหมเราควรจะพูดให้มันเหมาะสมพูดมากก็ไม่ดีเวลาผมอยู่ใกล้คนพูดมากเนี่ยเราก็ไม่อยากจะฟังถูกเปล่า
เราก็นี่พูดเยอะจังเลยเว้ยน่าเบื่อนะอะไรเงี้ยพูดอยู่ได้เราก็ถ้าเรารู้ตัวว่าเป็นการพูดมากนะจริงๆร่างกายจะเตือนเฮ้ยพูดมากไปแล้วนะหยุดพูดสักนิดก็ยังดีไม่พูดไม่ตายหรอกนะพูดน้อยๆลงหน่อยนะครับอืมก็ได้พวกนี้เกี่ยวข้องกับการหายใจเป็นหลักแต่ว่าดีแล้วแหละที่เราเป็นนะเพราะเราจะได้เลิกพูดมากเราพูดน้อยๆใช้ได้ต้องเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะครับ จะต่อยหนักไม่ได้ถ้าเราไม่มีกำลังกล้ามเนื้อดังนั้นเราก็ต้องพูดน้อยต่อยหนักแล้วการจะต่อยหนักได้ไปเล่นเวตครับจะได้แข็งแรงนะครับพฤติกรรมซ้ำที่เกิดจากร่างกายทำให้เราชินกับมันใช่ครับกินแอลกอฮอล์แรกๆจะเมาเร็วกินไประยะหนึ่งก็คอแข็งขึ้นใช่ครับเป็น COPD แล้วจะมีชีวิตอยู่ได้สักกี่ปีแล้วแต่ความรุนแรงของ COPD ครับไม่เท่ากันด้วย Hypertension what could be the cause how would I know there's a lot of causes there huh aldosterone ruled out diagnostic not found. Is this really in English or what is it? Low potassium but relatively okay. Low potassium is not normal. Take an acetylation now down to 130 over 90. That's still not normal. Well, it depends if you have low potassium and metabolic alkalosis. That is something you have to go and look for other things. You have normal aldosterone doesn't mean anything. You can have renin issues, right? Have you ruled out the renin issues? That's the thing. You have to go take a look at that. And it depends because either you have high aldosterone, high renin system, or also another thing that could be possible is the receptor aldosterone is very sensitive. You can actually have aldosterone effect without having hyperaldosteronism. So that's one of the things you could go back to take a look at with the doctors and then see what happens because potassium should not be normal. Potassium regulations is is regulated by this aldosterone. So that's my answer. อืมหมอทำอาหารเสริมขายได้ไหมผมไม่อยากทำครับขี้เกียจนะแต่ถ้าใครจะทำก็แล้วแต่เขาเลยแล้วกันนะครับมันกระโดดไปตรงไหนแล้วเนี่ยอธิบายเรื่องวัคซีนหน่วยทำไมต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าเพื่อป้องกันการเกิดอาการหนักจากตัวโรคที่เราเป็นครับมันเลยต้องฉีดนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยมันมีช่วงไข้ทรพิษระบาดเนี่ยหรือพวกฝีดาษระบาดเนี่ยแล้วไม่มีวัคซีนตายกันเป็นเบื่อเลยนะครับแล้วพอตั้งแต่มีวัคซีนก็สามารถช่วยได้แล้วจริงๆเนี่ย WHO เนี่ยเพิ่งจะออกรายงานมาประมาณไม่หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่านวัตกรรมชิ้นเดียวในโลกนี้ซึ่งช่วยเหลือมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือวัคซีนเออวัคซีนที่พวกคุณเนี่ยเถียงกันเยอะแยะไปหมดที่มีหลายๆคนมาพูดมันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างงี้นะครับฉีดแล้วมันเป็นนั่นเป็นนี่ไอ้นี่แหละครับที่ช่วยเหลือคนไว้เยอะมากมายแต่ก็น่าเนาะเวลาที่เราเจอของดีที่มันช่วยเหลือคนไว้มากมายเนี่ยก็ต้องมีคนที่เขาเสียประโยชน์แล้วก็หิวแสงก็ต้องไปพยายามเกาะแสงของวัคซีนแล้วก็พูดไปอย่างงู้นอย่างงี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจคนพวกนั้นเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยมีค่าเท่าไรเวลาปลูกถ่ายปอดผมไม่ต้องผ่าเองครับ ผมไม่ใช่หมอทางศัลยกรรมนะครับแต่ผมจะใช้ยาตัวอื่นๆในการช่วยมากกว่าผู้ชายจะกินโปรตีนจากถั่วเหลืองไม่มีอะไรต้องระวังครับไม่ค่อยกินผักกินอะไรแทนดีครับผลไม้ครับแอสไพรินเรากินได้ตลอดเวลาแน่นหน้าอกหรือเปล่าไม่ครับแต่ถ้าคุณแน่ใจจริงๆว่าใช่จากหัวใจเนี่ยเราก็ไม่ได้กินแอสไพรินครับเราต้องกินตัวอื่น Isosorbide Dinitrate นะครับไอ้พวกนั้นการกิน Low Carb High Fat พวกเนยเยอะๆเห็นมีข้อมูลเยอะเลยไม่ทราบว่าข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างเอ่อข้อมูลเยอะยังไงก็ผิดครับนะถ้าคุณไปดูข้อมูลของจริงที่มาจากงานวิจัยจริงๆจะรู้ว่ามันต้องกินให้สมดุลครับไม่ใช่กินเยอะอะไรสักอย่างทางใดทางหนึ่งแบบนั้นนะครับคือ Keto เนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถลดน้ำหนักทุกอย่างได้ในตอนแรกแต่ถ้าคุณกินต่อไปมันจะเกิดผลไม่ดีตามมานะครับอย่างน้อยก็ LDL สูงแหละ
มันเคยมีคนหนึ่งที่เป็นสาย Keto เลยกินแหลกลานจนกระทั่ง LDL 300-400แล้วบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีข้อมูลสนับสนุนอะไรเยอะแยะไปหมดคือพยายามหาข้อมูลเข้าข้างตัวเองผมก็ไม่เห็นด้วยนะอืมดังนั้นถ้าถามผมข้อเสียเนี่ยมันเยอะกว่าข้อดีถ้าเกิดคุณกินไปนานๆแต่ถ้าเกิดคุณกินแค่ระยะแรกๆเพื่อให้น้ำหนักมันเข้าสู่เป้าหมายแล้วหลังจากนั้นค่อยๆกลับมากินแบบสมดุลอันเนี้ยจะได้ผลประโยชน์สูงที่สุดโดยที่ไม่มีโทษนะครับกิน FBC กินเองได้หรือเปล่าเป็นโลหิตจางแบบเม็ดเลือดแดงแตกไม่สมบูรณ์ไม่ได้ครับ ถ้าคุณกินแล้วธาตุเหล็กเกินก็มีปัญหาได้นะครับวันนี้กำลังตึงแต่กับข่าวของแม่ที่ต้องเป็นคนไข้ติดเตียงแน่นอนที่กำลังนิยมเรียกว่าผักบ้างเจ้าหญิงนิทราบ้างอืมก็ลำบากเนาะคือพวกเนี้ยมันบางทีมันก็เกิดได้อะต่อให้เราพยายามทำให้มันไม่เกิดมันก็เป็นอยู่ดีมันก็ต้องลองดูนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับดื่มเบียร์ได้กี่มิลลิลิตรต่อวันทั่วไปนะผมว่าไม่ควรดื่มนะครับ ไม่ควรดื่มเลยหรือถ้าเกิดคุณเจอเด็ก5ขวบคุณบอกเฮ้ยน้องดื่มเบียร์วันละเท่านี้กี่มิลลิลิตรโอเคไหมก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากดื่มผมก็ว่าแบบอย่างมากก็700ซีซีต่อวันอะอย่าไปเกินนั้นแล้วกันถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเกิดคุณมีโรคมีความอ้วนมีพุงเยอะๆก็อย่าไปกินเพราะว่ายิ่งกินยิ่งเป็นนะครับโดนฉีดยาที่แขนพยาบาลที่ฉีดเป็นสะดุดติดขัดบ้างหรือเปล่าไม่มีครับ ขอบคุณคุณนางฟ้านะครับที่สนับสนุนมานะครับมีไข้ปวดท้องต้องไปหายาทานหรือเปล่ายาแก้ปวดท้องแล้วก็ยาลดไข้ธรรมดานี่แหละแต่ถ้ามันเป็นนานๆต้องไปหาหมอนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีโรคประจำตัวเยอะๆก็ควรจะไปหาหมอเสมอหมอบอกว่าพ่อน้ำท่วมปอดเสียไปข้างหนึ่งแล้วมีโอกาสหายไหมโอกาสหายน้อยมากครับถ้าปอดเสียไปข้างหนึ่งคำว่าปอดเสียหมายความว่าปอดพังทั้งอันนะแล้วน้ำท่วมปอดมันควรจะท่วมทั้งสองข้างมันไม่ควรจะท่วมข้างเดียวนะครับ ยกเว้นว่าคำอธิบายของคุณเนี่ยมันหมายถึง pleural effusion ซึ่งอันนั้นมันจะท่วมข้างเดียวได้แต่ถ้าเป็น pulmonary edema เนี่ยต้องเป็น2ข้างเสมอนะครับก็ต้องไปดูว่ามันเป็นจากสาเหตุอะไรนะครับถ้าเป็น pulmonary edema เนี่ยแก้ไขที่สาเหตุมันหายได้ pleural effusion ก็เหมือนกันแต่ถ้า pleural effusion ที่เกิดจากมะเร็งไม่หายนะครับดังนั้นต้องไปถามหมอว่าสาเหตุที่เกิดน้ำท่วมปอดกรณีของคุณนี้ เป็นอะไรแล้วมันชื่อทางการแพทย์ว่า pleural effusion หรือ pulmonary edema นะครับเครดิตเสียไปแล้วใช้เวลานานแค่ไหนเอ่ออาจารย์ถึงจะเชื่อในตัวเราอาจารย์มหาลัยใช้คำพูดที่เจ็บปวดและรุนแรงจังเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะครับสำหรับเราสำหรับผมเนี่ยอาจารย์เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ให้คำแนะนำในเส้นทางเดินของผมนะครับแต่ว่าผมจะเป็นคนยังไงเป็นคนมีคุณค่าหรือเปล่านะครับมันอยู่ที่ตัวผมเองไม่ใช่อยู่ที่ตัวคนอื่นมาตีค่าผมนะครับผมจะไม่ให้อาจารย์หรือคำพูดที่มันเป็นในแง่ลบทั้งหลายแหละมาทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองแย่เอางี้เลยนะครับผมจะต้องใช้ความคิดตัวเองว่าเราจะมองตัวเองยังไงเราต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าเรามองว่าตัวเองดีมันจะดี แต่ถ้าเราให้คนอื่นมามองเราว่าเราไม่ดีมันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นน่ะถ้าเป็นกรณีนี้นะผมบอกน้องเลยว่าไม่ต้องไปสนใจที่อาจารย์นะครับสนใจที่เป้าหมายชีวิตของเราสุดท้ายเราก็ต้องจบการเรียนตรงนี้ไปได้อยู่ดีแล้วเผลอๆเนี่ยอาจารย์สุดท้ายเขาก็ต้องมาขอร้องให้คุณช่วยอะไรสักอย่างถ้าเขาดุเรามากดีอะคิดไว้เลยเราต้องทำให้ตัวเราเองเก่งดีและอนาคตเราต้องเป็นคนที่แบบสุดยอดให้ได้และตอนนั้นน่ะแหละ เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องมากราบแทบเท้าของเราในการขอความช่วยเหลือแล้วคุณลองดูแล้วว่าตอนนั้นน่ะคุณจะสนุกขนาดไหนที่แบบไอ้คนนี้น่ะมันเคยด่าเราไว้เยอะนะตอนนี้แหละถึงตาเราบ้างแล้วฮ่าๆๆอะไรงี้ใช่ไหมครับแบบนี้เลยนี่ผมก็คิดอย่างงี้นั่นแหละดังนั้นเนี่ยอาจารย์คนไหนที่เคยแบบดุด่าไว้เยอะๆจริงๆก็ไม่มีเนาะมีอาจารย์คนไหนดุด่าเราไว้เยอะมั่งอืม น่าจะมีแค่ครั้ง2ครั้งเองมั้งจำไม่ค่อยได้แล้วคือความจำในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ในหัวผมนะครับผมจะโยนเรื่องที่ไม่ดีทิ้งไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ที่จำได้เนี่ยน่าจะมีอยู่2ทีแน่ๆเลยทีหนึ่งที่ผมเอาคืนไปเรียบร้อยแล้วเอ๊ยจริงๆก็เอาคืนไปทั้งคู่เรียบร้อยจัดการไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นก็ไม่มีอะไรติดค้างกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตแล้วมาเจอกันอีกเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็ไล่ดูนะครับ เล่นเวตทำให้ลำตัวดูสูงขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับตบหัวบ่อยมีผลต่อความจำสิครับนะสมองมันเสียได้เหมือนนักมวยที่โดนต่อยบ่อยๆนะครับ
พ่อขับแท็กซี่ใส่เครื่องช่วยฟังที่หูข้างซ้ายอยากใช้หูฟังบลูทูธไว้ฟังเพลงรับโทรศัพท์แนะนำให้ใช้หรือเปล่าแนะนำมันจะได้สะดวกหน่อยนะครับควรใช้แบบไหนผมว่าเดี๋ยวนี้มันมีตั้งหลายอันที่มันราคาเหมาะสมเนาะก็ลองดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันว่าแบบไหนที่ว่ามันโอเคนะแต่มันใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรหมอแมวน้ำคนไหนลองย้อนไปไลฟ์ของวันอาทิตย์ครับหมอแมวน้ำจะอยู่ในนั้นนะ อักเสบที่หลังหูบ่อยๆ เป็นบวมและเจ็บเป็นหายๆอันตรายหรือเปล่า อาจจะอันตรายได้ดังนั้นตรงนี้ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาดูนะครับแล้วเดียวสูงเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วทาน Simvastatin อยู่ด้วย5 เดือนผลเลือดดีขึ้นหยุดยาไม่ได้ครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกตอนต้นไลฟ์นะครับว่าคนไหนที่เวลาหยุดยาแล้วหยุดยังไงนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่า LDL สูงแล้วไม่กินยาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเวลาจะหยุดยาทำยังไงให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ ยืนทำงานทั้งวันมีผลเสียระยะยาวไหมมีครับออกกำลังกายแบบไหนควรจะยืนและอย่ายืนนิ่งๆนะครับมีการสลับขาบ้างยกขึ้นยกลงบ้างนะครับอย่าอยู่ท่าเดิมนานๆนะครับออกกำลังกายกินเวย์ทุกวันมีผลเสียอะไรไหมไม่มีครับ Alkaline Phosph สูง146ถือว่าอันตรายไหมยังถือว่าเด็กๆครับไม่ได้ถือว่าสูงมากแต่ถ้ามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นอันตรายแล้วยังไงก็แล้วแต่ถ้ามัน146ก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันถึง146ครับ อายุ29ปวดท้องอืดตลอดเวลา2เดือนไม่ได้ส่องกล้องให้บอกว่าไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ส่องกล้องแต่กินยาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นควรทำยังไงต่อดีครับกลับไปหาหมอมาอีกรอบหนึ่งว่าทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นและถามให้ชัดเจนว่าต่อไปต้องทำยังไงแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะดีขึ้นที่เป็นโรคอะไรชื่อว่าอะไรทางการแพทย์ถามให้ชัดนะครับถ้าถามแล้วหมอเขาตอบไม่ได้เปลี่ยนหมอครับถ้าเปลี่ยนหมอแล้วไม่หายไปหาอาจารย์แพทย์ครับนะแบบนี้เลย บ้านหมุนเวียนหัวมีอาการอ้วกบางครั้ง CT สแกนแล้วยังหาสาเหตุไม่ได้ต้องทำยังไงต่อดีครับไม่ต้องทำอะไรครับให้ย้อนกลับไปฟังคำตอบของผมเมื่อตะกี้ที่ว่าลุกมาแล้วเวียนหัวให้ทำยังไงนะครับกรณีแบบนั้นเลยนะครับแม่เป็น Medullary Thyroid Carcinoma เป็นทำ Thyroidectomy ไปแล้ว CT ดูว่า Metastasis ไหมเจอก้อนที่ Right Lower Lobe ฮะ0.3เซนมัน biopsy ได้หรือเปล่านะมันน่าจะ biopsy ยากมากเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรก้อนเจอจะมีโอกาสเป็นมะเร็งในอนาคตหรือเปล่า ถ้าส่งพาโถแล้วไม่ใช่มะเร็งอันนี้ก็ไม่ได้เป็นมะเร็งในอนาคตแล้วครับเกิดจากอะไรต้องไปดูที่พาโถสิครับว่าเขารายงานว่าไอ้ก้อนนั้นมันเป็นอะไรนะครับมันจะบอกอยู่ในพาโถอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่มีทางหรอกครับที่บอกว่าไม่ทราบว่ามันคืออะไรเพราะว่าคุณตัดออกไปดูมันเห็นทั้งชิ้นมันเท่าอ๋อคืออะไรก็ต้องบอกได้นะ Oxychloroquine ตัวนี้ไม่รู้จักครับดังนั้นไม่น่าจะต้องกินเนาะจำเป็นต้องทานไหมทั้งที่มีอาการบ่งบอกเข้าข่ายจะเป็นโรค SLE แต่มีโรคประจำตัวคือ Thalassemia Constant Spring HbH alpha อืมผมไม่รู้จักยาตัวนี้เลยดังนั้นไม่แน่ใจว่าจำเป็นจะต้องทานหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปหาดูซิว่ามันคือยาที่ทำหน้าที่อะไรอ๋อ Hydroxychloroquine โถเอ๊ยไม่ยอมบอกชื่อจริงมาแล้วเอาชื่อการค้ามาไอ้พวกนี้นี่ตั้งใจจะแกล้งเราชัดๆเดี๋ยวตีหัวเลยจำเป็นต้องทานหรือไม่ถ้าหมอเขาให้ทานคุณก็ต้องทานถ้าหมอเขาไม่ให้ทานคุณไม่ต้องทานสิครับง่ายๆเลยของพวกนี้นะครับแต่มันไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรของ Thalassemia Constant Spring นะ หงุดหงิดเกิดจากอะไรได้บ้างไวท์ทองก็เกิดได้ครับปัสสาวะเป็นฟองแต่ตรวจบอกว่าปกติต้องกังวลไหมครับถ้าหมอเขาบอกว่าปกติไม่ต้องกังวลครับแต่ถ้าหมอเขาบอกว่าไม่ปกตินั้นต้องกังวลครับปวดท้องมากทานพาราได้ไหมพาราไม่ได้ช่วยปวดท้องนะครับการบริหารในห้องซาวนาเพื่อเพิ่มคาร์ดีโอให้เหนื่อยทำได้หรือเปล่าไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับถ้าอยู่ในห้องซาวนาก็นั่งเฉยๆดีกว่านะครับทานอาหารแล้วสำลักบ่อย เหมือนเรามันจะเปิดระหว่างทานอาหารทำให้สำลักอันนี้ต้องไปหานักกายภาพด้านการกลืนครับมีเศษอาหารที่จะลงปอดได้หรือเปล่ามีครับมีสูงมากเลยด้วยนะต้องไปปรึกษานักกายภาพด้านการกลืนแล้วก็ต้องไปหาหมอระบบประสาทด้วยว่าทำไมคุณถึงกลืนแล้วมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นนะครับแต่แล้วถ้าเราจะเทสทำความสะอาดด้วยตัวเองทำอย่างไรถึงจะถนอมเครื่องจำเป็นต้องเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อไหมครับน้ำธรรมดาก็ได้ครับ U Triple P ผ่าแล้วช่วย Sleep Apnea ให้ได้มากขนาดไหนมีโอกาสกลับมาหย่อนแล้วต้องผ่าอีกไหมครับถ้าถามผมนะ
U Triple P เนี่ยได้ผลแค่ประมาณ30%เท่านั้นเองแล้วมันก็กลับมาเป็นใหม่ในระยะเวลาประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้ CPAP อยู่ดีนั่นแหละอันนี้ความเห็นของผมนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นหมอ ENT ที่เขาผ่าอย่างงี้ประจำเขาต้องบอกว่ามันแล้วแต่การเลือกคนไข้ถ้าเลือกคนไข้ได้ดีโอกาสที่ผ่าแล้วก็จะหายไปเลยหายดีเลยเนี่ยก็สูงแต่ที่คนอื่นเขาผ่าแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเพราะเขาเลือกคนไข้ไม่ดีผมว่าเขาน่าจะตอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าสำหรับผมเท่าที่เคยเจอเคสมาทั้งหมดเนี่ย ในมือนะ Sleep Apnea ที่ทำ U Triple P เนี่ยมันไม่ค่อยหายอะนะมันไม่ค่อยหายเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่นะครับวัคซีน mRNA 5เข็มติดโควิดมีผลอะไรต่อปอดไหมก็ยังมีได้อยู่ดีครับถ้าคุณเพิ่งจะฉีดมาแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งจะฉีดมาเลยแล้วติดโควิดเลยนี่ไม่มีปัญหาอะไรถ้าคุณฉีดมาเกิน1ปีแล้วยังมีปัญหาได้อยู่นะครับ26ปี paroxysmal AF หมอทำ ablation ก็ถูกทางครับโดยปกติหมอเขาจะไม่อยู่ๆไปจี้อะไรหรอกครับนะ เราก็ต้องคุยกับหมอเขาจะจี้เพราะว่าอะไรบางทีถ้าเราอายุน้อยยิ่งทำให้มันหายขาดไปเลยเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าถ้ามันไม่หายขาดแล้วคุณเป็น paroxysmal AF ต่อไปในอนาคตคุณอาจจะต้องกินยาต้านริ่มเลือดหรือว่ากินยาคุมไม่ให้เกิด AF ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่คุณไม่กินยาหรือคุณนอนน้อยกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยมันกำเริบขึ้นมาแล้วตอนนั้นก็จะมีปัญหาได้ดังนั้นถ้าสำหรับผมเนี่ยอายุน้อยผมจะแนะนำว่ารักษาให้หายขาดไปเลยจบเรื่องดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะในอนาคตนะครับ อืมใช้ Skincare หน้ากระจ่างใสมานานๆหลายปีผมไม่รู้ว่าอะไรที่มันอยู่ใน Skincare นั้นบ้างดังนั้นคุณต้องไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังแล้วเอาส่วนผสมทั้งหมดไปให้ดูนะครับคนที่เก่งสำหรับผมเป็นยังไงคือคนที่มีความคิดที่ดีแล้วก็มีมีความคิดอ่าพลิกแพลงประยุกต์ต่างๆได้ไม่ใช่คนที่จำเก่งนะครับคนที่จำเก่งสำหรับผมถือว่าธรรมดามันจะมีคนที่เรียนแต่แบบได้ที่1ที่2เนี่ย จำเก่งมากเลยแต่เวลาให้คิดอะไรเนี่ยมันคิดแบบมันไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไรพวกนี้ผมจำถือว่าเด็กๆนะถือว่าเก่งเหมือนกันแหละแต่ไม่ได้เก่งขั้นสุดนะครับบุกไถกระจกตามา5ปีตอนนี้เหลือยาตัวเดียวที่ทำมา5ปีคือยาต้านไวเริมไวเริมนี่มันยาอะไรนะไวเริมยาอะไร Valaciclovir หรือเปล่านะครับถ้า Valaciclovir ต้องทานตลอดชีวิตไหมทำตามที่หมอเขาแนะนำครับถ้าหมอเขาแนะนำว่าต้องกินยาตัวนี้ตลอดก็ต้องกินแต่ถ้าถามผมนะ ผมมองว่าถ้าเกิดคุณเคยเป็นงูสวัสด์แล้วก็ไปฉีดยาเรื่องของงูสวัสด์ให้มันเรียบร้อยนะครับฉีด Shingrix ให้จบแล้วก็ได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องนี้นะครับอืมแต่ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะต้องไปถามคุณหมอตาเขาดูนะโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราปลูกถ่ายกระจกตามาเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องดูด้วยว่ากระจกตานั้นเอามาจากคนที่มีเชื้อไวรัสพวกนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีก็มีโอกาสที่มันจะออกมาใหม่ได้นะครับเรื่องเนี้ยต้องไปถามคุณหมอเขานะครับ อืมกินปลาแล้วฉลาดจริงหรือเปล่าไม่น่าจะจริงนะครับเจ็บคอน้ำมูกต้องตรวจโควิดตลอดหรือไม่ครับตรวจครับเวลาเงียบได้ยินเสียงวิงๆเป็นอะไรครับไปฟังคลิปเรื่องเสียงวิงในหูที่ผมเคยพูดไปแล้วครับมีตอบไปแล้วคิดยังไงคำพูดที่ว่าถ้าไม่เป็นข้าราชการแล้วพอเจ็บป่วยหลังเกษียณก็จะใช้สิทธิ์อะไรเอ่อก็ใช้สิทธิ์เอกชนสิครับใช้สิทธิ์เอกชนใช้สิทธิ์ประกันมีตั้งหลายทางที่เราจะใช้สิทธิ์ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการนะครับ Case study เรื่องพระอั้นฉี่นั่นสินะครับผมเคยเจอเคสที่พระอั้นฉี่แต่ยังไม่เคยเจอพระอั้นอึนะเดี๋ยวต้องลองดูว่ามีหรือเปล่าสเปรย์ฉีดผมเพื่อป้องกันผมร่วงให้ผมหนาขึ้นต้องไปดูว่าสเปรย์นั้นมันมีอะไรเป็นส่วนประกอบครับเวลาจะถามผมเนี่ยเอาส่วนประกอบของสิ่งต่างๆมาถามถ้าใครจะบอกชื่อยาบอกชื่อสามัญของยาอย่าบอกยี่ห้อแล้วก็อย่าใช้ตัวย่อด้วยเพราะผมจะไม่รู้นะครับอืมเราอย่าถือว่าเฮ้ยตัวย่อข้าพเจ้าต้องรู้จักทุกอย่างไม่ได้นะครับ วิตามินซีทำให้เกิดนิ่วจริงไหมครับจริงครับทานไม่เกิน2,000มิลลิกรัมถ้าทานแค่1,000มีโอกาสเกิดไหมครับมีครับถ้าคนไหนเคยเป็นนิ่วมาก่อนแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทานนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เคยเป็นนิ่วคุณจะทานไปก็ได้นะแนะนำว่าต้องทานน้ำให้มันเพียงพอแล้วกันอืมอายุ69เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายถ่ายตลอดเวลาลามมาปอดหยุดการรักษาแล้วให้ยาแก้ปวดมาก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ในกรณีนี้เนี่ยดีแล้วล่ะที่หมอเขาหยุดการรักษาถ้าให้การรักษาต่อมันยิ่งเป็นการยื้อความทรมานให้มันยาวมากขึ้นนะครับร่างกายรักษาตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่สิ่งภายนอกฮะไม่ใช่สิ่งภายนอกหรือเปล่าครับถ้าผมเข้าใจผิด อือันนี้ไม่แน่ใจอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถรักษาตัวเองได้แบบมีขอบเขตหมายความว่าถ้ามันมากเกินขอบเขตนี้ร่างกายก็รักษาตัวเองไม่ได้ดังจะเห็นว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัณโรคก็ตายตายหมดเลยตายเสียส่วนมากด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่มียารักษาแต่ทีนี้พอเรามียารักษาปุ๊บมันก็ทำให้เราสามารถรอดชีวิตได้มันหมายความว่าสมัยก่อนตอนที่เป็นวัณโรคเนี่ยร่างกายเราก็รักษาตัวเองเหมือนกันแหละแต่มันรักษาไม่ได้นะครับมันก็เลยตายนะครับ แต่ถ้าเราติดเชื้อเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นเป็นกุ้งยิงเนี่ยปล่อยไว้เฉยๆมันก็หายได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่มันทรมานเท่านั้นเองหายได้นะแต่ว่ามันเป็นนานนะครับ L-carnitine มีผลเสียยังไงบ้างบางคนกินแล้วท้องอืดครับคุณยิปซีนี่ต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วนะถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับพวกเนี้ยนะครับปวดหัวบางคนก็อาจจะมีเรื่องของไมเกรนอะไรอยู่อย่างงี้ด้วยหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องไปแก้ไขเรื่องไมเกรนมันถึงจะดีขึ้นนะครับ ระหว่างทานข้าวมักจะเพลียวูบหิวที่ท้องเกิดจากสาเหตุใดบ้าง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะคุณหิวมากๆจริงๆก็ได้นะครับ คุณก็ต้องอย่าไปกินตอนที่มันหิวมากหรือบางทีเป็น Sugar Crash คือเราไปกินของที่มันมีน้ำตาลเยอะเกินไปอาการแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้นะครับ เชื่อเรื่องของร่างกายทำงานแค่30%แล้วทำไงถึงจะเร่งการทำงานได้ครับผมไม่เชื่อเรื่องนั้นครับดังนั้นถามคนที่เขาเชื่อจะดีกว่านะครับถ้าถามคนไม่เชื่อก็จะไม่ได้คำตอบนะครับแต่ผมรู้แค่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะพัฒนาตัวเองมันก็มีโอกาสที่คุณจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้มากขึ้นนะครับฝนตกคัดจมูกนอกจากจะเป็นหวัดไข้ส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายไหมไม่ได้ส่งผลเสียอะไรครับ ญาติจะไปฉีดสเต็มเซลล์ในคลินิกชะลอวัยคิดว่าควรแนะนำหรือเปล่าสำหรับผมไม่ควรนะครับแต่ถ้าสำหรับเขาอยากฉีดสบายใจมีตังค์เยอะตามสบายครับผมก็ไม่ขัดขวางการไปฉีดสเต็มเซลล์นะแต่ถ้าถามว่าผมจะไปฉีดไหมคงตอบว่าไม่ยกเว้นถ้าฉีดให้ผมฟรีๆอาจจะลองเล่นดูเพื่อความสนุกนะครับหลังคดไม่รักษาระยะยาวมีผลไหมครับมันก็อาจจะคดมากขึ้นทำให้คุณเดินไม่ค่อยได้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปกดเบียดอวัยวะต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่าคดมากคดน้อยนะครับ เข้าใจเรื่องแมวในกล่องลองเออเราลองตั้งเป็นอย่างอื่นดีไหมเป็นเรื่องเรียกอะไรหอยในฝาดีไหมน่าสนุกดีลองเปลี่ยนเป็นคุณเอ่อเนี่ยแทนที่เราบอกว่า Schrödinger cats เราก็บอกว่าเอ่อเราเป็นหอยอะไรดีหอย Oyster ดีไหม Leicester Oyster อย่างเงี้ยน่าจะเจ๋งดีนะ อืมชอบอธิบายเรื่องควอนตัมได้แบบควอนตัมจริงหรือตัมมากๆนะครับสารให้ความหวานหญ้าหวานกับน้ำตาลอันไหนมีผลเสียมากกว่ากันเสียทั้งคู่นะครับถ้าคุณกินเข้าไปเยอะๆนะไม่สบายเพราะโดนฝนไม่จริงครับมันเพราะว่าละอองฝนมันมีเชื้อโรคแล้วคุณหายใจมันเข้าไปอย่างนั้นเสียมากกว่าเนาะเมื่อต้นปีทำบอลลูนที่หัวใจมาแล้ว1เส้นเหลืออีกเส้นหนึ่งจะสามารถออกกำลังกายหนักได้ไหมครับออกได้ครับ ทำไมประจำเดือนขาดมา6-7เดือนพอออกกำลังกายประมาณ2อาทิตย์ก็มาเกี่ยวกับ PCOS ใช่ไหมครับก็อาจจะเกี่ยวข้องกันครับออกกำลังกายกี่ปีกล้ามถึงโตขนาดนี้ผมออกมาตั้งแต่อืมมหาวิทยาลัยนะครับแต่เพิ่งมาออกจริงจังก็น่าจะประมาณตอนมาอยู่อเมริกานี่แหละครับเจอซีสต์ที่ตับไม่ต้องทำอะไรครับถ้าคุณหมอเขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรก็คือปล่อยไว้เฉยๆได้มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหมอเขาบอกเฮ้ยมันหน้าตาแปลกๆนะต้องไปตัดออกมาดูต้องไปทำ CT ฉีดสีอันนั้นต้องทำตามหมอนะครับหนักกล้ามที่ BMI เกินมีข้อเสียไหมครับมีสุขภาพเมื่อไรบอกให้ลดน้ำหนักตลอดเลยไม่ต้องทำอะไรครับถ้านักกล้ามที่ BMI เกินเราไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะผมว่ามันไม่ได้มีข้อเสียอะไรตราบใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นกล้ามที่ไม่ได้เกิดจากสเตียรอยด์ไอ้พวกนั้นน่ะมีปัญหาที่เกิดจากสเตียรอยด์เสียด้วยตัวเองซึ่งปัญหาอะไรนั้นไปฟังคลิปเรื่องยาเล่นกล้ามที่ผมเคยเล่าไปก็ไปดูในนั้นแล้วกันว่าปัญหาจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับทำไมนักกล้ามถึงตายเร็วนะครับผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับนั่นคือข้อเสียของคนที่เล่นกล้ามโดยใช้ยานะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักกล้ามที่แบบสาย natural ที่ไม่ใช้ยาอะไรเลยแล้ว BMI เกินไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
มันจะมีปัญหาอย่างเดียวคือตอนคุณตรวจ Creatinine เนี่ยมันจะดูสูงเสียหน่อยวิธีก็คือไปตรวจ Cystatin C แทนนะครับมันจะเป็นค่าที่มันใช้ได้มากกว่าปกตินะครับกาแฟอเมริกาโน่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่าถ้าคุณกินไม่มากเกินไปก็ดีนะครับฤทธิ์สีดวงผ่าตัดหากเป็นระยะที่4ทำยังไงให้หายมันไม่หายครับมันหายไม่ได้นะครับมันจะแค่ดีขึ้นเฉยๆเท่านั้นเองแต่มันไม่หายจอดำไม่เป็นไรครับจอมืดก็ช่างมันนะครับเราอย่าไปสนใจมันมากนะครับ ดีเราชอบถ้าไม่เห็นจอดำก็จงไม่เห็นต่อไปเนาะเราอย่าไปคิดเยอะกับมันริ่มเลือดหายจากป่วยโควิดจะเป็นทุกคนไหมครับไม่เป็นทุกคนครับแต่มีโอกาสแต่เราก็บอกไม่ได้ว่าใครจะเกิดบ้างนะครับในอนาคตอันใกล้จะมียาที่รักษามะเร็งให้หายขาดไหมครับไม่มีทางครับยิ่งบอกว่าอนาคตอันใกล้นี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยต้องเป็นอนาคตอันไกลโพ้นเช่นแบบ500-600ปีหลังจากนี้อาจจะพอมีได้บ้างนะครับพอมีเฉยๆนะ หมอท่านหนึ่งเขาบอกว่าสาเหตุสำคัญของเรื่องหลอดเลือดสมองอาจจะไม่ใช่ที่ไขมันและน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลที่ทำให้เกิดการอักเสบเป็นข้อมูลจริงแค่ไหนไม่จริงนะครับไม่จริงไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทั้ง2อันเนี่ยมันก็อันตรายพอกันเช่นถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นเบาหวานคุณไม่มีภาวะน้ำตาลในร่างกายสูงแบบนี้มันเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับแล้วยังไงมันเกี่ยวอะไรกับน้ำตาลอะก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะน้ำตาลเราปกติ ถูกป่ะถ้าเราจะเถียงว่าเพราะว่าน้ำตาลทำให้เกิดเส้นเลือดสมองอักเสบแล้วก็เกิดการตีบตันถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นคนที่มีน้ำตาลสูงสิถึงจะเกิดจริงไหมถ้าน้ำตาลต่ำก็ต้องไม่เกิดแต่เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีเคสที่ไม่ได้มีน้ำตาลสูงแต่มีเส้นเลือดสมองตีบมันเกิดได้ไงอะเออไอ้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างอื่นนะครับเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่าคุณมีไขมันในร่างกายสูงก็เกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีน้ำตาลสูงอย่างเดียวดังนั้นคำกล่าวเนี้ย เท่าที่ผมดูนะน่าจะเป็นคำกล่าวที่ข้อแรกคิดไปเองมันไม่มีหลักฐานตรงไหนสนับสนุนแบบนั้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันต้องมีคำว่าแต่เสมอการที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดีบางคนบอกอุ๊ยก็เห็นผมบอกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันแล้วกินน้ำตาลได้ปกติสิไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากไม่ได้ครับน้ำตาลกินเยอะก็ไม่ดีถ้าหมอเขาพูดแบบนั้นเนี่ย เขาต้องการให้คุณลดปริมาณน้ำตาลที่คุณกินอยู่ในแต่ละวันซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วสมควรทำแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าตีความคำพูดของหมอคนนี้แปลว่าเรากินไขมันเข้าไปเท่าไรก็ได้นี่ก็ผิดเหมือนกันไม่ได้นะครับก็ต้องกินให้มันพอประมาณให้ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับสุขภาพต้องงดอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงไหมครับควรครับจริงๆควรงดวิตามินซีเสียมากกว่านะมันทำให้เกิดผลบวกลวงได้นะครับ ตรวจสุขภาพปอดเบื้องต้นด้วยตัวเองอย่างไรก็ทำอะไรสักอย่างที่คุณทำได้ถ้ามันเหนื่อยกว่าปกติก็แปลว่ามันมีปัญหาครับคำถามเกี่ยวกับจิตเวชบ่อยๆแนะนำแพทย์ท่านหนึ่งใน TikTok ได้หรือเปล่าจะตอบคำถามใต้คลิปดีอย่างงั้นก็แนะนำให้ไปถามเขาในนั้นจะดีกว่านะครับกินชาเขียวครับใช่ต่อยท้องบริเวณที่ไหนให้มีอันตรายน้อยที่สุดตรงกลางครับตรงรอบๆสะดือตรงนั้นอันตรายน่าจะน้อยสุด คนไข้ปฏิเสธโรคประจำตัวมากรูดหินปูนแล้วเลือดออกไม่หยุด3ชั่วโมงหลังจากนั้น G ทำโดย Electroser Electrosure ไม่รู้จักนะครับมันน่าจะเป็นการจี้ไฟฟ้านี่แหละ24ชั่วโมงถัดมาเลือดก็ยังไม่หยุดทำ Stent Zero Pack 7วันคนไข้มีโอกาสเป็นโรคเลือดอะไรได้บ้างครับก็โอ๊ยมหาศาลเลยอะ คือพวกเนี้ยก็ต้องไปทำการตรวจอ่า prothrombin time กับ activate prothrombin time เป็นหลักนะครับพวกนี้คือน่าจะเป็น delay bleeding นี่แหละมีหลายโรคเลยนะครับเป็น hemophilia ก็ได้นะครับหรือเป็น acquired factor antibody ก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะมี antibody ที่สร้างมาต่อ factor การแข็งตัวของเลือดก็ได้นะครับบางคนก็เป็น von Willebrand disease ก็ได้นะพวกนี้ก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะจะขาด factor 8ได้มีปัญหาที่เกิดเลือดได้นะครับพวกนี้ก็ต้องไปตรวจนี่เลย PTT APTT แล้วทำ mixing study ดูที่ว่ามันมีปัญหาตรงไหนขาด factor หรือว่ามันเป็น antibody ต่อ factor แล้วก็ตรวจ factor แต่ละตัวเนี่ยเป็นวิธีในการรักษาแต่ในปากเนี่ยมันจะมี fibrinolysis activity ที่สูงมากดังนั้นเนี่ยบางทีการใช้ยากลุ่ม anti fibrinolytic เนี่ย
ในช่วงแรกอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับเช่นกลุ่ม tranexamic acids นะครับใช่ไหม aminocaproic acid พวกเนี้ยใช้พวกเนี้ยในการแปะไว้ตรงที่เลือดออกก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับอย่างน้อยมันก็ป้องกันไม่ให้ริ่มเลือดที่สร้างขึ้นมาแล้วโดนทำลายโดยน้ำลายนะครับอืมแต่พวกนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะเพราะว่าผมเคยเจออย่างเงี้ยมาเหมือนกันถอนฟันแล้วมันเลือดออกไม่หยุดเนี้ยแล้วก็มาตรวจเจอว่ามันมีปัญหาแฟกเตอร์บางอย่างแล้วก็ให้ยาเข้าไปก็จะหายนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเดาและคิดอะไรไม่ออกเนี่ยผมก็จะให้ Cryoprecipitate ไปก่อนนะครับแค่นั้นเลยคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าสมัยอยู่ต่างจังหวัดมันตรวจอะไรมากไม่ได้เราก็แบบทำไงดีวะเนี่ยเราก็ตรวจได้แค่คร่าวๆก่อนแล้วก็ให้ยาให้มันหยุดเลือดเข้าไปนะครับ อ้อแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นทริกเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เจอปัญหาเลือดออกไม่หยุดนะเช่นออกมากมายเหลือเกินแล้วทำอะไรกับมันไม่ได้เนี่ยเช่นออกตรงนั้นออกตรงนี้เนี่ยมันมียาพิเศษยาวิชามารของข้าพเจ้าตัวหนึ่งที่ใช้อยู่ก็คือ Estrogen เออยา Primarin เนี่ยแหละ Primarin เนี่ยมันเป็นยาที่แบบเป็น Estrogen แล้วมันหยุดเลือดได้ดีมากๆเลยคือมันเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ตับมันสร้าง ฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดไม่ใช่ฮอร์โมนแฟกเตอร์ที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดเยอะมากๆดังนั้นผมจะใช้ในกรณีที่แบบเลือดออกไม่หยุดโดยเฉพาะถ้าเลือดออกจากโพรงมดลูกไม่หยุดอย่างเงี้ยแล้วให้ Primarin เข้าไปหยุดทุกรายเลยนะครับถ้าไม่ฉีดวัคซีนโควิดในไทยแล้วทำอย่างไรดีก็หลีกเลี่ยงให้ได้แล้วกันนะครับอย่าให้มันเป็นนะครับเส้นเลือดในสมองตีบเกิดจากหลายสาเหตุนะครับให้ไปฟังคลิปเรื่องของเรื่องโรคเส้นเลือดในสมองที่ผมเคยทำไปแล้วครับ ดูแลยังไงดูแลที่โรคประจำตัวที่เป็นนะครับถ้ามีโรคประจำตัวอะไรความดันเบาหวานไขมันต้องคุมให้ได้100%เต็มไม่มีการแบบมาเล่นๆว่าขอคุมนิดหนึ่งได้ไหมไม่กินยาได้หรือเปล่าอันนี้คือไร้สาระแล้วเดี๋ยวมันต้องเป็นอีกแน่ๆนะครับที่เหลืออย่างที่ผมเล่าครับออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดเหล้าบุหรี่สารเสพติดอย่าไปใช้นะครับเจอสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับนี่แหละอืม กินหญ้าหวานเทียมทุกวันทำให้แบคทีเรียในลำไส้ตายแล้วเกิดโรคต่างๆอันนี้แอพลายกับหวานเทียมทุกตัวได้ไหมครับผมว่าได้ครับไม่มีคำว่าหวานเทียมแล้วมันจะดีเสมอคุณต้องกินให้มันเพียงพอนะครับแล้วก็อย่าไปเยอะเกินไป Trend ดาราหลายคนข้อเสียคือคิวแกนแน่นมากมันก็ดีแล้วครับแมกนีเซียมกินตอนไหนก็ได้ครับถุงน้ำรังไข่โต18เซนกินน้ำมะพร้าวได้ไหมครับกินได้ครับแต่ผมว่าคุณต้องผ่าแล้วครับ18เซนนี่มันใหญ่เกินไปแล้วนะครับเป็นหวัดมีไข้อาการร่วมด้วยสามารถดื่มน้ำเย็นได้ครับถ้าไม่ใช่ specialist ที่เป็นอยู่อยากจะเป็น specialist ไหนอืม ถ้าไม่ใช่อันนี้ผมอยากจะเป็นหมอผ่าตัดหัวใจครับอยากเป็น cardiothoracic surgeon นะครับอยากฟังเรื่อง organizing pneumonia ผมเคยพูดไปแล้วตอนที่เป็นโควิดนะครับในสมัยโควิดมันมี organizing pneumonia ที่ผมเคยทำคลิปลงไปลองไปค้นดูแล้วกันนะครับแต่นั่นเมื่อ4ปีที่แล้วนะที่ผมทำนะสัปดาห์ก่อนกินน้ำกล้วยน้ำว้าเข้าตอนแรกรู้สึกคันอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเกี่ยวอะไรกันนะครับก็อย่าไปกินเนาะน้ำมันคาโนล่าก็ถ้าไม่กินเยอะก็ถือว่าดีถ้ากินเยอะก็ถือว่าไม่ดีครับ ปวดหัวตุ๊บๆที่หน้าผากด้านซ้ายไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นถ้าเกิดคุณเป็นเพิ่งเป็นมาเลยก็กินพาราเซตามอลอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นบ่อยมากเลยต้องไปดูว่าก่อนหน้าที่มันจะเป็นคุณทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าเช่นไม่ได้นอนกินข้าวไม่พอวิธีแก้ก็คือกินข้าวให้พอนอนให้พอนั่นเองนะครับแพ้ผลไม้บางชนิดกินไม่กินนานๆเป็นปีแล้วแค่กลับไปกินทำให้หายจากการแพ้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับการแพ้ของคุณมันคืออะไรถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วโอ้โฮหน้าบวมปากบวมอันนี้ไม่มีทางหายจะยิ่งเป็นด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องไปดูนะว่าคือแพ้อะไรหมอฟันบางคนเตือนมาว่าไม่ควรใช้น้ำยาบ้วนปากทุกวันไม่น่าจะจริงนะขนาดยาแมกนีเซียมที่ใช้ในการป้องกันไมเกรนอืแมกนีเซียมอะไรอะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เท่ากันแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ผลเสมอนะครับคุณต้องกินยาไมเกรนแล้วกินแมกนีเซียมเสริมเข้าไปเช่นคุณกินสักประมาณแมกนีเซียมไกลซิเนตประมาณ200ถึง400มิลลิกรัมเช้ากลางวันเย็นอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ
Do you know anything about current quality of lung transplant surgery in Thailand? Not that great. Are they comparable in terms of success rate to other countries? No. Nope. Because they have not been doing it for a very long time. Maybe just one case in every 3 years. And if you don't do it every year or do it more frequently, like every month, then your skill in taking care of these kind of patients drops significantly. So therefore, the surgery itself can be very challenging to the surgeon and also the one who's taking care of the surgeon taking care of these patients. They don't even know how to take care of them properly, and therefore this could affect the survival or complication you would face. มะเร็งตับระยะที่4ต้องอย่างไรต่อไปมะเร็งตับระยะที่4ต้องบอกไว้ว่าไม่ไม่สามารถเสียไม่สามารถที่จะรอดได้แล้วครับให้รักษาตามอาการเท่านั้นเลยนะครับมีอาการยังไงรักษาตามนั้นเลยจะไม่มีการรักษาที่ทำให้ดีขึ้นหรือให้มันหายแล้วอีกต่อไปเราต้องทำใจตรงนี้ให้ได้เสียก่อนนะครับแล้วมุ่งหวังที่คุณภาพชีวิตของคนไข้มีอาการเจ็บให้ยาแก้ปวดให้ยาแก้เจ็บนะไม่อยากกินอาหารไม่ต้องทำให้เขาอยากกินอาหารเพราะมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปฝืนเขา เขาอยากจะกินอันนั้น อันนี้ต่อให้แบบอยากจะกินเนื้อย่างแต่มันเป็นมะเร็งกินไม่ได้หรือเปล่า ปล่อยเขากินไปครับ เพราะว่ามันจะไม่มีโอกาสได้กินอีกแล้ว เราต้องให้เขาทำตามที่เขาต้องการให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะฮะตอนเด็กกินนมวัวได้ไม่มีปัญหา ตอนนี้กินแล้วแพ้ท้องอืดตลอดเลย เมื่อเทียบกับแบบ lactose free เพราะว่าตอนโตขึ้นเราไม่มีเอนไซม์ lactase แล้วไงครับ ตอนเด็กมันก็มีอยู่ เป็นความดันสูงที่เพิ่งมาตรวจเจอเส้นเลือดแดงส่วนปลายตีบไม่ได้ยินหมอหัวใจว่าเส้นเลือดหัวใจจะตีบไปด้วยจริงไหมครับจริงครับก็มีแบบน้อยๆมาที่เส้นเลือดหัวใจตีบไปด้วยไม่น้อยครับเยอะนะครับมีช่อง TikTok ไหมมีครับขอบคุณคุณเจเจนะครับที่สนับสนุนมานะครับดีใจเป็นเมมเบอร์รายเดือนคุ้มค่าทุกบาทดีเลยครับโรควิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพการเรียนแพทย์ได้หรือเปล่าเรียนได้ครับแต่ว่าคุณจะต้องไปจัดการโรคนี้ให้มันคุมได้ซะก่อนเพราะมิฉะนั้นเนี่ยคุณจะวิตกกังวลไปซะมหาศาลมากมายเนื่องจากการเรียนแพทย์ต้องบอกก่อนว่าครับว่ามันเครียดมากถ้าใครวิตกกังวลเนี่ยแล้วไม่สามารถจัดการกับความวิตกของคนตัวเองได้นะฮะมันเรียนไม่ไหวบอกไว้ก่อนเลยนะครับเส้นเลือดในสมองตีบตอบไปแล้วนะครับกาแฟผมดื่มกาแฟได้ครับดื่มเวลาไหนถ้าถามผมนะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีผมดื่มตอนไหนก็ได้แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นมาผมจะก่อนนอนจะดื่มกาแฟเข้าไป3แก้วก็หลับได้อยู่ดีแล้วก็ไม่มีผลต่อการนอนหลับของผมด้วยสักนิดเดียวนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมาเกิดก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณตามผมแล้วก็คุณอาจจะนอนไม่หลับทั้งคืนเลยก็ได้นะครับนั้นก็แล้วแต่เนาะอยากเป็นเมมเบอร์บ้างแต่หนูจนก็โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ทำอาหารกินเองทุกมื้อเรากินข้าวข้างนอกทุกมื้อมันไม่ได้ถือว่าแพงไปสำหรับเมมเบอร์นะจริงๆผมว่าเมมเบอร์ผมเนี่ยมันอาจจะถูกไปด้วยซ้ำไปด้วยกับอะไรที่เราให้คนนะครับก็แล้วแต่ก็ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ตอบคำถามของทุกคนเท่าที่ผมจะตอบได้อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมมเบอร์ก็ตามแต่ถ้ามันเป็นบางวันที่จะมีไลฟ์เนี่ยจะเป็นไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์เท่านั้นนะครับจำคนไข้ได้ทุกคนไหมไม่ได้เลยครับผมความจำไม่ค่อยดีเท่าไร หลายวันมางี้นอนใจสั่นตลอดกินกาแฟสุดท้ายเราที่ไม่ทราบจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างลองไม่กินกาแฟดูสิครับว่าเป็นหรือเปล่านะครับแล้วก็นอนใจสั่นบางทีคุณก็อาจจะไปกินอะไรเข้าไปก่อนนอนกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้มีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันสั่นทุกครั้งที่เวลานอนจับชีพจรก่อนแล้วไปฟังคลิปเรื่องใจสั่นของผมว่าวิธีการจับชีพจรนั้นต้องจับอะไรบ้างจังหวะแบบไหนเขียนมันออกมาให้ได้แล้วไปอธิบายให้หมอด้วยจังหวะที่คุณจำนะครับ eosinophil สูงประมาณ20กว่าเป็นมาเป็นปีแล้วมันไม่ได้อธิบายอะไรส่งผลทำอะไรไหมครับสมควรไปถามหมอที่เขารู้เรื่องพวกนี้ครับแล้ว eosinophil เนี่ยเราไม่ได้ดูกันที่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเราดูที่ absolute eosinophil count ถ้ามันเกิน500ตัวเนี่ยก็แปลว่ามันสูงนะครับแต่มันสูงเนี่ยก็ต้องไปหาสาเหตุว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยไม่ค่อยต้องสนใจอะไรนะครับมันสูงได้จากอะไรบ้างจากการติดเชื้อบางอย่างนะครับเชื้อราทำให้มันสูงได้นะครับ
มักจะเป็นเชื้อรานะเชื้ออื่นๆไม่ค่อยนะครับเชื้อ Mycobacterium สูงได้นะครับเชื้อแปลกๆเนี่ยทำให้มันสูงได้แต่พวกนั้นมันจะต้องอาการชัดเจนให้คุณเห็นแล้วล่ะถ้าคุณไม่มีอาการอะไรมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับภูมิแพ้ก็ทำให้มันสูงได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแพ้แมงสาบเนี่ยมันจะสูงมากเลยนะครับโรคหอบหืดก็ได้มีโรคโดยเฉพาะโรคหนึ่งชื่อว่า Hypereosinophil หรือ Hypereosinophilia พวกนี้จะมีอาการที่ eosinophil มันจะไปคั่งตามอวัยวะต่างๆทำให้มันทำงานไม่ได้เช่นเส้นประสาทมีปัญหาก็อาจจะมือชาได้หัวใจจะเต้นผิดปกติหรือว่าการบีบตัวก็ไม่ค่อยดีได้นะครับปอดก็มีปัญหาเป็นหลอดลมไวเกินก็ได้นะครับหรือมีอีกโรคหนึ่งชื่อว่า Churg-Strauss disease นะครับพวกนี้มันเป็นโรคที่มี eosinophil สูงแล้วมันเป็นเกี่ยวข้องกับโรคปอดโดยเฉพาะก็ต้องไปหาสาเหตุบางคนเป็นมะเร็งบางชนิดมะเร็งของอ่า T lymphocyte หรือ T cell ก็จะมี eosinophil สูงได้นะครับอ่ามีอะไรอีกอะยาบางอย่างก็ทำให้ eosinophil สูงขึ้นมาได้ยาสมุนไพรถ้าคุณกินอยู่ก็ต้องไปหยุดซะนะพวกนี้ eosinophil เพิ่มขึ้นได้นะครับก็ต้องไปหาสาเหตุอีกตั้งหลายอย่างนะครับบางคนเป็นโรคภูมิต่อต้านตัวเองก็ eosinophil สูงได้หรือบางคนถ้า eosinophil สูงแบบมหาศาลแบบเยอะๆไปเลยนะเป็นไม่ใช่แค่หลัก500พันเป็นหมื่นอะไรเงี้ย อันนี้ต้องไปหาลิวคีเมียของ eosinophil ครับมันเป็นภาวะพิเศษซึ่งหาได้ยากมากแต่พวกนั้นก็จะมีอาการอยู่แล้วถ้าอยู่ๆแบบ eosinophil สูงแล้วไม่มีอาการเป็นมาโน่นเป็นมาเป็นปีแล้วเนี่ยก็ไม่น่าใช่มะเร็งนะครับประมาณเท่านี้แหละถ้าคุณไม่แน่ใจอะไรกลับไปหาหมอคนใหม่แล้วปรึกษาเขาถ้าไม่แน่ใจไปหาหมอโรคเลือดนะครับแล้วถามเขาดูนะครับความดันต่ำไม่ต้องทำอะไรครับออกกำลังกายอย่างเดียวพอผมเคยพูดเรื่องของความดันต่ำไปแล้วมันเป็นโรคที่ไม่มีจริงครับ เราคิดกันเอาเองนะฮะปวดคอบ่าไหล่ฝังเข็มครอบแก้วก็แล้วแต่ต้องออกกำลังกายทำกายภาพนะครับถุงลมโป่งพองปอดเคยมีอาการไอหอบหนักมีทางรักษาอาการอย่างไรถุงลมโป่งพองเนี่ยมันไม่มีทางหายครับไม่มีทางหายเลยนะครับมีแต่จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆแนวทางการรักษาคือฟังตามที่หมอพูดยาดม PM 2.5ถ้าดมใส่ N95 ออกไปนอกบ้านเสมอนะครับ บุหรี่ห้ามสูบทุกอย่างที่เข้าไปทางการสูบห้ามใช้อาจจะต้องมีการใช้การพ่นยาในปอดการทำกายภาพปอดซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปเรื่องการกายภาพปอดนะครับออกกำลังกายต้องออกถ้าออกกำลังกายแล้วเหนื่อยแล้วออกซิเจนตกไปหาออกซิเจนมาใส่แล้วออกกำลังกายซะมันจะช่วยได้เยอะนะครับกินอาหารให้เพียงพอแต่ถ้าเกิดตัวเราเองอ้วนเกินไปแล้วเนี่ยต้องลดน้ำหนักให้ลงมาเป็นปกติให้ได้ไม่งั้นจะยิ่งแย่นะครับฮอร์โมนไม่สมดุลเกิดจากไทรอยด์มีปัญหาได้ไหมครับได้ครับ อายุ70ปากมือชอบสั่นนานๆครั้งเป็นอะไรครับอาจจะเป็นพาร์กินสันก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นกันต้องไปตรวจดูนะครับมื้อนั้นกินน้ำตาลเยอะเราควรออกกำลังกายอย่างไรให้น้ำตาลไม่เป็นไขมันมันทำอะไรไม่ได้ครับมันจะกลายไปเป็นพวกนั้นอยู่ดีเราก็ออกกำลังกายคาร์ดีโออะไรก็ได้นะครับอาจจะช่วยได้กินยาจิตเวชทำให้ความดันต่ำได้หรือเปล่ามไม่น่าจะได้นะครับมันจะทำให้ความดันโลหิตสูงเสียส่วนใหญ่ เมื่อเจอเรื่องแย่จะจัดการยังไงคิดบวกยังไงสร้างความสุขให้ตัวเองจากวิธีไหนได้บ้างผมไปออกกำลังกายครับแล้วผมก็มีห้องความสุขหลายห้องอยู่ในสมองตัวเองดังนั้นผมจะจินตนาการถึงห้องความสุขต่างๆเหล่านั้นซึ่งผมเคยสอนวิธีในการจินตนาการไปแล้วเมื่อประมาณ2-3ปีที่แล้วต้องลองไปหาเรื่องพวกนั้นดูนะครับนิ้วชาเป็นช่วงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ต้องลองไปตรวจดูนะครับ หมอมีโอกาสได้ทำแท้งเมื่อตอนไหนได้บ้างผมไม่เคยทำแท้งให้ใครครับดังนั้นก็ไม่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับต้องเข็นรถบ่อยหรือเปล่าที่อเมริกาคงไม่จอดซ้อนไม่ต้องครับมุมมองเรื่องการทำประกันสุขภาพโรคร้ายแรงควรทำถ้าคุณทำได้นะครับเพราะอะไรสาวโสดถึงเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกและเต้านมมากกว่าหญิงที่มีลูกแล้วแล้วถ้าเป็นกลุ่ม LGBTQ+ มีส่วนหรือเปล่าเรื่องของฮอร์โมนเป็นหลักนะครับ ถ้าฮอร์โมนของเรามันเยอะมันยาวพวกเอสโตรเจนเยอะๆยาวๆเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับพวกนี้มันเป็นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งเยื่อบุมดลูกกับเต้านมนะครับ LGBTQ ก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าคุณไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไปต่อต้านฮอร์โมนพวกนี้นะครับก็จะเกิดได้อาหารเสริม Testosterone Booster ไม่ได้ผลหรอกครับกระดูกสันหลังอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสเป็นอัมพาตที่ขามีโอกาสหายไหมไม่น่าจะหายครับ
ตรวจตามที่แนะนำแล้วหัวใจโตเกาต์เบาหวานริ่มเลือดทุกหมอวินิจฉัยว่าเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ขาทั้งสองข้างบวมยุ้ยวันนี้ทานขนมหม้อทั้งถ่านมีผื่นแดงขึ้นขาเริ่มบวมอีกแล้วน่าจะเป็นเพราะอะไรก็น่าจะเป็นเพราะไฮเปอร์ไทรอยด์ที่คุณเป็นนั่นแหละนะครับแล้วจริงๆจะกินไปทำไมทั้งถ่านเนาะอาจจะมีความเค็มที่มันทำให้บวมได้นะมันไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับแต่ผื่นแดงนี่คุณอาจจะแพ้อะไรสักอย่างนะไม่น่าใช่แพ้ไม่น่าใช้แพ้ขนมหม้อแกงแล้วน่าจะแพ้อย่างอื่นที่ทำให้มันมีผื่นแดงคัน นอนราบและหายใจถี่รัวเหมือนคนเป็นหอบเฉพาะนอนลงลุกขึ้นแล้วหายใจคล่องขึ้นเกิดจากอะไรได้บ้างพวกเนี้ยเกิดจากไม่กรดไหลย้อนก็ไส้เลื่อนของตัวกระบังลมต้องไปตรวจนะครับไม่ตรวจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะครับวิตามินรวมสำหรับผู้หญิงกับวิตามินซีอันไหนควรทานไม่มีอะไรที่ควรทานเลยครับแต่ถ้าอยากทานน่ะทานได้ทั้งคู่นะครับมีวิธีรักษาอกหักไหมครับไปผ่าตัดดูครับอกมันจะได้หายหักนะครับ อืมอเมริกามีเลือกตั้งไหมเดี๋ยวก็มีนะครับเพื่อนเป็นฝีบ่อยเกี่ยวกับภูมิที่ไม่แข็งแรงขาดวิตามินตัวไหนไม่เกี่ยวอะไรกับขาดวิตามินครับฝีบ่อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากปัญหาเฉพาะที่ที่ตรงเป็นบริเวณนั้นนั่นแหละนะครับแต่ถ้ามันเป็นหลายๆที่ในร่างกายนี่ต้องไปดูเรื่องปัญหาภูมิคุ้มกันอย่างอื่นแล้วนะครับ Hydroxychloroquine ช่วยอะไรเกี่ยวข้องโรค SLE ช่วยทำให้โรคมันสงบได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อกับผิวหนังเรื่อง Hydroxychloroquine มันจะช่วยได้ค่อนข้างดีนะครับผมเคยทำคลิปเรื่อง SLE ไปแล้วลองไปฟังดูในนั้นดูนะครับอืมเอโอ้ไลฟ์มา2ชั่วโมง20แล้วดังนั้นตอนนี้ผมจะปิดคำถามแล้วนะครับไม่สามารถถามเราได้แล้วเราจะเลือกเฉพาะคำถามที่เราอยากจะตอบแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้ตอบในวันนี้ก็มารอถามวันอื่นแล้วกันนะครับอืม ปวดปัสสาวะบ่อยจนน่ากลัวตรวจเลือดทุกอย่างเจอว่าเป็น overactive bladder หาสาเหตุแน่นอนไม่เจอทาน Sulfentrazine มาทานหมอบอกอาจจะไม่หายขาดจริงๆเหรอครับจริงครับโรคนี้อาจจะไม่หายขาดครับหมอที่ผมนับถืออืมยังไม่มีนะครับน้ำหนักขึ้นขาบวมมือเท้าเย็นร่วมด้วยเหนื่อยมากตอนแรกออกกำลังกายลองไปปรึกษาหมอโรคหัวใจไปปรึกษาดูนะครับ กินยาแก้แพ้ CPM ทาน Xanax เพื่อช่วยให้นอนหลับได้ผลเสียน้อยกว่า Xanax ผลเสียน้อยกว่าแต่มันก็มีผลเสียอยู่ดีนะครับกล้ามเนื้อหัวใจด้านซ้ายโตเล็กน้อยแต่ตรวจสุขภาพแล้ว EKG บอกหัวใจโตมากว่า10ปีส่วนตัวออกกำลังกายและเตะบอลทุกอาทิตย์heart rate สูงเวลาวิ่งกลัวต่อไปว่าจะมีปัญหากับหัวใจไหมอันเนี้ยต้องปรึกษาคุณหมอที่เขารักษาเรานะครับว่าเขาแนะนำอะไรได้บ้างถ้าเกิดมันโตเพราะการออกกำลังกายไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวแต่ถ้ามันโตเพราะความดันโลหิตสูงอันเนี้ยน่ากลัวนะครับ เล่นจังหวะหย่อนทำไมใช้แรงมากกว่าได้ครับลองดูสิครับผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้แรงมากกว่ามันเป็นเช่นนั้นของมันเองนะครับเหมือนทำไมโลกของเรามันถึงกลมมันไม่แบนอะไรเงี้ยบางคนก็เฮ้ยมันแรงโน้มถ่วงอะไรงนงี้นะครับแต่ว่าจริงๆอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้เนาะคนที่ทำไม่ได้ก็ยังทำ negative pull up ได้นี่ครับนั่นสิครับไม่รู้เหมือนกันนะครับตอบไม่ได้Fish oil กับ Krill oil แตกต่างกันอย่างไรอันไหนดีกว่าเหมือนกันล่ะครับ ต้องไปดูที่ส่วนประกอบของ Fish Oil กับ Krill Oil นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น Krill Oil บางทีเขามี Astaxanthin อยู่ในนั้นมี Omega 3ได้แต่ว่าปริมาณเท่าไหร่เนี่ยมันต้องเอามาเทียบกันปริมาณต่อปริมาณนะครับแม่อายุ91เอ็ดเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบประมาณ4ปีผ่าตัดรักษาด้วยยารักษาล่าสุดเริ่มมีอาการเหนื่อยมากเส้นเลือดปูดตามแขนขากลับไปตรวจเลยครับอย่านิ่งนอนใจเวลาที่มันเป็นอะไรขึ้นมาในคนอายุเยอะอย่ารักษาเองอย่าพยายามหาเหตุผลให้กลับไปหาหมอเสมอนะครับ ความดันที่โรงพยาบาลสูงความดันที่บ้านตรงนี้โอเคผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเวลาไปหาหมอทีไรแล้วความดันโลหิตสูงเมื่อไหร่ที่ต้องรักษานะครับมันมีการรักษาที่ต้องทำอยู่ในบางคนปอดทำงานเหลือ93%มีผลเสียไหมถ้า93%ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมันยังเหลือตั้ง
เหลือตั้ง 93%เปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับโดนผู้หญิงมีอาการคลุ้มคลั่งกระโดดถีบรถยนต์ของเราถ้าเป็นผู้ชายลงรถไปอัดมันในมุมมองของหมอคุณจะกลายเป็นคนหน้าตัวเมียไหมผมว่าสังคมอะจะประณามคุณแต่ถ้าเป็นผมอะผมจะไม่สนใจสังคมนะครับ คือถ้าเกิดว่าเขามีอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยผมก็จะถ่ายคลิปเขาไปแล้วก็จะประจานลง social ไปเลยนะครับแล้วก็ต่อให้มันโดนปัญหาเรื่อง PDPA หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็ยอมเสียตังค์หน่อยแต่ว่าเขาจะโดนประจานไปตลอดชีวิตของเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วผมก็จะไปสืบได้ว่าคนนี้คือใครก็จะส่งข้อความไปหาหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานเอาให้เจอให้หมดแล้วก็ถ่ายพฤติกรรมอย่างงี้ให้เพื่อนเห็นทั้งหมดทั้ง social ให้เสียจนเสียหายสุดยอดไปเลยนะครับถ้าผมจะทำอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะการที่เขาไปอัดผมไปอัดเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราดูไม่ดีก็ได้นะครับแต่ถ้าเราดูไม่ดีเราจะต้องให้เขาดูไม่ดีมากกว่าเรานะครับถ้ารู้สึกเหมือนสมาธิจะสั้นมีวิธีแก้เบื้องต้นไหมมีครับลองปรึกษาหมอแมวน้ำดูครับเครียดทำให้ท้องเสียได้ครับอืมบุคลากรทางการแพทย์ทุกสาขาจะนำมุมมองของการแพทย์มาใช้ในชีวิตประจำวันด้านใดได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างหรอกครับนะ คุณคริสยูทิปเปอร์พีผมตอบไปแล้วนะครับต้องลองย้อนไปฟังคำตอบที่หาที่ตอบไปแล้วนะครับมะเร็งในศีรษะช่องปลายมีโอกาสรักษาหายไหมมีถ้าเจอระยะแรกครับผู้สูงอายุกินน้ำมันตับปลาดีหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับถ้าอยากจะกินก็กินได้นะครับทั่วไปผมไม่ได้แนะนำอาหารเสริมสักอย่างเลยนะถ้าจะกินหมายความว่าคุณต้องอยากกินด้วยตัวเองแล้วก็ต้องมีเหตุผลด้วยตัวเองว่าจะกินไปทำไมแต่ถ้าเกิดหาเหตุผลไม่ได้จะกินดีไม่กินดีคำตอบคือไม่ต้องกินดีที่สุดครับ ปวดหน้าขาเวลาโดนเหมือนไฟช็อตเลยเกิดจากอะไร ตรงนั้นคงเส้นประสาทมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับต้องไปตรวจดูนะ แคลเซียมไพรูเวตคืออะไร อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้าอยู่ๆผมเจอของประหลาดอย่างงี้ผมก็จะไม่ไปกินมันนะครับแล้วก็จะไม่ถือว่ามันมีประโยชน์หรือมีโทษแต่อย่างใดนะครับ CA สูงมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าเป็นมะเร็งลำไส้แล้ว CA จะสูงเสมอใช่หรือเปล่าครับมักจะเสมอครับทำไมตอนนอนถึงมีเหงื่อออกทั้งที่ปิดแอร์ ทั้งที่เปิดแอร์ก็ถ้าคุณกินของเผ็ดก่อนนอนก็ได้ยาบางตัวโดยเฉพาะยาต้านซึมเศร้าก็ทำให้คุณเหงื่อออกกลางคืนได้นะครับหรือคุณเป็นมะเร็งในร่างกายก็ได้คุณมีการติดเชื้อพวกวัณโรคในร่างกายก็จะทำให้มีเหงื่อออกกลางคืนได้เป็นต้นนะครับแต่ถ้ามีแค่เหงื่อออกกลางคืนอย่างเดียวไม่มีน้ำหนักลดไม่มีอาการไอไม่มีอาการอะไรสักอย่างเลยพวกนี้ก็มักจะเป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ฮอร์โมนเป็นหลักนะครับ 60ปีดื่มเหล้าหนักมากมานานกว่า10ปีแล้วยังกินอยู่แขนขวาไม่มีแรงไม่ยอมไปหาหมอปล่อยมานานหลายเดือนตอนนี้มีปัญหาผิวหนังมีผื่นขึ้นตามตัวควรทำยังไงดีครับเขาไม่ยอมไปหาหมอถ้าอย่างงั้นเราต้องทำใจแล้วครับอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่สามารถรักษาได้ทุกคนเราไม่สามารถทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเขาดีขึ้นมาได้ต่อให้คนคนนั้นเขาจะเป็นพ่อแม่เราก็ตามนะครับเราทำได้แค่บอกและแนะนำเขาส่วนว่าชีวิตเนี่ยจะเป็นยังไงมันอยู่ที่เขาแล้วนะครับ มันอยู่ที่เขาคนเราตัดสินใจด้วยตัวเองได้ตราบใดก็แล้วแต่ที่มันไม่เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวเองเช่นแบบเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายไม่ได้แบบทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้นะครับคือเรื่องพวกนี้มันก็เรื่องที่หนักใจหลายๆคนผมก็รู้แหละนะครับแล้วหลายคนมาถามเพื่อที่จะต้องการคำตอบเพื่อเอาไปช่วยอะไรสักอย่างแต่ผมบอกเลยว่าต่อให้ตอบดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีนะครับอืมงั้นต้อง งั้นต้องเนี่ยไปดูเสียก่อนว่ายังไงนะครับแต่ถ้าถามผมนะผมอาจจะไปคุยกับเขาตรงๆเลยบอกว่าเนี่ยผมอะรักพ่อนะอยากจะให้พ่อเนี่ยหายดีแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆนะครับไม่ได้อยากจะให้มีความเจ็บป่วยอะไรแต่อย่างใดตอนนี้เนี่ยรู้สึกอยากจะช่วยให้ดีขึ้นสมัยก่อนตอนผมป่วยเนี่ยพ่อยังพาไปหาหมอเลยจำได้ไหมนะครับเวลาไม่สบายทีหนึ่งก็ต้องให้พ่อเป็นธุระคอยดูแลตอนเนี้ยผมอยากดูแลพ่อบ้างนะครับก็พูดไปตรงๆแบบนี้ ไปนิดหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวผมไปด้วยถ้าเกิดว่าหมอไม่พ่อไม่ชอบหมอเดี๋ยวเราเปลี่ยนคนก็ได้ถ้าหมอให้กินยาพ่อไม่อยากกินยาเดี๋ยวเราก็ลองคุยกับหมออีกทีหนึ่งขอให้ไปหาสักนิดหนึ่งไปคุยกันเล่นๆเฉยๆถ้าพ่อไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ
ก็ต้องพูดดีๆกับพ่อไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณพูดดีแล้วเขายังไม่ยอมทำสุดทางแล้วครับคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับผู้ชายควรมี fat เท่าไรถึงจะดูดีคุณดูตัวเองในกระจกเลยครับว่าคุณเห็นตัวเองแล้วมันโอเคหรือเปล่านะผมไม่เคยสนใจเปอร์เซ็นต์ fat ว่าต้องมีเท่าไรนะผมสนใจว่าถ้าเราดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ดีแล้วมันก็โอเคนะครับอืม ออกซิเจนที่ใช้ตามสายคือน้ำเปล่าเฉยๆไม่ใช่ครับมันคือออกซิเจนครับเป็นอากาศที่มีออกซิเจนอืมความทรงจำผมก็ไม่ได้จำได้ขนาดนั้นหรอกครับขยันมากมันน่าจะขยันได้แค่อีกไม่นานเท่านั้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานของผมอาจจะไลฟ์แบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับรอดูตอนนี้ทำได้ก็ทำไปก่อนเนาะ คืออย่างน้อยๆผมก็ช่วยตอบข้อข้องใจได้บ้างสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่ว่ามันอาจจะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วแหละเนื่องจากว่าสิ่งที่ถามผมมามันไม่ได้ละเอียดมากจนผมสามารถคิดอะไรได้นะเป็นคนที่กินกาแฟแล้วหลับดีแต่กินชาเขียวไม่ง่วงอืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ลองดูหมอฟันที่โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่ใช้น้ำยาบ้วนปากบ่อยๆเพราะมันจะฆ่าแบคทีเรียตัวดีไปหมดนานๆใช้ที แต่น้ำยาพวกนี้มันก็ฆ่าแบคทีเรียตัวไม่ดี ถ้าตัวไม่ดีกับตัวดีมันหายไปทั้งคู่ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เพราะมันไม่มีอะไรทำให้มันมีปัญหาใช่ไหมครับ ผมเรียนเก่งมากๆไม่ได้มากขนาดนั้นครับผมเรียกว่าเรียนเก่งแต่ก็กลางๆดีกว่ายังไม่ถึงเก่งมากๆเพราะว่าเก่งมากๆมันเหมือนคนที่อยู่คนละโลกเราเลยเหมือนเอ่อน้องเอมอะที่มาไลฟ์กับผมคนนั้นน่ะเก่งมากของจริงนะครับคือระดับโอลิมปิกนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเหมือนมันอยู่คนละดาวกับเราแล้วความเก่งมันอยู่คนละดาวกับเราไปเลยเราเนี่ยเก่งธรรมดาในดาวมนุษย์โลกนะครับแต่พวกนั้นคือเด็กเก่งในระดับจักรวาลคนละแบบกันนะครับอืม แต่แน่นอนถ้าเอาผมไปเทียบกับคนไม่เก่งผมก็ต้องเก่งมหาศาลใช่ไหมอย่างตอนผมเรียนเป็นFellow กับเรียน Resident ที่เนี่ยบังเอิญคนที่เอามาเปรียบเทียบกับผมอะมันก็ไม่ได้แบบสุดขนาดนั้นน่ะนะก็เลยทำให้แบบเฮ้ยเราคะแนนดีอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างตอนผมเรียน Resident ที่อเมริกามันจะมีการสอบอันหนึ่งเรียกว่า In Training Exam หรือ ITE เป็นการสอบเพื่อเตรียมพร้อมอ่าการสอบบอร์ดของจริงในการจบไปเป็นแพทย์อายุรกรรมอย่างเงี้ยแล้วปี1 2 3นี่จะสอบข้อสอบเดียวกันทั่วประเทศแล้วมีการเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเราอยู่ประมาณที่เท่าไรของประเทศแล้วจุดไหนบ้างที่เรายังมีจุดอ่อนอยู่จุดไหนที่เป็นจุดแข็งของเราจะได้พัฒนาให้ถูกต้องเพื่อที่จะสอบบอร์ดให้ผ่านอานะเอ่อตอนนั้นน่ะคือผมสอบ3ครั้งอยู่ที่ percentile 99ของทั้งอเมริกาตลอดเวลาเลยแล้วก็ไอ้ปีสุดท้ายที่สอบอะผมอยู่ในรู้สึกว่าท็อปท็อป10ของประเทศมั้ง10คนใน10คนหรืออะไรทำนองนี้แหละจำไม่ได้แล้วอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้แต่อยู่ในคะแนนประมาณขนาดนั้นของทั้งประเทศอเมริกาคือแบบมันอาจจะมีคนอื่นที่เขาไม่เก่งมันมาเทียบกับเราก็เลยดูเก่งขึ้นมาก็ได้มั้งผมคิดว่าในปีนั้นน่ะ คนที่สอบมันคงไม่เก่งแหละ เราอาจจะแบบเฮ้ยโชคดีเพราะเราก็ดวงดีในการเดาข้อสอบมาอยู่แล้วนะผมเป็นคนที่เดาข้อสอบใช้ได้เลยนะเดาข้อสอบเก่งแล้วก็ข้อไหนไม่รู้ก็มักจะมั่วถูกไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้คะแนนสูงในตอนนั้นนะตอนเป็น Fellow ก็เหมือนกันมีสอบ In Training Exam ของทั้งอเมริกาเราก็ได้อันดับต้นๆอยู่ดีเพราะว่าเราเดาข้อสอบเก่งไงนั้นจะเก่งไม่เก่งมันอยู่ที่การเดาข้อสอบนะมันไม่ได้แบบเรารู้เยอะอะไรหรอกนะครับ อืมค่า ALT 80ต่อมา124แปลกกว่านี้ปกติไหมครับไม่ปกติครับคลิปที่บอกว่าทำไมคนเราจึงจั๊กจี้ได้ไหมจำได้ครับเคยทำไปแล้วเนี่ยลองไปดูนะครับ Gay Queen มีโอกาสเป็น Fecal Incontinence มากไหมครับเอ่อถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกกำลังกาย Kegel ก็มีครับแต่ถ้าออก Kegel ก็ไม่มีครับไม่ได้เป็นอะไรอาหารติดคอไม่ค่อยลงมีอาการเรือออกมาจึงลงคอได้ก็ไม่เป็นไรครับ กินช้าๆแล้วกันต่อไปกินยา TB หยุดมาแล้ว3อาทิตย์ใช้เวลานานไหมกว่าน้ำหนักจะขึ้นอาหารทานปกติแต่ทานได้น้อย
อันนี้ตอบไม่ได้เลยครับมันแล้วแต่คนนะครับแต่ละคนก็กินใช้เวลาไม่เหมือนกันฉีด Pfizer โควิด3เข็มแล้วรู้สึกว่าผมร่วงเยอะขึ้นเป็นผลข้างเคียงหรือคิดไปเองมีหมอแนะนำสำหรับผู้ชายที่มีพันธุกรรมหัวล้านผมว่ามันอาจจะเป็นของคุณเองนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัววัคซีนโควิดเนี่ยนะตัวโควิดเสียเองด้วยซ้ำไปที่มันจะทำให้ผมร่วงนะครับบางคนจะมีผมร่วงอยู่ได้ในช่วงประมาณ3-6เดือนแรกนะครับแต่ถ้ามันร่วงในแพตเทิร์นที่เป็น male baldness pattern นะครับคือตามพันธุกรรมกรรมพันธุ์อะไปฟังคลิปเรื่องที่ผมเคยพูดไปเพราะว่าไอ้นั้นน่ะไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดเลยนะครับแต่มันร่วงแค่หย่อมเดียวเช่นตรงนี้ที่เดียวเลยที่อื่นไม่ร่วงเลยไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสเกี่ยวข้องกับวัคซีนได้นะครับ ไม่สบายใจเรื่องไรอันนี้ยังไม่มีนะครับกิน Gabapentin มีทำให้โอกาสนอนกัดฟันมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับหน่วงถึงแรงดันปลายนิ้วชี้ซ้ายข้างเดียวหลังยกเวตออกกำลังกายมือจะขัดมากมีทางแก้ไขเลยไหมครับต้องไปตรวจตรงบริเวณนั้นเสียก่อนว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างนะครับไมโครพลาสติกมีผลอะไรต่อสุขภาพบ้างไปฟังคลิปเรื่องไมโครพลาสติกเลยครับผมทำไว้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะมีคนเอาเรื่องนี้มาดังในอ่าใน social เสียอีกหลังๆเนี่ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องไมโครพลาสติกผมทำไว้ตั้งแต่ก่อนมันจะดังเสียอีกดังนั้นย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนั้นมาโพรโมตใหม่อีกรอบหนึ่งจะได้กลับมาฟังสักทีนะครับมะเร็งปอดกายภาพปอดได้ไหมได้ครับมะเร็งเต้านมไม่ควรกินอาหารประเภทไหนอาหารไม่สุกสะอาดครับนอกนั้นกินได้ สารทดแทนความหวานกินต่อเนื่องมีผลเสียครับมีถ้าอยากรู้ผลเสียอะไรไปฟังคลิปเรื่องผมพูดเรื่องน้ำตาลเทียมนะครับอยู่ในนั้นเส้นเลือดแดงส่วนปลายตีบแล้วเส้นเลือดหัวใจตีบไปด้วยไม่มีอาการอะไรเลยถ้าไม่มีอาการคิดว่าไม่น่าตีบไหมครับผิดครับไม่มีอาการมันก็ตีบได้ครับปวดเข่าเวลาขึ้นบันไดมีคำแนะนำไหมไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าขาเยอะๆด้วยการเล่นเวตนะครับมันจะช่วยได้โรคกลมหรือแบนเนาะ ยังมีคนถามเรื่องโรคกลมหรือโรคแบนอยู่อันนี้ก็มันก็กลมอยู่แล้วนะครับแบ่งเวลาออกกำลังกายยังไงบ้างออกตอนไหนก็ได้เลยครับมันไม่จำเป็นจะต้องเลือกเวลาที่เราทำไม่ได้นะครับออกกำลังกายต้องทำตอนที่เราทำได้แล้วออกกำลังกายระหว่างวันก็ได้นะครับเช่นการทำ exercise snack เหมือนที่วันก่อนผมแนะนำไปนั่นแหละนะครับใช้เวลาแค่1นาทีเองนะครับมะเร็งอะไรที่ไม่แสดงอาการและตอนมีอาการแล้วรักษาให้รอดได้มะเร็งตับอ่อนครับอืม คลิปเรื่อง Silent Plus ไม่เคยพูดครับแล้วก็ขี้เกียจทำเหมือนกันครับลุงแอบกินเหล้าเบียร์จนตอนนี้ลงพุงตัวเล็กแต่ท้องดูบวมไม่มากแต่มองออกว่าไม่ใช่อ้วนก็คงจะเป็นตับแข็งไปแล้วมั้งครับแบบนั้นเนาะผมงอกเร็วตั้งแต่อายุไม่ถึง30แปลว่า Telomere สั้นเร็วหรือเปล่าครับอาจจะก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่นก็ได้ซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันต้องไปถามคุณหมอที่ดูแลเรื่องผมนะครับนอนตะแคงซ้ายหรือขวาดีกว่ากันมีคนบอกนอนตะแคงซ้ายดีกว่าข้างไหนก็ได้ครับที่คุณนอนสบายนะไม่ได้มีการห้ามนอนอะไรนะครับ พังผืดทับเส้นประสาทที่มือถ้าผ่าเอาพังผืดออกโอกาสจะกลับมาเป็นปกติได้อีกหรือเปล่ามักจะนะครับแต่ไม่100%นต์นะครับอนาคตไม่ค่อยว่างไลฟ์ในวันธรรมดาวันหยุดก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะ HPV น่ากลัวกว่า HIV หรือเปล่าผมก็น่ากลัวเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละครับอืมหมอเองยังเป็น Excel อยู่เลยยังไม่จบบอร์ดเฉพาะทางอีกยาวไกลเขาเก่งตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะนี่คิดดูดิในอนาคตจะขนาดไหนใช่ไหมครับอืม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็ขอบคุณมากเลยครับ EGFR 13มีโอกาสเพิ่มได้อีกไหมแทบจะไม่ได้แล้วครับถ้าเป็น chronic นะครับถ้าเป็น chronic ไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้อย่างดีก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ไงก็แล้วแต่มันก็ต้องพยายามเพราะว่าบางทีมันอาจจะฟลุกแล้วก็มีปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็ได้ทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นไปฟังคลิปเรื่องของโรคไตเสื่อมหลายๆคลิปที่ผมทำไปแล้วครับมันมีวิธีที่ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
อืม ปรับไม่ให้หลังค่อมโหนบาร์ครับโหนบาร์กับโยคะ Pilates พวกเนี้ยช่วยได้ ที่อเมริกามีป้าย Emergency Care for Choking เยอะ อืผมไม่ค่อยเห็นนะ What แปลว่าอะไร What แปลว่า What แปลว่าอะไร ถูกต้องครับ What แปลว่าอะไร กินไฟเบอร์สังเคราะห์แล้วไม่ดื่มน้ำตามให้เยอะจะท้องผูก ใช่ครับ ไฟเบอร์ธรรมชาติจากผลผลไม้แบบเดียวกันไหมครับ เป็นครับ Placebo effect เกิดจากอะไรครับ ความเชื่อในอะไรสักอย่างแล้วคิดว่ามันต้องดีนะครับ เกิดจากสมองเรานี่แหละ โอเค เราครบเวลาแล้ว เราจะไปก่อนดีกว่านะครับ ขอบคุณคุณภูเก็ตนะครับที่สนับสนุนมานะครับเลี้ยงกาแฟเดี๋ยวเราต้องไปหากาแฟกิน วันนี้ไม่กินดีกว่า กินชาก็พอแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราถามแค่นี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยววันอื่นเราค่อยมาตอบคำถามเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วคุณก็ลองไปหัดดูว่า ถ้าคุณสามารถพูดไปด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้ เช่นแบบที่ผมทำพวกลูกโป่งอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะช่วยพัฒนาการทำให้สมองของเรามันดีขึ้นมาได้นะครับนี่แบบนี้นะครับลองเล่นดูเคยเล่นแล้วใช่ไหมฮะที่ผมเคยสอนไปใช่ไหมครับนี่ลองทำดูนะครับโอเควันนี้เราไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ